หรือข้าวมทุปายาต 3. เชิญชวนหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนสถานศึกษาต่างๆในจังหวัดลำปางร่วมสดับพระธรรมเทศนาและร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพกันเทศจำนวน17กัน 4. กิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชาโดยจัดให้มีการแข่งขันทักษะทางวิชาการจำนวน5กิจกรรมได้แก่ 1. กิจกรรมประกวดสวดมนต์บทแผ่เมตตาแบบล้านนา 2. กิจกรรมประกวดการตกแต่งเครื่องสัตภัณฑ์แบบล้านนา 3. กิจกรรมประกวดการตกแต่งครัวตาลแบบล้านนา 4. กิจกรรมประกวดคัดลายมือภาษาล้านนา 5. กิจกรรมแข่งขันตอบปัญหาธรรมะโดยได้รับความร่วมมือจากสถานศึกษาและโรงเรียนพระปริยติธรรมในจังหวัดลำปางได้ส่งนักเรียนนิสิตนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวบัดนี้การจัดงานในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์สนับสนุนจากพุทธสมาคมจังหวัดลำปางได้สนับสนุนเงินรางวัลในการตอบปัญหาธรรมะหน่วยงานภาครัฐเอกชนและสถาบันการศึกษาในจังหวัดลำปางได้รับเป็นเจ้าภาพกันเทศสถานีตำรวจภูธรเกาะคาได้สนับสนุนเจ้าหน้าที่ตำรวจในการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในการจัดงานตลอดจนถึงได้รับความอุปถัมภ์สนับสนุนเจ้าหน้าที่บูชากันเทศปฐมพยาบาลจากโรงพยาบาลเกาะคาและได้รับความอุปถัมภ์สนับสนุนจากทุกภาคส่วนในด้านต่างๆเป็นอย่างดีสมควรได้รับการขอบคุณมาณโอกาสนี้บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดโครงการงานบุญตั้งธรรมหลวงเวียงละครเทศมหาชาติจังหวัดลำปางครั้งที่21และมอบประกาศเกียรติบัตรให้กับผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการเป็นลำดับต่อไปเรียนมาด้วยความเคารพอย่างสูงครับกราบนมัสการพระเดชพระคุณพระจินดารัตนาพรเจ้าคณะจังหวัดลำปางที่เคารพอย่างสูงพระมหานพดลสุวรรณเมธีผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางพระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูงทุกรูปครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านกับผมรู้สึกมีความยินดีนะครับและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสนะครับมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการงานบุญตั้งธรรมหลวงเวียงละกรเทศมหาชาติจังหวัดลำปางซึ่งทราบว่านะครับจัดมาเป็นครั้งที่21แล้วในล้านนาของเราเองนะครับหรือในภาคเหนือของเราก็มีการเรียกการเทศมหาชาติว่าตั้งธรรมหลวงซึ่งหมายถึงการเทศธรรมชาดกนะครับที่ยาวกว่าทุกๆเรื่องเป็นการฟังเทศครั้งใหญ่มีคนมาร่วมฟังเทศกันมากเป็นพิเศษซึ่งการฟังเทศครั้งใหญ่นะครับหรือการฟังเทศแบบธรรมวัตรนะครับและเป็นการฟังมหาเวสสันดรด้วยนะครับจุดมุ่งหมายของการตั้งธรรมหลวงก็มีหลายประการนะครับโดยในส่วนสำหรับวัดก็จะเป็นการรวบรวมนะครับคัมภีร์ธรรมต่างๆไว้เป็นหมวดหมู่ส่งเสริมให้มีการเขียนคัมภีร์ธรรมนะครับที่เป็นวิทยาการเพิ่มเติมให้มากขึ้นเป็นการฝึกหัดพระภิกษุสามเณรนะครับให้มีความรู้ด้านการอ่านคัมภีร์สำหรับชาวบ้านโดยทั่วไปนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยสร้างความสมัครสมานสามัคคีในชุมชนเป็นการสืบทอดจารีตประเพณีนะครับรวมทั้งเป็นการสั่งสอนธรรมและคุณงามความดีนะครับที่สอดแทรกไว้ในการเทศด้วยนะครับอันนี้เป็นวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งเหตุที่คนล้านนาของเรานะครับให้ความนิยมกับการตั้งธรรมหลวงก็เพราะมีความเชื่อว่านะครับจากคัมภีร์เตภูมิกถานะครับมาลัยสูตรและจินตการบาลีปกรณ์เกี่ยวกับการฟังธรรมมหาชาติเวสสันดรชาดกนะครับซึ่งถือว่าถ้าการฟังตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยนะครับใน1วันและ1คืนเนี่ยรวมทั้งการปฏิบัติศีลบำเพ็ญธรรมอย่างมั่นคงนะครับก็จะมีโอกาสที่จะได้ประเกิดร่วมกับพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์นะครับในอนาคตการทราบว่านะครับจากการสำรวจใบลานตามวัดต่างๆนะครับในภาคเหนือของเราเองเนี่ยประมาณ500วัดนะครับนับตั้งแต่ปีพศ2518เป็นต้นมาโดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็ทราบว่ามหาเวสสันดรชาดกเนี่ยมีความนิยมนะครับมากกว่าคัมภีร์พุทธศาสนาอื่นๆซึ่งก็เป็นหลักฐานนะครับยืนยันได้ว่าความนิยมในมหาเวสสันดรชาดกเนี่ยมีความนิยมมากนะครับคือพบว่ามีคัมภีร์กว่า412ฉบับนะครับหรือ
5,748 ผูกนะครับหรือมากกว่า200สำนวนนะครับถึงภาษาเหนือเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าฉบับนะครับเช่นฉบับน้ำดั้นท่อนะครับฉบับผู้ชมดวงฉบับเท่าลืมตื่นนะครับหรือบางฉบับก็ตั้งชื่อตามเหตุการณ์เช่นฉบับแผ่นดินไหวฉบับพร้าวแสนยอดนะครับบางฉบับก็เป็นชื่อเกี่ยวกับบุคคลนะครับเช่นฉบับศรีวิชัยฉบับมหาเป็นนะครับฉบับพระเมืองแก้วหรือเกี่ยวกับสถานที่ก็มีนะครับเช่นฉบับช้างข้าวน้อยฉบับป่ากล้วยมืดฉบับพระสิงห์นะครับหรือว่าฉบับปงสนุกเหนือเป็นต้นอันนี้ซึ่งก็ใกล้ๆกับที่พวกเราอยู่นะครับประเพณีการต้านทำหลวงนะครับที่ผ่านมาก็มีอยู่2แบบนะครับ1ก็เป็นการเทศตามประเพณีประจำปีนะครับที่ชาวบ้านจะร่วมกันบริจาคเงินและจัดสรรปันส่วนนะครับเพื่อมาเป็นการเทศกับการเทศจัดแบบสืบชะตาอายุนะครับอันนี้ก็จะต้องดูความสอดคล้องกับวันเดือนปีเกิดนะครับของเจ้าภาพกันนั้นๆการจัดการในครั้งก็ทราบว่านะครับเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ทุกประการนะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเป็นอย่างดีพอได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนนะครับทั้งส่วนราชการเองคณะสงฆ์ของจังหวัดลำปางเองนะครับศรัทธาประชาชนภาคเอกชนสถาบันการศึกษาทุกแห่งนะครับตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับทุกส่วนทุกฝ่ายก็ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพการเทศนะครับแล้วก็ร่วมกันบริจาคปัจจัยและอุปถัมภ์ช่วยเหลือในด้านอื่นๆหลายประการนะครับในนามของจังหวัดลำปางเองครับขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ได้กรุณามีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ไว้ณโอกาสนี้นะครับบัดนี้ก็ได้เวลาอันเป็นผลแล้วนะครับกับผมขอเปิดโครงการงานบุญตั้งธรรมหลวงเวียงละกรนะครับหรือว่าเทศมหาชาติจังหวัดลำปางครั้งที่21ณบัดนี้ครับขอกราบขอบพระคุณครับขอเสียงปรบมือกับท่านประธานในพิธีของเราด้วยนะครับในโอกาสนี้ท่านจะได้ลั่นคล้องชัยนะฮะเพื่อเป็นสัญญาณให้เราได้รับทราบรับรู้กันทั่ว3ครั้งนะครับงานบุญตั้งธรรมหลวงเวลากรชาดกครั้งที่21นะครับติยาโมเลสักยานังนันติวัตโนเอวันตวังวิชโยนิชยาสุชยามังคะเลอปาราชิตาปันลังเกตวิปคาเลพระมหานพดลสุวรรณเมธีผู้เด็กพระพุทธานังอาคาปะตัวปะโมทัติสุนาคาตังสุมังสุปภาตังสุหัวติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทากีนังกัมมังวาจากัมมังปทากีนังปทากีนังมโนกัมมังปเนติเตปทาอินานิกัตตวานาราพันตัดเทปทากีเนการบุญตั้งธรรมหลวงเวลากรมหาชาติเวสสันดรครั้งที่21นอกจากนี้นะครับคณะกรรมการฝ่ายจัดงานโดยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงขลาลำปางยังได้จัดกิจกรรมการประกวดตกแต่งสัตพันธุ์แบบล้านนาการตกแต่งครัวตาลแบบล้านนากิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการโดยมีผู้เข้าร่วมประกวดหลายหน่วยงานนะครับและผลการตัดสินของคณะกรรมการได้เห็นพ้องต้องที่จะได้มอบรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศในแต่ละประเภทกระผมขอโอกาสต้องรับการนะครับของการจัดไม่ยินกำกับเลยเดี๋ยวผมบอกว่าเป็นไทยตอนนี้เราได้จัดจะได้ไหมประกาศผลการประกวดจัดสัตพันธุ์และเชิงเทียนแบบล้านนาและก็ขอได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางผู้ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้เป็นผู้มอบรางวัลการประกวดจัดสัตพันธุ์และเชิงเทียนแบบล้านนา
รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่ทีมอุปละมณีขอแสดงความยินดีด้วยครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญตัวแทนของทีมอุปละมณีได้เข้ารับมอบรางวัลพร้อมกับเกียรติบัตรสัตพันธ์นั้นมีความสำคัญนะครับและรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่ทีมนาคบันขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีด้วยครับเป็นท่านพระคุณเจ้านะครับหลายโรงเรียนนะครับก็ร่วมกันจัดส่งเข้าประกวดและรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ทีมครูคหกรรมมือใหม่วิสุทธิวิทยากรครับล้วนแล้วแต่เป็นพระนิสิตร่วมกับครูบาอาจารย์นะครับได้ตกแต่งเครื่องสัตภัณฑ์ซึ่งมีความสำคัญในทางพุทธศาสนาโดยเฉพาะแผ่นดินล้านนาเมื่อก่อนนั้นจะใช้สัตภัณฑ์นะครับเป็นเครื่องบูชาพระรัตนตรัยและลำดับต่อไปจะเป็นผลการแข่งขันทักษะความรู้ทางพระพุทธศาสนารางวัลที่หนึ่งได้แก่เป็นรางวัลชมเชยทั้งหมดค่ะชมเชยแล้วขอไปครับรางวัลชมเชยทั้ง3รางวัลนะครับกราบนิมนต์สามเณรเจตนิพัฒน์บุญมาโรงเรียนวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามพระอารามหลวงครับเข้ารับมอบรางวัลครับพร้อมกับเกียรติบัตรผลการแข่งขันทักษะความรู้ทางพระพุทธศาสนากราบนิมนต์สามเณรพานุพงษ์ล่าพวงคำโรงเรียนเกาะคาปริยัติศึกษาครับและกราบนิมนต์สามเณรกมลภพบุญมายวงโรงเรียนพระปริยัติธรรมปานคำศึกษาเมืองปานครับขอตัวแทนค่ะลำดับต่อไปผลการประกวดการแข่งขันทักษะความรู้ทางพระพุทธศาสนาตอบปัญหาภาษาล้านนารางวัลชมเชยได้แก่สามเณรสุขนำเมืองโรงเรียนวัดบ้านหม้อศึกษากราบนิมนต์ครับการแข่งขันตอบปัญหาล้านนารางวัลชมเชยนะครับนายบวรศักดิ์ทองดีโรงเรียนสุนทรศึกษาครับขอเรียนเชิญครับผลการประกวดทักษะความรู้ทางพุทธศาสนาตอบปัญหาแบบภาษาพื้นบ้านล้านนานิมนต์สามเณรสุภชัยแก้ววงครับโรงเรียนวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามพระอารามหลวงครับสามเณรภูวนัยเตชะนันตาโรงเรียนวิสิตวิทยาวัดนางแลครับสามเณรจักรภพอินทิพรโรงเรียนเกาะคาปริยัติศึกษาครับ
และสามเณรณัฐพงษ์โชครวยโรงเรียนพระปริยัติธรรมปานคำศึกษาอำเภอเมืองปานครับนี่เป็นผลการแข่งขันทักษะความรู้ทางพุทธศาสนาตอบปัญหาภาษาล้านนาซึ่งมีมาแต่เก้าเกิดจากหักเงาของเฮาเจ้าเหนือเป็นเอกลักษณ์การนักล่ำเหลือสืบสายใยเครือกันมาอย่างภาษาพื้นบ้านล้านนาครับซึ่งมีอีกมั้งคณะกรรมการนะครับได้ให้รางวัลนะครับและในโอกาสนี้ครับการแข่งขันทักษะความรู้ทางพุทธศาสนาการตอบปัญหาธรรมะนะครับรางวัลชนะเลิศพร้อมเกียรติบัตรนะครับชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่นายก้องพบเจดียอดโรงเรียนบุญยวาสวิทยาลัยครับขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งครับถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามนะฮะของเยาวชนนะครับรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่นายกนกพลธรรมสาครโรงเรียนลำปางกัลยาณีครับขอเสียงปรบมือกับคนเก่งเยาวชนของเราด้วยนะฮะรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่นายทิติกรเครือศพจางโรงเรียนแม่เมาะวิทยาครับการแข่งขันทักษะความรู้ทางพุทธศาสนาการตอบปัญหาธรรมะนะครับคณะกรรมการผู้ตัดสินประกอบไปด้วยพระมหาเถระขอเสียงปรบมือให้คนเก่งของเราด้วยนะครับและรางวัลชมเชย3รางวัลนะครับได้แก่สามเณรภควัตสุตาโรงเรียนสุนทรวิทยาสามเณรนกรโสภามาศโรงเรียนทิพปาละวิทยานุสรณ์และสามเณรสิงหาศิวตาวงศ์โรงเรียนเกาะคาปริยัติศึกษาครับและต้องขอกราบนมัสการขอบพระคุณนะครับผู้สนับสนุนรางวัลท่านพระอธิการพิษณุพลสุขอาจารย์ประจำหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิตนะครับอาจารย์ประจำหลักสูตรประกาศนียบัตรล้านนานะครับและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับตัวแทนของพุทธสมาคมจังหวัดลำปางท่านอาจารย์ดร.เบญจมาศพานิชพันธ์นายกพุทธสมาคมจังหวัดลำปางครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยนะครับพุทธสมาคมจังหวัดลำปางนั้นมีความสำคัญในการสนับสนุนผลักดันส่งเสริมสืบสารอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีเชิงพุทธทุกกิจกรรมนะครับในนามคณะผู้จัดงานต้องกราบขอบพระคุณครับอาจารย์ดร.เบญจมาศพานิชพันธ์นายกพุทธสมาคมจังหวัดลำปางมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับมอบของรางวัลมอบให้กับท่านผู้ว่าใครเป็นคนมอบถวายให้ใครอ่ะเป็นแม่เบอร์ไม่ใช่อะไรขอแสดงความยินดีกับน้องๆเยาวชนนักเรียน
ทุกรูปคนนะครับที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันทักษะทางวิชาการ โดยเฉพาะพระนิสิตสามเณรนะครับซึ่งเป็นกำลังของพระศาสนา การแข่งขันประดิษฐ์ตกแต่งครัวตาลแบบล้านนา การประดิษฐ์และตกแต่งสัตภัณฑ์แบบล้านนาซึ่งรางวัลที่ชนะอยู่บริเวณข้างหลังทุกท่านนะครับสัตตะนั้นไม่ถึง 7,000 ไม่ถึงเครื่องบริพันธ์ล้านนาในยุคสมัยราชวงศ์มังรายในพุทธศตวรรษที่ 18 ก็ใช้เครื่องสัตภัณฑ์นี่แหละครับเป็นราวเทียนเปรียบเสมือนเป็นภูเขาสัตภัณฑ์เรียงรายล้อมรอบเขายุกันทรซึ่งบริเวณจุดศูนย์กลางนั้นก็คือยอดเขาพระสุเมรุในทางพุทธศาสนานั้นมีความเชื่อว่าเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลจึงได้จุดเทียนนะครับสัตภัณฑ์เพื่อบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีนิสิตและชมรมต่างๆได้รังสรรค์สวยสดงดงามตามแบบฉบับของชาวล้านนาโดยได้รับความเชื่อจากสวรรค์ทั้ง6ชั้นชั้นที่1ชั้นจตุมหาราชิกานั่นเองอาจารย์พระมาผมบอกขอโอกาสพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระจินดารัตนาพรเจ้าคณะจังหวัดลำปางองค์ประธานในพิธีเกล้าขอโอกาสเรียนเชิญท่านในอำเภอแม่ทะได้เข้าเทียบถวายกัปปิยพันธ์ขออนุญาตเรียนเชิญท่านในอำเภอแม่ทะครับท่านเกษมใจจันทร์ผู้บำบัดทุกข์บำรุงสุขฝ่ายปกครองของอำเภอแม่ทะได้เป็นตัวแทนของพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทเดี๋ยวนั้นเป็นพ่อค้าหมอบท่านหมอบท่านมาและในโอกาสนี้ขอโอกาสเรียนเชิญท่านอำเภอเกาะคาได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านรองกฤษณะพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางผู้ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านวณิชดาชัยสิรินายอำเภอเกาะคาครับฐานะเป็นเจ้าของบ้านเกาะคาถ่ายรูปเราถ่ายรูปเราต้องถ่ายในโอกาสนี้กล่าวขอโอกาสพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระจินดารัตนาพรเจ้าคณะจังหวัดลำปางเจ้าอาวาสวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามพระอารามหลวงได้เมตตาสัมโมทนียกถาควรมิควรสุดแท้จะเมตตากล่าวกราบรัตนาด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งขอก ราบนิมนต์สามเณรเจริญพรคุณกฤษณะพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางและหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนักเรียนเยาวชนทั้งหลายวันนี้ทางวิไลสงฆ์นครลำปางได้จัดให้มีงานทำบุญตั้งธรรมหลวงเวียงละครเทศมหาชาติจังหวัดลำปางครั้งที่21การจัดงานบุญตั้งธรรมหลวงเวียงละครเริ่มมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547นับเป็นเวลายาวนานดังที่ท่านทั้งหลายได้รับทราบจากการรายงานและวันนี้ได้มีกิจกรรมหลายๆอย่างดังที่
ท่านทั้งหลายได้รับรู้รับทราบและมีผู้ชนะการประกวดจากการจัดกิจกรรมนับได้ว่าเป็นงานที่น่าอนุโมทนาชื่นชมเป็นอย่างยิ่งเพราะวิไลสงฆ์นครลำปางเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในกำกับดูแลของรัฐบาลได้เป็นศูนย์รวมในการกิจกรรมในการให้การศึกษาและการจัดตั้งถ้ำหลวงเวียงละกรก็เป็นการสืบสารสืบต่อขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวล้านนาตั้งแต่โบราณกาลมาทำให้มีการเทศน์และการฟังพระธรรมเทศนาตั้งถึง13 กันในวันนี้ต้องขออนุโมทนาทั้งฝ่ายคณะสงฆ์และฝ่ายทางราชการเอกชนเป็นอย่างยิ่งในทีนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและบารมีธรรมของหลวงพ่อเกษมเขมโกได้โปรดบันดาลประทานพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอสิ่งนั้นขอความปรารถนานั้นจงสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับบัดนี้พิธีเปิดงานบุญตั้งถ้ำหลวงเวฬากรมหาชาติเวสสันดรชาดกครั้งที่21โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระจินดารัตนาพรองค์ประธานในพิธีในมหาเถรสมาคมมณฑลพิธีแห่งนี้และผู้แทนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านรองกฤษณะพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนาองค์เทศได้ขึ้นนั่งเทียบบนอาสนะนะครับเราจะได้ประกอบพิธีกรรมพิธีการทางด้านศาสนาไหว้พระสมทานเบญจศีลหลังจากนั้นจะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากองค์ปาฐกซึ่งได้รับเมตตาจากท่านพระครูปฏิญาณธรรมทินหรือหลวงปู่ดอยเจ้าอาวาสวัดอรัญญวิเวกคีรีพระนักจัดรายการธรรมะคลื่นสีขาวอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายจะเป็นองค์ปาฐกพระธรรมเทศนากันแรกซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของการฟังเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาวล้านนาในวันแรกนั้นจะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาอานิสงส์เวสสันดรมาลัยต้นมาลัยปลายคาถาพันเป็นทำนองธรรมวัตรโวหารแบบพื้นบ้านล้านนาดังที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้นำเรียนในส่วนของคำกล่าวเปิดงานเบื้องต้นว่าด้วยการฟังเทศน์มหาชาติเวสสันดรที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ไตรภูมิพระร่วงซึ่งเป็นคัมภีร์ที่พระเจ้าแผ่นดินราชวงศ์ร่วงองค์ที่6พระมหาธรรมลิไทยกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยเป็นผู้รจนาถือว่าเป็นคัมภีร์วรรณกรรมที่มีความสำคัญว่าด้วยเรื่องราวของนรกสวรรค์โลกมนุษย์ที่พระมาลัยพระมหาเถระอรหันต์ชาวศรีลังกาไปเยี่ยมชมนรกสวรรค์และได้ไปพบกับพระอินทร์ได้มีโอกาสกราบนมัสการสักการะพระศรีอริยเมตไตรบุคคลผู้ปรารถนาเกิดในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรแม้ได้สดับรับฟังพระธรรมมหาชาติเวสสันดรชาดก13 กันในวันเดียวก็จะได้เกิดอยู่ในศาสนากราบนมัสการสักการะพระศรีอริยเมตไตรบุคคลผู้ปรารถนาเกิดในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรแม้ได้สดับรับฟังพระธรรมมหาชาติเวสสันดรชาดก
13 กันในวันเดียวก็จะได้เกิดอยู่ในศาสนาก็คณะสงฆ์นะครับจะได้ถ่ายรูปด้านบนสำหรับนะครับผู้มีเกียรติท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางในนามของผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางจะได้ถ่ายรูปกับคณะผู้ที่ได้มาร่วมงานพิธีเปิดโครงการตั้งธรรมหลวงเวียงละกรนะครับซึ่งมีทางนะครับท่านนายอำเภอเกาะคาวณิชิดาชัยศิริท่านเกษมใจจันทร์นะครับนายอำเภอแม่ท้าแล้วก็ตลอดถึงท่านพันตำรวจเอกกฤษดาพงสุวรรณนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเกาะคาท่านอาจารย์บุญส่งศรีคอนตินะครับในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางฐานะที่เป็นผู้อำนวยการกองการศึกษาแล้วก็ท่านเรียนเชิญนะครับท่านดร.เบญจมาศพานิชพันธ์นะครับนายกพุทธสมาคมจังหวัดลำปางท่านมงคลขัดภาพนะครับอดีตผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดลำปางอาจจะได้ถ่ายรูปร่วมกันนะครับวันนี้ท่านพันเอกสันตุสิทธิ์กับคุณแม่พิมพิดาดีบุกคำนะครับวันนี้ก็ได้มาร่วมงานด้วยนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับทางท่านนายกดร.ธีรวัตรแก้วลังกานายกเทศบาลตำบลน้ำโจ้นะครับจะได้ถ่ายรูปร่วมกันนะครับตอนนี้ขอเจ้าหน้าที่นะครับช่วยจัดสถานที่ด้วยครับอ๋อผมน่าขมาจ้ะนามสกุลอะไรครับกับขอเรียนเชิญนะครับท่านคุณมนัสนะครับจากนะครับ SCG เนาะถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะครับตอนนี้นะครับปูดซีเมนต์นะคุณพ่อร้อยตำรวจตรีเทียนชัยบุญตันบุตรนะผู้เริ่มก่อตั้งวิทยาลัยส่งนครลำปางวัฒนธรรมจังหวัดลำปางนะครับตอนนี้ขอเรียนเชิญเลยนะครับพวกแขกผู้การฝึกอ๋อโอ้ครับตัวแทนของศูนย์ฝึกนะครับตำรวจภูธรภาค5ลำปางนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้กำกับครับขอเรียนเชิญเลยนะครับท่านพันตำรวจเอกกฤษดานะครับพงศ์วัฒน์นะครับขอจัดเก้าอี้นะครับเจ้าหน้าที่เรานะครับนิสิตนะครับช่วยกันหน่อยนะครับเอาเก้าอี้ใส่อีกนิดหนึ่งซ้ายขวาอีกทิศนะครับเอาด้านนี้นะครับท่านประธาน2ครับครับขออีกสัก2-3ครับเก้าอี้เอาเจ้าหน้าที่เราครับขอช่วยหน่อยครับขอบคุณครับครับตอนนี้นะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับด้านซ้ายขวาเนาะจะได้นั่งสบายนะครับครับขอเจ้าหน้าที่หน่อยครับขอเรียนเชิญนะครับครับซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนาแล้วก็เป็นเทศกาลช่วงเวลาของวันมาฆบูชาที่จะมีในวันที่12นี้เป็นต้นไปนะครับเราก็จะได้ร่วมกันทำกิจกรรมเทศมหาชาติช่วงเทศกาลวันมาฆบูชาทั้งคณะสงฆ์จังหวัดลำปางมีความปิติยินดีอย่างยิ่งนะครับพระเดชคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระจินดารัตนาพรเจ้าคณะจังหวัดลำปางนั้นได้มานั่งหนักตั้งแต่เช้าเลยนะครับได้มาเปิดทำทักษิณาทานเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือพระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชธรรมบัลลังการอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6อดีตผู้อำนวยการวิไลสงฆ์นครลำปางผู้เริ่มก่อตั้งวิไลสงฆ์นครลำปางตลอดถึงนะครับนิสิตนักศึกษาและผู้อุปถัมภ์ในการก่อสร้างวิไลสงฆ์นครลำปางโดยเฉพาะหอประชุมแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นเงินบริจาคของศรัทธาประชาชนของชาวจังหวัดลำปางนะครับขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับอาจารย์บุญส่งนะครับให้จุดเทียนครับเพื่อจะกลับแล้วครับเดี๋ยวจะได้รับเมตตาเทียมนะครับจากท่านรองผู้ว่าการจังหวัดลำปางนะครับจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระธรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็รอเวลาอีกสักแป๊บนะครับจัดสถานที่นะครับขอเจ้าหน้าที่ด้วยครับเจ้าหน้าที่นะครับนิสิตนักศึกษาเรามาช่วยดูแลด้านในเวทีด้วยนะครับเพื่อเราจะได้จัดเก้าอี้ตลอดถึงสถานที่ให้เป็นที่เรียบร้อยเนื่องจากว่าปรับนะครับโลเคชั่นด้านการจัดสถานที่นะครับครับเนื่องจากว่าเป็นเจ้าของสถานที่ท้องถิ่นของอำเภอเกาะคาก็ต้องเมตตาธรรมจากท่านนายอำเภอเกาะคานะครับท่านกนิชดาชัยศิริโดยเมตตาได้มาเป็นนะครับในนามมาร่วมในการเปิดโครงการตั้งธรรมหลวงเวียงละกรขอบพระคุณท่านอาจารย์ดร.เบญจมาศ พานิชพันธ์นะครับนายกพุทธสมาคมจังหวัดลำปางท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางท่านพันตำรวจเอกกฤษดาพงษ์สุวรรณนะครับผู้กำกับการท่านนายอำเภอแม่ท้านะครับท่านนายอำเภอเกษมใจจันทร์นะครับเมตตาได้มาร่วมพิธีแล้วก็ทางด้านคุณพ่อนภัสเอกสันดุสิตคุณแม่พิมธิดาดีบุกคำผู้ร่วมในการสนับสนุนสืบสานพระพุทธศาสนาวัฒนธรรมประเพณีนะครับได้ร่วมกันวันนี้หลากหลายจริงๆนะครับก็ต้องขอกราบอภัยนะครับที่บางท่านก็อาจจะไม่ได้ทักทายนะครับวันนี้ท่านทางด้าน SCG คุณมนัสนะครับในนามของ SCG นะครับคุณซีเมนต์ลำปางเราก็ได้มาเป็นตัวแทนแล้วก็โดยเฉพาะท่านผอ.มงคลขัดภาพ อดีตผู้อำนวยการนี่ต้องนั่งนักอยู่นี่นะฟังเมื่อเดือนนะเดี๋ยวเปิดเวลาก่อนนะครับขอบพระคุณทุกท่านมาด้วยการเป็นอย่างสูงนะครับพระมหาเถรานุเถระนะครับโดยการนำขอพระเดชคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระจินดารัตนาพรเจ้าคณะจังหวัดลำปางหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดลำปางหลวงพ่อพระครูวรการโกวิทได้รับตำแหน่งใหม่ๆนะครับเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดลำปางวัดนากวมเหนือด้วยนะครับแล้วก็อดีตศิษย์นะครับศิษยานุศิษย์ของวิไลสงฆ์นครลำปางตั้งแต่รุ่นแรกนะครับหลวงพ่อพระครูวิจารณ์วรการเจ้าคณะอำเภอเมืองปานอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็หลวงพ่อพระครูวินิจนะครับวรการเจ้าคณะอำเภอเจ้ห่มตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณสถานที่นะครับอีกสักครู่หนึ่งจะได้รับเมตตาธรรมจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางในฐานะปฏิบัติหน้าที่นะครับแทนของผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางครับมาเล่นต้นโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ดร.กตัญญูเรือนตุ่นนะครับฐานะพิธีกรจะได้นำเข้าสู่พิธีการต่อไปมาเล่นต้นโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ดร.กตัญญูเรือนตุ่นนะครับฐานะพิธีกรจะได้นำเข้าสู่พิธีการต่อไปมาเล่นต้นโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ดร.กตัญญูเรือนตุ่นนะครับฐานะพิธีกรจะได้นำเข้าสู่พิธีการต่อไปมาเล่นต้นโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ดร.กตัญญูเรือนตุ่นนะครับฐานะพิธีกรจะได้นำเข้าสู่พิธีการต่อไป
มันทำอะไรขึ้นเลยนะประเด็นเนี่ยมาเล่นต้นเขาคูขึ้นกันเราทำไม โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ดร.กตัญญูเรือนตุ่นนะครับฐานะพิธีกรจะได้นำเข้าสู่พิธีการต่อไปมันทำอะไรขึ้นเลยนะประเด็นเนี่ยมาเล่นต้นเขาคูขึ้นกันเราทำไม โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ดร.กตัญญูเรือนตุ่นนะครับฐานะพิธีกรจะได้นำเข้าสู่พิธีการต่อไปมันทำอะไรขึ้นเลยนะประเด็นเนี่ยมาเล่นต้นเขาคูขึ้นกันเราทำไม โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ดร.กตัญญูเรือนตุ่นนะครับฐานะพิธีกรจะได้นำเข้าสู่พิธีการต่อไปจดงดงามนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ได้เข้ามาสู่มณฑลพิธีเราจะได้ไหว้พระสมทานเบญจศีลหลังจากนั่นไงเอาไม้ให้ท่านด้วยไม้ไปซับนะได้แล้วบอกคนอู้ไปแล้วอ่ะโอ้สอนครับใช่เรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาที่บริเวณมณฑลพิธีขณะนี้เราทำการถ่ายทอดสดผ่านคลื่นสถานีวิทยุสีขาวนะครับจำนวน 20-30 กว่าคลื่นทั่วภาคเหนือบรรยากาศสดๆณหอประชุมคณะสงฆ์จังหวัดลำปางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางไปพระสมทานเบญจศีลก่อนแบบเทียนนี่นะครับในห้องประชุมแห่งนี้เรามีนิทรรศการทักษะการแข่งขันทางวิชาการนะครับกิจกรรมเทศมหาชาติเวสสันดรครั้งที่ 21และวันนี้ยังได้ทำบุญทักษิณานุปทานให้กับผู้มีคุณูปการต่อพระศาสนาในจังหวัดลำปางผู้มีคุณูปการต่อมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและได้ทำบุญถวายอาคารหอประชุมแห่งนี้ให้เป็นสมบัติของพระศาสนาใช้งบประมาณจำนวนทั้งหมด60 ล้านบาทสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเสด็จพระราชดำเนินวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2555 อาคารหอประชุมแห่งนี้ได้รับงบประมาณจากแผ่นดินเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น60 ล้านบาทใช้เวลาก่อสร้างรวมเป็นระยะเวลา13 ปีนะครับบัดนี้องค์ปฐกได้ขึ้นนั่งเทียบบนอาสนะแล้วเราจะได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมทานเบญจศีลเรียนเชิญทุกท่านประนมมือขึ้นครับเราจะได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมทานเบญจศีลใส่เส้นนวลแล้วก็ได้ใส่แล้วเทียนทานศีลครับโอเวอร์นี่เทียนการที่เราพิจารณาอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภาควาพุทธังภาควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมาสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิโอกาสเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางผู้ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านรองกฤษณะพินิจได้เข้าเทียบถวายขันดอกแด่องค์ปาฐกขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพยิ่งมันได้ไปเชิญให้นอนไปช่องของเขาบอกว่ามัน เชิญน้ำมนต์ข้างล่างขันดอกหรือว่าขันศีลจะมีเฉพาะแผ่นดินล้านนาเท่านั้นชาวล้านนาเมื่อจะสมาทานเบญจศีลจะนำเครื่องหอมบูชาและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านได้จุดเทียนส่องธรรมนะครับตลอดจนถึงเทียนน้ำมนต์ด้วยอย่างว่าเขาบอกว่าเรียนเชิญท่านครับได้จุดเทียนส่องธรรมและจุดเทียนน้ำมนต์ซึ่งเป็นปฐมฤกษ์นะครับในการนี้งานบุญตั้งธรรมหลวงมหาชาติเวสสันดรชาดกครั้งที่21ในการฟังเทศน์มหาชาตินั้นจะมีเทียนน้ำมนต์นะครับจำนวน 1,000 เล่มเพื่อบูชาพระคาถาของพระธรรมมหาชาติเวสสันดรชาดกเทียนน้ำมนต์นี้จะติดจนถึงกันสุดท้ายนะครับก็คือนครกันจะมีฝนบกครพัดหรือว่าฝนแก้วฝนคำล่วงหล่นตกลงมาจากฟากฟ้าซึ่งเป็นเม็ดสีทับทิมปรารถนาให้เปียกก็เปียกไม่เปียกก็ไม่เปียกถือว่าเป็นสัญญาณนะครับให้เราท่านทั้งหลายรับทราบรับรู้ว่าขณะนี้ท่านประธานในพิธีเป็นตัวแทนของคณะศรัทธาจุดเทียนส่องธรรมจุดเทียนน้ำมนต์ลำดับต่อไปจะได้สมาทานเบญจศีลไปพร้อมๆกันครับมะยังพันเตติสาระเนนาสาปัญจศีลานิยาจามมาตุติยัมปิมะยังพันเตติสาระเนนาสาปัญจศีลานิยาจามมาตติยัมปิมะยังพันเตติสาระเนนาสาปัญจศีลานิยาจามมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสร
นังคัจฉามิ ตติยัมเปพุทธังสรณังคัจฉามิ คัจฉามิ ตติยัมเปธัมมังสรณังคัจฉามิ ติยังคัจฉามิ ตติยัมเปสังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตังเวละมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ทานังติเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวละมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ทินนาทานะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวละมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เปสุมิจฉาจาระเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เวรมณีสิกขาปะทังสมา สมาธิยามิ สุชาปัง สัมปทา ทุ สีเลนะนิพุตติยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย สาธุพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทได้ไหว้พระสมทานเบญจศีลแล้วลำดับต่อจากนี้จะได้สลับรับฟังพระธรรมเทศนาจากองค์ปาฐกซึ่งได้กราบอาราธนาท่านพระครูภูริปัญญาวัฒน์เจ้าคณะตำบลปงแสนทองเขต2สมภารเจ้าวาดวัดแม่กุยพุทธศาสตร์บัณฑิตศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางจะได้พรรณนาถึงพระธรรมเทศนาผูกนี้ที่มีชื่อว่ามาลัยต้นสุริยาเตวะจออัดสะดอนมาอัดแก้วทิศสดใสผ่องงามแพ้แอวบนเข่าอยู่กาทอนจะในวันนี้นะก็มาเป็นวันดีเป็นวันที่ผู้ขาเจ้าเวียงละก่อนลำปางก็มีใจชื่นใจว่ากันได้จัดการจัดงานตั้งทำหลวงมหาจัดครั้งที่21ในวันนี้เราได้รับเมตตาปารมีธรรมจากนักเทศสำนักวัดแม่กุยชัยนามพระครูปุริปัญญาวัฒน์เจ้าคณะตำบลปงแสนทองตาจาเอาได้แสดงหนอพระธรรมนะโนกัมปิมังพระชังอาราธทานังกะโลมาอาเซ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุรณามหินิยังพุทธัสสะตังนามิตัวธรรมันจะสังขันจะนามิตัวติยหังวันตานามามินามาสิการุณิอันวามผู้ข้าแป่งกรรมปีมาไลและวัตถุอันนี้ขอน้อมไว้ยังภารัตนาแก้วเจ้าทั้งสามประการคือพาทารงญาณวิเศษธรรมเตเตสนาดังภาสังฆานุ่มนาวาอันมีเจือมีอันมีสินบ่อสาวข้าวาใสขอได้เป็นปัจจัยสืบสร้างยามอยู่โลกวางเมืองคนยังอย่ามีกังวลร้อนใบยามเมื่อใดก้อยกาชีวิตกาเสียตนขอบันดลไปเกิดที่ประเสริฐกาเซนสีได้สวัสดีคำเจ้าแด่เตอสาทาวมฟังดูราสาปุริสัตตั้งหลายตั้งยิงใจมวลหมู่อันบ่มนาอยู่ฟังดำจุงดาจำฟังดีเราจะจีจะขายยังปฐมมาไลกันวิเศษดังเราจะเตเตสนาไปนาบัดนี้และนาคีราดังเราจะโคมานิโสดลายกับมาโคดวาสายังมีมหาเทนตนหนึ่งอาศัยปะโคดมีจื่อไว้ว่าเตปะมาลายถ้ารงสินใสบ่เศร้าดูคำเจ้าภาวนาอุปมาเปรียบใดดังปาติไวโมกขารานอันโจมาอันนาโจมาพิญญาเสียงขอดพากอดยังจอดอยู่อารามในโพจนากรรมเขตโกวงเป็นติโยสร้างบุตธาในทวีปลังกาก็มีวันนั้นแลนาที่ว่าสั่งยังมีในวันมหาเด่นเจ้าเตปามาไลผู้มีสินใสสาถือเอาบาทและกันนาตาแสดงก็ให้ข้าไปสู่บินดีบาทอยู่ตามไรที่นั้นยังมีใจผู้หนึ่งใส่ทุกอยากไรอนาถาเต่าเลี้ยงมันดาแม่เจ้าอามากราไต่เต่าไปสู่ยังตีโบคารณีหันดอกนินนาโอบนมี8บอกพองขี้ออกบานสาก็มีใจใส่จื่นจ้อยก็เด็ดดอกซ้อยขึ้นสู่ยังตีอยู่เกหายามเตียวมาตั้งไต่ก็มาจบใส่มหาเถรละเจ้าตนทารงอุตตามาโลกบ่อเศร้างามดีศีลจารวัตมีลำเบิดก็บังเกิดศรัทธาจึงเข้าไปสากับไหวเอาดอกไม้นันนาใส่นินอุบลถวายยังตนนาเถรราเจ้าแล้วคมเก่าอธิษฐานว่าด้วยเตจาภาลาบุญตาแห่งกาอย่าได้ตำจ้านิหายขอสามาปฏิลายประเสริฐได้บังเกิดมีมาอย่าได้อาถาตำต้อยถึงอาจัดนาไปล้นขอเป็นบุญคอยจะมาได้หลวงลำตั้งบานได้ใจบ้านคำเจ้าเหือได้เข้าไปรอดเวียงแก้วยอดเนลปานใจผู้นั้นนาปานาดานานั้นเล่านบน้อมเก่าอธิษฐานก็มีแลได้โลอันว่ามหาเถรเตปะมาลายก็หาเอาดอกอุบลใส่8ดอกแล้วกล่าวบอกอนุโมทนาว่าเอวังโหนตูดังนี้เป็นเก้าวาดุราอุปสากะเหยหนุ่มดาวผู้ขาโลอันว่าผู้ขาลาผู้ใดมีใจใส่จินจับได้ยกยืนยอตานจะเป็นบุญญาญาณประเสริฐพระเกิดสวัสดีกรรมพาธนามีแสสันได้จุงสมมาโนในไฟอ่างอย่าลงของข้างสักประการแด่เตอว่าอันบาตนแก้วเตปะมาไลคานิ่งในกึดหลอดอันว่าดอกบัวยอดนิสาย
เต้าหากเคยได้นำมาสักการะปูชาแล้วยังนาได้แก่พระเกศแก้วจุรามานิตนบุญมีเถนละเจ้าเกิดใจเล่าขันอิงหมายเพื่อจะให้บุญหลายประเสริฐมาบังเกิดมากเต้าแก่ใจเจ้าเขาสัตตากันพิจารณาเม่นแล้วปาตนแก้วแต่ป้ามาไล่ก็มีใจใส่จึงสู่จึงเข้าสู่จตุตายานถึงอภิญญาณเป็นนาบาตออกจากตาโตตายานอาศยาสีถึงอภิญญาณมีประเสริฐก็บังเกิดอิทธิอิทธาพินหารลวดขึ้นสู่อากาศบัดเดียวโดยรีบเร็วไวว่องพดลอดห้องวิเศษควงแก้วเกตจุรามานิเจติยาสีผ่องแผ้วเอาดอกบัวแก้วงามอาจปูจามหาถาดนมัสการโดยใจบ้านกดแค่ตามสติตั้ง8นั้นใสก็มีแหละนาสโกเทวราชาในกาลนั้นเหล่าคือตนนาเต่าอินตาก็ปาปาลิวาวานามานอมไว้บาดาดใหญ่จุรามณีก็หันบุญมีนอนาวาเตปามาลายเจ้ายอดซอยจึงกาวาดอยจาดาวาดูระเจ้าต้นงามวิเศษเจ้าอยู่เขตแดนใดอยู่ใกล้ๆนั้นเล่าจึงไต่เต้ามาหลอดคงเขตยอดเมืองสวรรค์อันจาที่นั่นมาหาเห็นเจ้าเตปะมาลายจึงจะมาไปเล็งนาเลบว่าเราอยู่ในจุมพูตะเวบสัตดูบ่ไรจึงมาน้อมไว้อภิวาทปูจามหาธาตุจุรามานีแล้วก็จะกรรมดีทำรอยถึงเต้ายอดซอยอินตาวะเทวบุตตามวลหมู่เอาเข้ามาสู่ควางแก้วนบน้อมแล้วปูจาตั้งที่เนี่ยตั้งนานี่นาบ่พรบ่หูย่อนสักวันนาสั่งปากันบ่นายบ่หูกายตั้งบนตันหนุนบ่ขาดอันจะที่นั่นตนเจ้าอินตาตันเต้าก็จะเก่ากำไปว่าอุปมาเปรียบไว้ดังคนนรกใดโลกีเข้าเปลือกมีบ่มากเข้าสารหากมีน้อยบอกเกิดถอยยาวไปเต้ามีใจขี้ข้านเกิดพยานกลัวการเข้าเปลือกเข้าสารอันเก่ากินกูเจ้าแรงง่ายบอกคงควายซอไส้หามาใส่ตัวเนี่ยลวดตาลาเสียตังอะไรบอกเกิดไข่ตังน้ำเข้านำนาแต่ก่อนยอมหูพรนิหายดังคนยิงใจโลกไตมีเข้าไว้พอมากอดอาสาหากกระทำการหานาหามเข้าสารมาไว้เข้าเปลือกราใส่ตูเยบ่นาหนีเสียนาไรได้เข้าใหม่มาล้อมอดสาออมบ่ขาดได้ยาควายกาดาเครื่องเกีได้นี่พ้นจากตั้งตุงอยากนาอุปมาเปรียบไว้คือหากมาได้หมู่เทวบุตรเทวดาได้เกิดมาสู่ห้องคงเขตต้องเมืองสวรรค์เข้าพระกันตั้งหมู่เข้าไปสู่พระธาตุแล้วอาภิวาทปูจาบุญนามากเต่าบุญก่อนเก่าว่ารอมกันได้ไผ่พันไปเกิดจันวาเลิศดูสิตาเหตุนันเทวบุตตาตั้งหลายจึงคงควายก่อสร้างบุญกว้างยาวไปขอเจ้าสินใสบุญใหญ่จุงรู้ไข่ตามมีแหละนาตั้งสุดตัวตีนั่นมหาเถรราชเจ้าเตปามาลายได้ยินคำไข่โอกาสแห่งเต่าราชอินตาก็ซ้ำเคยจะตามตวัดตนบ้านออาริยเมตตายาอันดารงสินใสสะอาดจากมาไว้พระธาตุวันนี้จะหรือยามนำตนอินตาตันเต้าก็จะกล่าวคำไปว่าพระอาริยเมตไตรนั้นเล่าย่อมมาไว้พระเจ้าจุรามานีในวันอุโบสถมี15คำและนาว่าอันแล้วยามเมื่อพระตนแก้วติดปะมาลายพ้องจะใครกล่าวต้อยกับพระตนยอดรอยอินตามีนีก็มีเทวดาตนหนึ่งอาจมีนางนาฏกัญญาเวทล้อมมาบ่น้อย
นับร้อยเป็นบริวารมาสู่สถานบาดาลเพื่ออภิวาทผู้จาตินั่นตนบุญนาเตปะมาลัยเจ้าขนิ่งเล่าสงสัยจึงจำคำไปตามกล่าวกับตนนาตันเต้าอินตาวะเทวบุตรตาตนองค์อาจพันนาวิราชเหลือลายกัญญาใหญ่เวทเฝ้าจะเป็นหน่อเจ้าอริยเมตไตรจะหรือว่าอันตีนั่นพญาอินตาเต้าราชก็โอกาสไขปันว่าบ่ใจหนอจอมดำบุญกวางหากเป็นเทวบุตรอยู่สร้างธรรมดาจากมาปูจากรมเก่ามาหาถาเจ้าจุรามณีตามปาตากีนมีดังนี้อินตาตาวาเจจะใครเตปามาไลบุญใหญ่ก็น้อมไว้จะดาวาเตบาบุตรตนงามนั้นเหล่าจัดก่อนเก่าพังหลังก็ตามบุญสั่งไว้พองจึงได้มาเกิดห้องเมืองบนอินตาตนสักสวดก็โอกาสขี้แย่ว่าเตวบุตรตาตนใส่ยามอยู่โลกตายเมืองคนตุกมาทารนกันอยากในใจนั้นหากเมตตาได้ฮือเข้ากรรมมาฮือได้ฮือเข้ากรรมเป็นตางการนานิการนาก้อยกาชีวิตขาเสียตนบุญบันดลทรงอยู่มาเกิดอยู่เมืองสวรรค์กัญญาพันบ่อน้อยนับร้อยเป็นตาดั่งกรรมโบราณจาว่าไว้ว่าคนโลกไตยิ่งใจมีใจภายเพื่อแผ่ได้ฮือตามแก่สัตว์เดรัจฉานบาราบุญตานประเสริฐย่อมนำเมื่อเกิดเมืองสวรรค์กรรมไข่ปันนั่นใส่ดั่งใจขี้ไร่ขนผานเขาเป็นตานแก่กาบุญนันนาบ่แก้วใดมาเกิดที่เวียงแก้วคงเศร้าวันสุขคืนวันคำเจ้าบ่โศกเศร้าเครื่องกีกัญญามีบ่อน้อยนับร้อยเป็นตาและหน้าตัดนั่นไปแถมเรายังมีเทวบุตรยาวตนหนึ่งองค์อาจมีนางนาฏกัญญารูปโสภาบ่ไรปันหนึ่งได้เป็นบริวารมาสู่สถานบาดาลเพื่ออภิวาทปูจาตีนั้นมหาเถระเจ้าก็ตันนาเหล่าจะดามว่าเทวบุตรตนงามใจจะอันมาก่อนนาเทวะกัญญาจะเป็นแม่นว่าพาปุณนาอริยเมตไตรจะหรือพญาอินตาก็ต่อมาดอยว่าบ่แม่นเจ้ายอดซอยขุนดามหากเป็นเทวบุตรสามัญแต่เล่าจักมาไว้ภาควาจุรามณีดังปากกินมีแต่ก่อนบ่เฮยหย่อนยาหายโหนกับเต้าเมืองบนนาเก่าแล้วว่าปาต้นแก้วเตปปามาลายจึงถามไปบ่จ้าว่าเทวบุตรนาการนั้นนาเราจัดก่อนเก่าเหมือนมากระทำได้จ่าไว้พ่องจึงมาได้เกิดห้องเมืองสวรรค์เต้าเอราวันยอดซอยก็ตอบถอยขี้ญาว่าแต่เดิมมาเมื่อก่อนเทวบุตรนั่นเกิดมาอยู่บ่อนเมืองคนตุกทารนอยากไล่ใจมาไกวคุณนามีเมตตาบ่เศร้าได้แบ่งห่อเข้าของตัวปั่นเหือจะเลี้ยงงัวตีต้งกวางนากุศลได้สร้างประเสริฐจึงได้มาเกิดเมืองสวรรค์กัญญาปันเวทล้อมเห็นนาแห่ออมเป็นบริวารกันเทวบุตรตัวนาแจงคานมาหลอดติดกลองแก้วยอดจุรามณีก็อัญชุรีน้อมไว้ครบทวนไข่สามนก้อยโคตตนเลยออกมาอยู่ไปนอกสถานก็มีวันนั่นแหละนาดัดนั่นไปแต้มเหล่ายังมีเทวบุตรเจ้าตนหนึ่งใส่มีนางกล้าได้20,000เป็นบริวารมาสู่สถานบาดาลเพื่ออภิวาทปูจาที่นั่นบามาเถระเจ้าเตปามาลายยินทรงใส่ลายแลจึงจะแผ่ไขกรรมดำมาเต้าบุญนำอินตาวะเทวบุตรเทวบุตรตนองค์อาจนำนาโนงกันนาสาวสีวันนามีผ่องแผ้วจะเป็นบาทต้นแก้วอาริยเมตไตรจะหรือตีนันพญาอินตาก็ไข่ขี้ญาตันตว่าบ่แม่นหน่อยหนอจอมดำเป็นเทวบุตรสามัญแต่เหล่าจักดามาไว
พระดาเจ้าจุรามณีความสังกามีบ่แล้วพาตนแก้วเตปปามาไลก็ถามกำไปบ่เจ้าว่าจัดก่อนกว่าปังหลังเจ้าก็ตามบุญนาสังนักโสดจึงบุญจึงโพดด้วยตันอันจาตินั่นพญาอินตาบุญกวางก็เก่าอ้างไข่จาว่าปังหลังมานั่นสายเมื่อเขาอยู่โลกใต้เมืองคนได้สร้างกุศลบ่ขาดได้ใส่บาตรเป็นตานบุญจังคานประเสริฐได้จึงได้มาเกิดเมืองสวรรค์โศกเขินวันบ่ขาดมีนางนาสาว40,000มีแวดล้อมแห่นในให้ออมเป็นบริวารกับเทวบุตรตนจังคานมาลอดที่ขวางแก้วยอดจุรามณีก็ยออัญชุรีน้อมไว้คบควายรวนสามาหนแล้วคดตนลายออกอยู่ไปนอเจดีก็มีและนาตะโตทัดนั่นไปแถมเรายังมีเทวบุตรเจ้าแถมมาตนหนึ่งใสมีนางฟ้าได้70,000 ตนได้มาสู่หนบาทาดแล้วอาภิวาทผู้จายามนั่นเจ้าบุญนาเตปามาไลก็จะกำไปตามกาวหือตันเต้าอินตาวาเตบาบุตรตนนามาก่อนนาแห่งนางฟ้าพอแห่งนางว่าสาวสวรรค์รัศมีพันนาวิราจักเมนนอพาบาทอาริยเมตไตจาริตินั่นพญาอินตาจะว่าก็จะตอบว่าบ่แม่นนอรามูนีความสังกามีบ่แล้วพาตนแก้วเตปะมาหลายจึงจะกำไปแต่มเราว่าบุญของเก่าสังจาจึงได้มาบังเกิดในห้องเริดเมืองบนนาอินตาตนเจ้าว่าจึงตอบว่ากำไปว่าเมื่ออยู่ในอารมณ์ใจมีใจไฟเจยจะบานสัทธหารบ่เศร้าได้บวชเป็นเจ้าสามเณรเดิบทุกเห็นไม่มาดมีสินสะอาดหักษากันมรณะไว้ข้าชีวิตข้าเสียตนบุญนั้นจากมาบันดลมาเกิดในห้องฟ้าเลิศเกษมสีก็มีและนะทัดนั่นไปแถมเรายังมีเทวมุตตาหนุ่มมาเนาตนหนึ่งใส่มีนางฟ้าได้80,000เป็นบริวารมาสู่สถานขวงแก้วอ่านงามผ่องแผ้วจุรามณีเพื่ออัญชุรีกรมเก่าตีนั่นตนตันเจ้าเตปปามาลายยินสงสัยบ่แล้วจึงถามพาตนแก้วอินตาว่าเทวบุตรตนมาก่อนนาแห่งนางฟ้าสาวสรีจักแม่นนาหนอบาโมนีอาริยเมตไตรจะหรือว่าอันตีนั่นพญาอินตาก็ไขขี้ยะเก่าต่อว่าบ่แม่นเจ้าหนอโมนีความสังกามีหลายลาตนบุญบาปเตปามาไลจึงอาจากทำเขาว่ายามอยู่ตานาดาวเมืองโคนได้สร้างกุศลมากน้อยบุญจ้องหอยประเสริฐจึงได้มาเกิดเมืองสวรรค์อันจาตินั่นพญาอินตาตนองค์อาจจึงโอกาสกรรมไปว่าเมื่อเขาอยู่ในโลกลาตุกต่ำจ้าอนาถมีศรัทธาบ่ขาดได้ใส่บาตรย่อเขียนสามเณรหนุ่มเนาพระสังฆเจ้าไม่มีใจยาภายแผ่กวางได้ฟังตาเตือนเจ้าเรือนจิ้มไก่ได้หูไข่ขี้ยาว่าตนพามากลมมาเข้ามาเจ้าตั้งหลายประการไว้มวยม่านจากโลกกวางเมืองโคนก็ได้เอานำเอาตนมาเกิดในห้องวาเริศเกษมสีกัญญามีอันนาหมื่นนี้แหละนามถัดแต่นั้นไปแถมเรายังมีเทวบุตรเจ้าตนหนึ่งใส่มีกัญญาได้เก่าว่าหมื่นนาจมจื่นเป็นบริวารเข้ามาโซสถานบาดาลเพื่ออภิวาทปุจจาตินันบามหาเถระเจ้าจึงถามตนนอนเนาอินตาวาเทวบนมาคนนาจากแม่นดอพาอาริยเมตไตรจารือคุณอินตาบนกวางตนเป็นเจ้าจ้างเอราวันจึงใครปันตอบมาถอยว่าบ่แม่นจอดเจ้ายอดซอยมุนีตนนาพาบนมีมหาเถระเจ้าจึงถามแล้วว่า
จึงทำแถมเราจะใครว่าบุญอันใดจัดก่อนใดมาไหลตอนตัวตันใดเกิดเมืองสวรรค์ฟ้าอันจากที่นั่นพาอินตาตัวนงอาจก่อโอกาสจะใครว่าเมื่อมันอยู่ในเหตุทองเดินหน้าต้องเมืองคนได้สร้างกุศลบ่ขาดได้ไปสู่ปาดาเจดีย์เอาบุผามีดอกไม้นบน้อมไว้อธิษฐานด้วยใจบ้านสะอาดบูชาปาดาดดวงสายการว่าตายไปมวยมั่งจากโรควางเมืองคนจึงได้นำเอาตนมาเกิดในจันว่าเริดคงสวรรค์ท่านก็มีแลนาทอดนั่นมาแถมเรายังมีเทวบุตรเจาวาแถมตนหนึ่งใส่มีนางฟ้าได้แสนหนึ่งเป็นบริวารหน้าตาบ้านงามอาจมาสู่พระดาษจุฬาบานี้เพื่ออัญชุรีน้อมมาไว้ตนตันได้มหาเถรราชเจ้าหันแล้วเหล่าก็สังกาจึงไข่ขี้ยาถ้ามาข่าวกับเต้าตนเมืองบนว่าเทวบุตรตนงามอาจมีนางนาฏกัญญาเวทรอมมานั่นใส่รอยว่าจะตาใจยาโสดเป็นตนแก่โกรธอริยเมตไตรจะหรือว่าอันตีนั่นตนอินตาบุญกวางยันอยู่สร้างเมืองสวรรค์ก็ย่อมือพันกลมเก่าไว้ซึ่งเจ้าเตปปามาแล้วจากกำไปเก่าจีวัดเทวบุตรตนนี่องค์อาจบ่แม่นนอพระพุทธบาทพุทธามในอาทิตาแต่ก่อนย้ำอยู่บ่อนเมืองคนตุกทารนบ่น้อยเต้าเวนกำรอยยาจูปาการมาคือตานบ่ขาดบ่ปามาตังดามยังมีวันหนึ่งนำมาใจนี่ไปสู่ติตาน้ำเพื่อจำราพำกะญาได้ไปมาเตี้ยวไตก็หันใส่สายงามส่องต้องตามาว่ามันกะนิงขวดในใจก็เอาสายงามใส่สะอาดมากวางมาก่อสร้างเป็นเจดีย์ศรัทธามีจมเจือนปีติตื่นใจบ้านนมัสการกรมเก่าไว้พระดาเจ้าเจดีย์กันตายนี้ข้าภาคดับจิตจากเมืองโคนก็ได้เอาตนมาเกิดตีจันว่าเริดคงสวรรค์ก็มีวันนั้นและนาส่วนเทวบุตรตาตนองอาจกันไว้ปาดาจุรามานีคบไขยาตีสามาหนก้อยโคตนไหลออกมาอยู่นอกอันควรแห่งตนเต้าเมืองบนดีราชได้โอกาสไข่กำยังบุญและกรรมมวลหมู่แห่งเทวบุตรอันอยู่เมืองฟ้าฮือมหาเถรเจ้าเตปามาลัยก็มีหันและนานิธิตังขีญาสังวันนาวิเศษจะห้องเหตุปดามาลัยพากันเข้าก็บังคมสมเด็จสละเด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล้วครับวันนี้นะครับการแสดงพระธรรมเทศนากันแรกทางเหนือหรือว่าทางปราชญ์ราชบัณฑิตทางเหนือของเขาเพิ่นก็จะจัดสรรคือว่าเป็นมาลัยต้นเป็นการเบิกตางนะครับเป็นทำนองธรรมวัตรเป็นเรื่องราวที่หมู่เฮาท่านทั้งหลายได้เข้าใจกันนะก็คือการพระมาลัยได้โปรดแปลงเพียวตางคือไปสู่สวงสวรรค์นี่เป็นต้นนะครับแล้วก็ยังไถ่ถอนหรือว่าช่วยผู้คนที่ได้ตกทุกข์ได้ยากไปลำบากอยู่ในอบายทั้งสี่ที่ตกมรหกบกไม่อันยังก็จะได้คืนขึ้นสู่ไปตามสถานที่ต่างๆตามบุญสมปานที่ได้สะสมไว้นี่ก็คือเรียกว่ามาลัยตนนะครับลำดับต่อไปก็จะได้เป็นการเทศนะครับมหาเวทอานิสงส์มหาเวทสันดรชาดกนะครับโอกาสนี้ในโอกาสนี้ขอโอกาสเรียนเชิญท่านนายอำเภอเกาะคานะครับเป็นตัวแทนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านนายอำเภอวณิชดาชัยสิรินะครับในฐานะเป็นพ่อเมืองของอำเภอเกาะคา
ได้เข้าเทียบถวายกันเทศท่านพระครูเจ้าองค์ปาถกหลวงพ่อท่านพระครูภูริปัญญาวัฒน์เจ้าคณะตำบลปงแสนทองเขต2เจ้าอาวาสวัดแม่กีชัยศิษย์เก่ามจรนะครับพุทธศาสตร์บัณฑิตเป็นองค์ปาถกปฐมฤกษ์เป็นกันแรกมาลัยต้นนะครับที่คนว่างเตรียมน้ำหยาดเลยนะครับสำหรับกันเทศกันนี้เจ้าภาพผู้ปาวารณาตนเป็นเจ้าภาพร่วมกันหมดนะครับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้จัดเตรียมในส่วนของตะเกียงนะครับจำนวน 1,000 ดวงสำหรับบุคคลที่เกิดในปีเกิดทั้ง13กันนะครับให้บูชา99 บาทบัดนี้พร้อมแล้วกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับยะถาวาลิวะหาปุลาปลิปุเรนติสาขลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปจิตังตุมังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถาสปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพลังภวัตุสัพพมังคลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาสุธีภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาสุธีภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังละกันโตสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุธีภวันตุเตสาธุครับเป็นการแรกนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนักศีลบุญที่เคารพรักทุกท่านนะครับถือว่าเป็นปฐมฤกษ์เนาะเป็นเนื้อนาบุญนะครับครับซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับได้รับเมตตาธรรมจากทางนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางแล้วก็โรงเรียนการกีฬาจังหวัดลำปางตัวนะครับได้มาร่วมกันฟังเทศวันนี้นะครับวันนี้ก็ได้รับเมตตาธรรมจากท่านนายอำเภอแม่ทะนะครับท่านเกษมใจจันทร์นะครับนายอำเภอแม่ทะก็ได้มานั่งนักอยู่ที่นี่นะครับได้มาเป็นตัวแทนของชาวอำเภอแม่ทะเอาตลอดถึงทางด้านนะครับกระทรวงยุติธรรมนะครับศาลแขวงลำปางก็ได้รับเมตตาธรรมการที่2นี้จะได้ฮะการป้องกันหลวงพ่อผู้ทำดีผมนี้อะไรครับพูดกันแล้วนะต้นก็ต้องต่อเยอะไปครับครับได้รับเมตตาธรรมจากหลวงพ่อพระครูวรเวทอินทรพิทักษ์นะครับเจ้าคณะตำบลพระบาทเขต3เจ้าวาดวัดศรีเกิดจะได้รับเมตตาธรรมแสดงพระธรรมเทศนาชื่อว่ามาลัยปลายนะครับตะกี้มาลัยต้นต่อด้วยมาลัยปลายครับเลยไปก่อนครับวันนี้ได้รับเมตตาธรรมจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเนาะได้เมตตาธรรมได้มาเป็นตัวแทนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางตอนหลังนั่นแหละนั่นแหละเดินได้นะเดินไปนั่นแหละเอาไว้ฟื้นนะคุณมาเดี๋ยวผมขึ้นหมดเดี๋ยวพูดได้ฮะสาธุครับขอบคุณนะครับท่านรัฐมนตรีทันชัยบุญตันบุตรผู้บุกเบิกรุ่นก่อตั้งวิไลสงฆ์นครลำปางร่วมกับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชธรรมลังการอดีต
ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางอดีตเจ้าคณะจังหวัดลำปางผู้มีนะครับปณิธานอันแน่วแน่ว่าอยากจะสร้างสถานศึกษาให้กับคณะสงฆ์จังหวัดลำปางและกับพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดลำปางหมู่เฮาตั้งทั้งหลายนะครับครับสำหรับปัดมาลัยป่ายนี้ทางเจ้าภาพทั้งหมดทั้งมวลนะครับมีทางหลวงพ่อพระคุณวิทย์รองเจ้าคณะจังหวัดลำปางพินิจนะครับรองว่าราชการจังหวัดลำปางมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางเกษตรนะครับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดลำปางสำนักงานเกษตรจังหวัดลำปางสำนักงานประมงจังหวัดลำปางสำนักงานลำปางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำปางโอ้นักหนาป้าป้านนะครับสำนักปฏิรูปที่ดินจังหวัดลำปางสำนักงานชลประทานที่2ลำปางโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาและกิ่วคอหมาสำนักงานก่อสร้างชลประทานการที่2นะครับอันนี้เป็นรวมอนุโมทนากับขอบพระคุณหลวงพ่อตำรครูภูริปัญญาวัฒน์นะครับหรือว่าหลวงพ่อพิภพนะครับวิภโวเจ้าคณะตำบลเพิงสังแทงวงเส้นทองเขต2พร้อมด้วยคณะสัตยาแม่พี่น้องจังหวัดวัดแม่กุยได้อนุโมทนาปัจจัยนะครับถวายในการสมทบทุนเป็นทุนการศึกษาให้พระภิกษุสามเณรในการเล่าเรียนศึกษาหาความรู้นะครับในวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางในคราวครั้งนี้นะครับขอกราบนิมนต์หลวงพ่อท่านพระครูวรเวทอินทรพิทักษ์นะครับเจ้าคณะตำบลพระบาทเขต3เจ้าวัดวัดศรีเกิดจะได้แสดงพระธรรมเทศนาตามลำดับต่อไปโอกาสนี้เป็นการที่จะเป็นแสงสว่างส่องการดำเนินชีวิตเป็นการแสงส่องธรรมทั้งที่มืดและที่สว่างโอกาสนี้จะได้เรียนเชิญตัวแทนของพุทธศาสนิกชนพ่อแม่พี่น้องนะครับจะได้จุดเทียมส่องธรรมครับโอกาสนี้ท่านขอเรียนเชิญท่านผอ.นะครับรัตนารีทิติพัฒนากรผู้อำนวยการศาลแขวงจังหวัดลำปางได้เมตตาจุดเทียมส่องธรรมครับครับขึ้นบนเลยขึ้นนั่งนี่ก็ได้ขึ้นนั่งนี่ขึ้นนั่งนี่ขึ้นนั่งนี่ก็ได้อันเนี้ยทางไปนี่โอ้ยเก่งอยู่นี่ครับได้รับเมตตาธรรมนะครับทางสำนักงานศาลแขวงจังหวัดลำปางท่านผู้อำนวยการรัตนารีนะครับทิติพัฒนากรได้เมตตาเป็นตัวแทนนะครับจุดธูปจุดเทียนส่องธรรมนะครับทำสำหรับทำนองธรรมวัดบำเมินบรรนานนะครับเนื่องใจเวลาประมาณสัก20 นาทีไม่เหมือนธรรมมหาชาตินะครับบางกันเนี่ยใช้เวลาชั่วโมงกว่าแล้วก็ติดตามด้วยนะครับอานิสงส์เทศมหาชาติเนาะแล้วก็จะมีอีกกันหนึ่งสุดท้ายก็คือคาถาพันคาถาพันนี้ยาวนิดหนึ่งเนาะเอาโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์นะครับร้อยตำรวจตรีศรีวัยสมวันนักเตะเก่านะครับที่มีชื่อเสียงที่สุดในจังหวัดลำปางและก็มีเสียงที่ดีที่สุดในจังหวัดลำปางอีกท่านหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญปออาจารย์ร้อยตำรวจตรีศรีวัยสมวันครับจะได้อาราธนาธรรมกันที่2นี้ครับตุติญาลามาลายาเลยเทโลตนองค์อาเตียนจากฟ้าตาวติงสาห่อเหินลงมาลอจปูแก้วเก่าไขสันตามนิทานอันพระเมตไตรเจ้าสั่งลงมาว่าจวนกันนา
ตานรักษาเส้นภาวนาอย่าได้ขาดคือฟังธรรมมหาเวสันตลาลาดอันนับกะถาโปปานเมตตาจอตุงจูอันลายลาลูกศิพาผู้บาจนพันแผ่วขึ้นนั่งธรรมาสแก้วสถิตนาแล้วจุงเตสาธรรมสาธุอนุกรรมปิมังประชังราชธนังกาโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตาตาอาเนญาเมตไตโยโพธิสัตนาโตเตสาธาวฟังโดกาลาสัพโพเนสาทั้งหลายตั้งยิ่งใจหนุ่มเท่าฟังมาได้เก้าจบมาจอดก็มาหลอดมาได้ไปในเมื่อแต่ว่าบทตนปาเนวันหลายม้วนมากแสนหนึ่งหากนั่งโยแล้วดังอ่านตาตาในกาลยามมันเหล่าอันนาวาปาอานิญาเมตไตเจ้านอพุทธาก็สาเด็จมาไว้วาดเมรัสสามีอาจเรื่องไรกว่าฟ้าอาทิตย์นาใสนันนาใสนับอ่านได้ปัญหาดวงมีนางฟ้าปันปวงยายอาญาตั้งแต่ว่าบุตรตนงามอาจ
นั่นโสดนานำอ่านโกดเป็นปาเลวานต่างเถือดวงอาบานดอกไม้เมพร้อมไฟเคียงปุเปียจากมากรมเก่าไว้มหาตาเจ้าจุลมาเนกันว่าป่าบนมีมาหลอดแล้วก็เข้าไปในขวางแก้วมหาตาแล้วก็อาภิวาทปูจากันว่าไว้สามัญจอดป่าตนนาแก้วยอดมนยานก็มานั่งโยหอนหวานออกสาฐานอันป่องแผ้วแห่งผ้าเกศแก้วโจลามาเนก็เมอาวันนั้นแลนาเตนาบุตรดังเหตุดังอานกาตาปันธานาอันเนโบราณนาจาริยาจิงกล่าวเจวาตาทาอาเลญาเมตไตอาโยปาจิเอปาเลวาลิโตปุตสันนาโตจะสาตังบาปะอาญาปาจาลาโตจาลาสาตังดังนี้เป็นตนตาตาในกาลาเมื่อนั้นเล่ากันว่าปางอาลิยะเมตไตรเจ้าตนองค์อาจสุปาตาจุลามาเนกัญญาเมนักอาโสดนับอ่านโกดเป็นปาลิวานเมลาสามีมันงามมันบ่อไรยิ่งกว่าปะจันได้ปัญหาดวงดังอานเทโลในกาลายามนั้นเหล่าพระมหาเป็นเจ้าเตปามาไลหันเตวาบุตรตนงามใสนันใสจริงถามเต้าไทยอินตาว่าแต่ว่าบุตรตนนี้เราจากแม่นตันเจ้าอาลิยะเมตไตรอันเจริญยามนั้นตนเอ็นตาตันเต้าก็จะกล่าวกำไปว่าเตว่าบุตรตนงามใส่นันใส่แม่นนาหนอพระเตไว้สัมปันโยเข้ามาจูจิมกายเพื่อจากมาน้อมไว้ปู่จะยังจุลามหาธาตุบอกได้ขาดกองดีตามประเวณีแต่ไทยและนาตีนันมหาเต็นเจ้าเตป่ามาไลก็ซ้ำจากถามมาเก่าซึ่งตันเต้าอินตาวาเตวากัญญายายาเตวาบุญอาจลายลำเมตนงามโชโปปนเนไข่หูสัจจังว่าจัดปังลางนันไส้เข่ากาตำบนไหวสังจาจริงเมปูอาสาเขาอาจวันจัดใส่สาเลตอนบนเมโยฟ้าจริงตอบมาว่ากำไปว่าเมื่อเขาอยู่ในเตตองลมฟ้าห้องบางคนได้สร้างอกุศลบอกขาดเมสินสาลาอาจหักษาได้เฮว่าตาเสียพาตั้งเขียงง่าอาลังการถวายเป็นต้านนั้นใส่ยอมเลือกได้ของข่าวดูเปิงเป่าสาลาอาจแล้วจริงโอกาสยอตานโดยใจบ้านจืนจอย
การกาดก่อยมอลานาบุญอาปามาส่งโยจากที่อยู่เมืองคนมาเกิดนาบนจันฟ้าจอมมโนราโปติญาณเมอาลังการพองแผ่วงามเลิศแล้วข่าวใสนันแต่และนาที่นั่นมาหาเต็นเจ้าเตปป่ามาไลก็จะกำไปถามทอยซึ่งเต้ายอดนาซอยอินตาว่าจมโมเตว่าบุตตาไหลแลกัญญาแผ่ไหลลามอันมาตามจิมไก่แห่งปาติไว้นอโปติญาณมีอาลังการเรื่องอะไรเต้นย่อมมาเรื่องปองแผ่วในจัดแล้วปางหลังได้กาตำบนสังนั้นเหล่าตีนั่นตนอาเต้าเจ้าอินตาก็ไข่กี่ยาเก่าจี้ว่าจัดก่อนนาเกมก่อนเขาอยู่บอนเมืองคนหมอเมาวนกาหยาบเว้นจากบาปโจปากันในดานบอกขาดในใส่เขาเป็นเตบาทตันไปตั้งจีวรเพิ่นอาศัยสาวผู้ยอมเหลืองอยู่จูอันการดำขันมวยมั่งจากโลกกว้างเมืองคนบนบานาดนเตรียมต้มจากห้องอารมณ์ก็ได้มาเกิดในห้องฟ้าเลือดโตสิตาอยู่กำขวาจิมไก่แห่งปาติไว้บุญใส่เกิงอาลิยาเมตไตนี่แหละนายามนั้นมาหาเต็นเจ้าเตป่ามาไลก็จะใครถามทีว่าเตว่าบทนี่หลายหลากเตว่าดาหากหลายลามเมฆังนงงามบ่อไรแดงเสียงไข่จุตนเขาได้สร้างผู้สนอันใดนั้นเราบนอาจริงอาเต้าตอยอาจอมอันจาตินันตนอินตาเต้าราดก่อโอกาสจะใครว่าโดกาลาเตป่ามาไล่บุญกวางเขาอยู่สร้างลมฟ้าได้เฮเสื้อผ้าเป็นตันตังอาลังการหลายแหล่ร้อยใจแผ่ยินดียอมเป็นของอาแดงมีบ่น้อยการกาดก้อยวำไว้บุญนั่นหมายส่งโยจากที่อยู่เมืองคนมาเกิดเมืองบนเตตองแดนเขตห้องตุเสตาจริงมีผู้สาภาผ่อนแดงจูบอนโดงามยอมมาตามต้อยไต่อาจอมบาติไว้นอถ้าลงยานก็มีแหละนะกันว่าคุณอินตากล่าวแล้วป่าตนแก้วเตะป่ามาไล่ก็จะกำไปแถมเราว่าตนนอพระเจ้าถ้าลงยันมีบุญสมปานบ่อไล่ป่าได้สร้างบุญไว้สันได้ขอจะไขเก่าเจ้เฮอได้โอเทตามเมแดตตินันตนอินตาเต้าราดก่อโอกาสจะใครว่าข้าแด่พระมาไรบุญใหญ่ไขโวไข่กิญาจังโอปามาเก่าอ้างข้านี่ก็เหมือนดังจ้างตาบอดแอวราสอดดงไพรบ่อาจไปขึ้นสู่ยังตีอยู่ยอดด้อยป่าในยาอุ
ปามาแถม1 9 ทอยเป็นนาดังกาตายน้อยลงตันนามีใจผันไขหูแดนไปสู่กงกาเอา2 ขาอันนาสันนาอย่างลงดันวังใส่2 ขาหรือจากไปรอดห้องถึงเตดนาต้องนาเตก็อุปามาเมดังคาหากเป็นเจ้าฟ้าคงสวรรค์บ่อาจจักได้ใครปันบอกเราอย่างบุญพระเจ้าตีไว้หมดเสียงไข่แต่นี้หลีเหตุบุญตนาเมมากว้างบ่อาจอังกานาจริงใดไกลกาไปเกิดเป็นพระตนเลิศลิญาเมตไตรสร้างบนใส่บ่อไล่นับอ่านได้16ส่งไข่ไปแสนมาหากับมาโกดเหมือนแต่สดเนเลสร้างป่าลาบมีน้อยใหญ่บัวลาบวันไข่จูปาการมาหาตานโจเสียงตานยิงโจอันตัวจอมมาทำบุญกว้างปั๊มเป่งสร้างบุญใส่บัดเนปรางลิญาเมตไตรเจ้าปาลาเมหมากเต้าตนบนจักตรัสพาญาหนุนมาไปนาเนแลนาตาทาในกาลนั้นเหล่าพระลิญาเมตไตรเจ้าก็เสด็จกาไกมาสู่ยังติโยอาสนานางโยกองตาเสือนาแห่งตนบุญกาเตปะมาไลแล้วก็จะกำไปถามเทวาแต่เจ้านี่สมปานอยู่สถานเขตห้องคงเขตต้องแดนได้จากไปไหนนั้นเราจริงไต่เต้ามาสู่ยังติโยเมืองสวรรค์จงไข่ปันเก่าเจ้าโอติตามเมแดดเตวาอันตินันเตปะมาไลเถนเจ้าก็ตอบเล่าใครกันว่าข้าแด่เจ้าผู้ทาลงสมปานไหลหลากเรานี่มาจากตะเวบจุมปูเพื่อจากมาจูกลมเก่าไว้มาหาทัดเจ้าชุลามานี่แหละนาตีนันปาลิญาเมตไตรเจ้าตนองค์อาจก็โอกาสจะถามว่าดูกาลาเจ้าสินงามบุญใหญ่คนโลกไตชุมปัวเราสั่งดูไขหัวว่าเขาเอากันอยู่สันได้เตบปะมาไหลเป็นเจ้าก็ตอบเรากี่ญาว่าคนมาโนดสาลมไตป่องนั้นใส่เป็นดีป่องมังมีหลายหลากป่องก็ตุกอยากณาถาป่องก่อปาลาบาปใบป่องต้อยไตตำทำจริงกว่ากำกาหยาบหลีกเว้นบาปจูปาการคนสุขบานมีน้อยคนตุกต่ำก้อยมีหลายคนหญิงใจโลกใจมีพร้อมไข่นาและนาตีนันพระลิญาเมตไตรบุญกว้างก็กล่าวอ้างจะถามว่าคนหลายลำน้อยใหญ่ตวนนาไข่หญิงใจ
ได้สร้างบาปมาหลายเอาไว้เลยมากไฟตั้งบุญอันจะมาหาเต็นเจ้าแต่ป่ามาไหลก็จะกำไปตอบเราว่าคนหนุ่มเท้ายิ่งใจป่องใจภายแผ่กว้างมักก่อสร้างตั้งบุญตานหนุนบอกขาดป่องไม่บาดมัวดามกะตามกรรมหยาบจ้าสร้างบาปกะโจนวนคนใจบุญก็มีน้อยคนนาใจถอยมีหลายและนาตีนันพาหนออาลิยาเมตไตก็จะกำไปถามทอยว่าคนใหญ่น้อยยิ่งใจกะทำบุญหลายสังก็เขาปาตนาต่อสันใดอันจาตินันมาหาเถนนาเตป่ามาไรก็ตอบกำไปเก่าอ้างว่าคนโลกกว้างยิ่งใจกะทำบุญหลายนักโสดผ่องสร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลาตันอาวาสใส่เข้าปิ่นตีบาทยอปานตาหลายอันหลายสิ่งเมสิ่งเมสินยิ่งหักษาต่างผาตนาคำมาเจ้าไข่หันนาตนเจ้าอาลิยาเมตไตแลนาว่าอันแล้วพาตนแก้วอาลิยาเมตไตได้ฟังกรรมไปบอกเราแห่งปราบมาอะไรเจ้าบุญนาตีนันพาโปตามอาลิยาเมตไตก็จะกำไปกล่าวถอยว่าคนใหญ่น้อยจุมปูเขาผาตนาดูไปนาว่าเขาไข่หันตาตัวกาอาลิยะเมตไตจุงปากันแปลงใจใสจนจ่อยมักไฟหอยต่างบุญตาหนุนชาใจตั้งใจไฟฟังธรรมกะตามกรรมประเสริฐฟังธรรมมหาเวทสันตาราเลิศแต่เก่าตะลาบต่อเต้ารอดหน้าไปโดยเขียงปูจาหลายจูสิ่งมีพร้อมยิงจูอันปาติดปอปันพร้อมไข่ดอกบัวใส่ปูจาจ่อตุงมาไหลหลักเข้าปันก่อนหากปอนิกาตามีพร้อมไข่ปันตัวใดเป็นตาลาแล้วอาลาตนาพระสังฆาเจ้าตั้งสามาเน้นเหล่ามาเตสนาอันทำเจอว่ามหาเวทสันดรอันปวรผาเสดเงบังเกิดศรัทธาตั้งโสตาใจไฟฟังวันกับขึ้นหนึ่งไขว้สุดไปกันว่าคนตั้งหลายน้อยใหญ่ปฏิบัติไขว้ตามกองจากสมมาป่องไฟหอยบอกกาดก้อยแพ้ผันเตียงจักในหันตัวข้าผู้เจอว่าอาลิยะเมตไตเจ้าอันจักลงไปโปรดโลกแลนาดูกาลามหาเต็นเจ้าส่วนอันว่าคนหนุ่มเทายิ่งใจกะทำว่าบุญกะทำบุญมามากหน่อยหรือว่าเขาได้กะทำมาบาปหลายสิ่งเป็นบาปมายิ่งนำเต
ตียงบ่อไก่กาป้นจากตังปรุงอยากอาบายสะไว้ตุกอะไรเหลือแหล่บ่เว้นแหวขึ้นวานจักบ่ได้หันยังตัวกาอันลงไปสู่โลกอาลาวันลุ้นแหล่นาตีนันเตปามาลายเห็นเจ้าก็จะเล่าทำไปว่ากาละเมื่อได้นั้นใส่ปฏิไว้ตนผาเสดจากลงเมื่อเกิดจุมผูอันจาตินันพระอาริยาเมตไตรก็จะกำไปบอกเราว่าเมื่อในเมื่อตนเจ้าโกตามาโมนีเพื่อศาสนาดีตั้งไว้5,000 ปีไข่เป็นหมายเมื่อศาสนาไปสุดนาซ้อยคนใหญ่น้อยโลกาจักปลามืดบอดบ่เกินหลอดตั้งธรรมจากกาตำกำเมิดเศร้าใจบาปเศร้าปาลาบ่หูจักวงศาพ่อแม่คนเฒ่าแก่ตานายน้องยิงใจไปหูจักสมสู่จูกันใจเมิดตันสันดานตั้งสัตติราชานน้อยใหญ่ดังเป็ดไก่หมูมาอายุว่าสามินสันบ่รอดดันปันตาย100 ปีไปถอยลง90 มาปีปงเป็นขนาด80 ปีกาดลงมา70ว่าสาม้อยหมอด10มาว่าสารอดเป็นเขตก็จักเกิดเพศพ้อนไม่แดดร้อนไฟน้ำจุมเด็กขาดวันอายุ4-5 ขวบปีจากปากันมีกู้หอยแม่โลกน้อยบุตรตาแลนาในกาลยามนั้นเราคนหนุ่มเทาหันกันจังขึ้นใจหวันหลอดไฟว่าเป็นสัตว์น้อยใหญ่ติราชันเขาจักได้ป่าปานก็หยาบเข้ารบมาปราบมากันชูขึ้นวันบอกเหตุห้อนไม่แดดเคียงคีเมฆาสันเย่ไปไข่แหล่ย้ำนั่นคนตั้งหลายหนุ่มเทาอันโหเก่าขี้ยาปากันละแค่หาบวนหมู่ไปเลยโยแดนไก่ตามดงไฟป่าไม้กันความแดดไม่หายนี่คือคนบ่ดีกาหยาบเขาเข็นคากันตายบ้านเมืองไว้ม้อยบอดบ่รอรอดอันใดชมหมู่ไปอยู่ป่าก็จักกว่าขึ้นมาสู่แค่หาที่เก่าคานิ่งเราแหล่งหันจากป่ากันม้วนหมู่ตั้งตนอยู่กองศิลเป็นอาเจนเกิดหลอดบ่อลาต่อตั้งทำแลลำดับนั่นไปคนโลกลายิ่งใจจากมีอายุหลายจังเต้าอายุพ่อแม่เจ้า10 ว่าสาวลูกเกิดมานั่นใส่จากมีอายุใดเงินหลายสาว30 มาปีใหม่เป็นขนาด10 มาปีบอกกาดกาไกลหลายขึ้นไปจะใจถึง100 ปีไข่เป็นตาลากันเขาบ่ลาสาปามาตะเว้นขาดตั้งธรรม
บุญจักนำเหอได้สุขบ้านไข่ยิ่งใจจากมีอายุอาหลายยิ่งยอดเป็นตื้อกดส่งไข่นั้นแต่แลนาในกาละย้ำนั้นมาไข่คนน้อยใหญ่ยิ่งใจจากบ่อได้หันคนตายและคนเท่าเหตุมีอายุมากเก่าเนินนานสุขสำลานบอกขาดจากป้ากันป้ามาดลาสาสินตำหาบ่อได้ใจมาดไม่มัวดำกาตำกำกาหยาบมันเป็นบาปนาอายุจักสั้นมาเตียน้อยก่อยกาดก้อยหดหายจากตือกดนาหลายกากาดก้อยหายขาดลงไปจากสงไข่นั้นไส้ก่อรอด80,000ได้เป็นตาลายามนั้นมาโนดสามวนโมก็จะอยู่ใจบ้านหาไปมันบ่ได้ฝนตกไข่แดนดินของกวนกินกวนใจเมบ่ได้ต้มน้ำแผ่นผ้าโซตาโลกราจักเรียนดังกองใจสายน้ำไหลสะอาดบ่อแห่งขาดสุดปีของใจมีกูเชื่อดังไฟใจหมายคนยิ่งใจน้อยใหญ่บ่หอนได้กาตั้มการเข้าเปียกกายเป็นข้าวสารวิเศษว่ามีไข่เขตน้เงินคำขามีมากตามมาใจหากจักใจอันเกิดจากต้นไม่ใหญ่เจอว่ากาปะลูกข่าวคนเกิดมาปังนั้นไส้จักได้สวยของติบมาไข่ยิ่งใจจากเมรูปกากายงามอาจพันพิราชโสภาจมโลกาใหญ่น้อยบ่อจ่องหอยเบียนตนคนอับมาจนกันอยากคนตุกอยากยังขี่บ่อหอนมีโลกราคนตวนยิ่งใจสุขสบายเจนสุขกันโดยกูผัวเมียบ่นี่เสียแบบเบาร้อยเหตุเก่าสินทำบ่ใจดำกาหยาบใจขวาบาปนาฝ่าหูจานากันว่ามาโนดสาน้อยใหญ่สาวยของติบไข่ยิ่งใจสัตว์ต่างหลายมวลหมู่อันเป็นศึกผูกกันมาจากมีเมตตาลักขอดบ่อสับมาตอดเบือนเคราชจาสีกับจ้างเขาจักไฟเป็นกูปังป้อนอยู่จอมงูแมวกับหนูอยู่ไกลบ่อหอนได้หิงสานกเก้ากับกาใหญ่น้อยเขาหวังหอยแป้งปั้นอยู่จอมกันจะใจบ่อเด็ดไม่เครื่องขี่และกันกาลาย้ำนั่นมารอดปาตนหยอดลิญาเมตไตอันมีบุญใส่ผาเสดจากลงมาเกิดลมฟ้าคงเขตลาชุมปูเป็นสัพพัญโยโพดโลกนำสัตว์คามโอกะวตะสงสารโสนิปานเวียงแก้วเป็นเตแล้วยังกาแลนาตีนันพางลิญาเมตไตตนองอาจ
ไว้อาภะมหาธาตุจุลามานิปัตตักสินดีแม่นแล้วพระอาตนแก้วจากพระตนแก้วเตปาบมาไล่สาเด็ดนาไปไว้วาดสู่ภาศาสตร์แห่งตนก็มีแลนาเทโลงอันว่ามหาเป็นเจ้าก็กรมเก้าอาภิวาทไว้มหาธาตุจุลามานี้แล้วก็จากรรมดีสั่งแล้วเต้าตนแก้วอินตาก็รีบไก่ก้าจากห้องแดนเตดต้องเมืองบนสู่เมืองคนร่มไตเจ้ามาได้ไว้วาดมาโดยลวงอากาศกลางเปียวลัดเมื่อเดียวก็รอดควังแก้วยอดวิหารอันเป็นสาตานแก้วกูเกิดติโยแห่งตนก็มีวันนั้นแลนากันนาหลอดวันล้นลงเจ้ามหาเต็นเจ้าแต่ป่ามาไล่ก็สาเด็ดนาไปบินที่บาทบ่อเฮได้ขาดตามกองทะเลป่องไฟห้อยปดนาสัตว์ใหญ่น้อยสงสารเฮได้เจยบ้านคำเจ้าแล้วบอกเล่าใครปันอันใดหันแล้วโค้งเฮคนมวนโมยิงใจได้ฟังกรรมมาทวนเทตามมาเตได้หันมากันมาหาเป็นเจ้าได้บอกเราใครปันเขาปากันตั้งหมู่ใจจนโซยินดีกันว่าเดือนและปีมาหลอดบ่อลาตอดนี่ไกลจากปากันไปเป็นหมู่เข้าไปสู่อาลัมรับสินนางามสะอาดฟังธรรมมหาจัดดวงใสเกเวทสอนดอนใจภาษาบุญย่อมเกิดหวังไรกันโจตีตายมวยมั่งจากโลกกว้างเมืองคนย่อมเอาตนไปเกิดจันฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ก็มีหันและนาตีนี่จักวันนาจะเล่าถึงใจหนุ่มนาวนาถาอันเรื่องมาตาเมียก่อนสาธาบ่อผ่อนลายลามเอาดอกบัวงาม8 ดอกผงพิงออกมันใส่ถวายเตปปามาไล่เห็นเจ้าบุญบ่เศร้าหักษากันมอลานากะปากดับจิตจากเมืองคนได้เอาตนมาเกิดที่จันฟ้าเลิศใส่สาลีกัญญาไม่แวดล้อมแห่นแห่ออมเป็นปาลีวันสุขสำราญจืนจ้อยในภาษาซอยจังขันกินดอกอุบนบานหอมเหมือนเป็นนาตีจืนเอาใจยามเจ้าเตียวไปอย่างย่ายเลือคดนาไข่เตียวหนมีดอกเน้นลาอุบนงามอาจมาร้องเปิ้นพาบาดปาตากินกันท่าบ่อผ่อนหอมตัวบ่อนเมืองสวรรค์อินตาหันพองแพ้จิงถามเตว่าบุตรนาแก้วบัดนาเดียวว่าดอกบัวเขียวงามอาจยามเจ้าใหญ่บาดไปมารับมาเปิ้นป่าตั้งแห่งเจ้าหอมรสนาเราเอาใจแต่นั้นไก่จัดก่อนยามอยู่บ่อนเมืองคนสร้างกุศลสังผ่องขอเจียจ้องบอกกล่าวเฮือหูข่าวตามเม
แด่ตระเตนันเตว่าบุตรตนองค์อาจต่อโอกาสขีญาว่าลำดับมาแต่เก่าตะลาบต่อเต้ารอดไปอินตาหมายขวาดโคใจเจินโซเย็นเดจิงเอาดอกเมละวูบอนมีสะอาดมาผู้จามหาธาตุโจลามาเนแล้วก็ได้เล็บลาเนเคินโสยังเตโยแห่งตนคือว่าเวใจย้อนภาษาอันมีในจันนาลาตาวาติงสาก็มีวันนั้นแหละนาตุมเหปะวันตาตันต่างหลายบนนาโมอันมานั่งโยเป็นนาสายตังหญิงใจหนุ่มเท่ามิตรศรัทธาเก้าเป็นปาทานมันเฮตานบอกขาดบอกป้ามาตั้งสินเป็นอาจินเกิดนารอดบ่ลาต่อตั้งทำบุญจักอาจนำเมื่อใดสุขโลกตายเมืองคนสุขเมืองบนจันฟ้าสุขแหล่งลามเนลาปานจักได้หันผ้าบุญนายันตนปองแพ้เจอพระตนแก้วอาดิญาเมตไตรเจ้าอันมินบุญอาศัยล้ำเลิศจากมาเกิดไปลุนก็มีวันนั้นแลนาเนติตังกิญาสร้างวันละนาเวเศษจาองเหตุยังปาธรรมเตสนาโตเตญามาไหลไปก็ขอบังความสมเด็จสาลาเดชเสร็จแล้วเต่านี้ก่อนแลสาธุสาธุสาธุพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากองค์ปาฐกท่านพระครูวรเวทอินทพิทักษ์เจ้าคณะตำบลพระบาทเขต3เจ้าอาวาสวัดศรีเกิดในกันมาลัยปลายซึ่งพรรณนาถึงพระมาลัยหลังจากที่ได้ขึ้นบนสวรรค์เยี่ยมเยือนนรกได้มาโพดมาผายคณะสัตยาบรรดาพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทพันธนาถึงเรื่องราวต่างๆบนสวรรค์ในโอกาสนี้ในนามพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทขอเรียนเชิญคุณการจนีฟูคำใบผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลแทนศึกษาธิการจังหวัดลำปางได้เข้าเทียบถวายกันเทศท่านพระคุณเจ้าขออนุญาตเรียนเชิญขณะนี้เรากำลังถ่ายทอดสดนะครับทางสถานีวิทยุสีขาวทั่วภาคเหนือของจังหวัดลำปางนั้น FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์วิทยุเพื่อการศึกษาพัฒนาท้องถิ่นวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางและถ่ายทอดสดผ่านเพจ Facebook วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางท่านสามารถที่จะไปดาวน์โหลดเอารูปภาพของท่านได้นะครับที่เพจ Facebook วิทยาสงฆ์นครลำปางบัดนี้พร้อมแล้วก้าวกับผมขอโอกาสกราบอาราธนาท่านพระครูวรเวทอินทพิทักษ์องค์ปาฐกได้ฮือพรเจ้าภาพเก้าเจ้าศรัทธากับนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับยะถา
วะเลวะหาปูราปาเลปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมเมสตุสพเพปุเรนตุสังคปะจันโทปนะละโสยถามณิอาโชติละโสยถาสัพพิติโยวัจฉันตุสปะโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตาเลโยสุขีติคาโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสัตนิจังอุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัตันติอายุวัตโนสุขังปะลังมหาเวสสันตละตานังยาวะนิปานังปะละมังสุขังจบลงไปแล้วนะครับส่องกันมาลัยเก้ามาลัยป่ายลำดับต่อไปครับอานิสงส์เวสสันดรซึ่งได้รับเมตตาธรรมจากท่านพระครูปฏิญาณธรรมทินหลวงปู่ดอยเจ้าอาวาสวัดอรัญญวิเวกคีรีพระนักจัดรายการธรรมะคลื่นสีขาวอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายปฏิทานตาไม่ดีตามนะปฏิทานธรรมดินนี่มันดูนะเดี๋ยวอาจารย์มันเล็กเงินแต่เงินมันเล็กเกินได้จะติดต้นไม้ตอนมาจุดเทียนเนี่ยว่าลาแบบวัดพระธาตุจอมทองครับครับเดี๋ยวก็นะครับเดี๋ยวก็ฟังต่อนะครับอานิสงส์มหาเวสสันดรชาดกนะครับวันนี้ได้รับเมตตาธรรมจากหลวงพ่อพระโคนะครับปฏิภาณธรรมทินนะครับต้นมาจากหลวงพ่อมาจากนะครับอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับหรือว่าหลวงปู่ดอยวัดอรัญญวิเวกคีรีเนาะครับม่อนจอมพอขอบพระคุณทางผู้อำนวยการนะครับสำนักงานศาลแขวงจังหวัดลำปางท่านผอ.นัทนารีนะครับทิติพัฒนากรนะครับศาลแขวงจังหวัดลำปางมาโอกาสเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ได้รับเมตตาธรรมจากน้องนาสาวนะครับกัญจนีโฟคำใบนะครับผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานกลุ่มตัวแทนของศึกษาธิการจังหวัดลำปางนะครับขอบคุณทางคณะปาดกองแห่นะครับที่ได้มาแห่ม่วนเงาสันเร่าที่นี่นะครับขอบคุณทุกท่านตอนนี้คณะสถานเหลืออยู่7 คน เหลือตัวเจ้า ขอบคุณทางตัวแทนของศึกษาธิการจังหวัดนะครับในฐานะที่เป็นสนองงานของคณะสงฆ์ทางด้านการศึกษาของเลเจนด์ท่านอาจารย์ดร.กตัญญูลันตวนครับขณะนี้องค์ปาฐกได้ขึ้นนั่งเทียบบนอาสนะแล้วนะครับท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินหรือหลวงปู่ดอยเจ้าอาวาสวัดอรัญญวิเวกคีรีหรือพระธาตุจอมพออำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายพระนักจัดรายการธรรมะคลื่นสีขาวซึ่งตอนนี้เราได้ทำการถ่ายทอดสดผ่านไปยังคลื่นสีขาวทั่วภาคเหนือ8 จังหวัดนะครับจะได้ปาฐกพระธรรมเทศนาอานิสงส์เวสสันดร
ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผอ.การจนีฟูคำใบผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลแทนศึกษาธิการจังหวัดลำปางนะครับได้จุดเทียนบูชาพระธรรมเทศนาอานิสงส์เวสสันดรขออนุญาตเรียนเชิญครับจัดสิไว้คุณเชิญครับจัดสิไว้ขอบพระคุณนะครับท่านผอ.การจนีฟูคำใบผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลซึ่งเป็นตัวแทนของท่านศึกษาธิการจังหวัดลำปางขออนุญาตเรียนเชิญร้อยตำรวจตรีศรีไวยสมวรรณครับปราชญ์แห่งจังหวัดลำปางได้อาราธนาธรรมในการนี้นะครับอานิสงส์เวสสันดรครับเรียนเชิญครับมหาพรหมาเลยตนเป็นใหญ่ในฝากฟ้าเจอสหัมปาติโพมตานอวยนาสุโลกโลกีกตมันจุลีกาบไว้แต่พระสัทธาแก่นไทยยอดเนื้อยานว่าสัตนวตะในโลกทรงอาศัยโลกไตอันได้อมปมบรมกุศลไว้ก็หากาญามีขออาราธนาลูกศิษย์พระโมนีตนผ่านแผ่วคืนนั่งธรรมาสแก้วสติดนั่งแลจงเตดเตสาธรรมสาธุอนุกรรมปิมังประชังอาราธนังกาโลมาอาเสเอเอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุจาปะเกจายันติทุกขติเตนะปุญญาสสะปะเกติติอันว่าคนตั้งหลายฝูงใดได้ปูจาธรรมมหาเวสสันดรผู้นั้นก็จักได้เป็นเจ้าแก่คนทั้งหลายพร้อมกับโดยจักมียศปริวารมากกวางตั้งจ้างมาเนืองนองมีกองนันตาเป็นลีเก่าปันลูกเปียเพียนผู้เก่าปันเสียงสัทธาสำเนียงจมจืนสนุกต้องตื่นลอยทุกลอยทีละตาวามีตั้งตาสาตาสีเป็นอันมากพร้อมอยู่แวดห้อมจุปาการนั่นแหละนะขอถวายความเคารพท่านครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์เจริญสุขเจริญธรรมญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มีจิตใจหลิ่งล้อมน้อมมาอย่างฟังพระธรรมเทศนาในการจัดตั้งธรรมหลวงขึ้นที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดลำปางในปีพุทธศักราช 2568 ในวันนี้เป็นวันเริ่มต้นที่จะเทศนาธรรม มหาชาติเวสสันดรอาตมาภาพพระครูปฏิภาณธรรมทินหรือที่หู้จักกันในนามว่าตุลุงดอยได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านอาจารย์ท่านพระมหานพดลผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์แห่งนี้พร้อมกับพระเถระเจ้าหลายรูปหลายตนหลายองค์ขอนิมนต์มาเทศนาธรรมอานิสงส์เวสสันตละให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ยินได้ฟังถ้าจะเทศนาแบบ ตีตะกี้คือใช้แบบทำนองธรรมวัตรที่ประชาสัมพันธ์เพิ่นว่าทำนองธรรมวัตรคือเทศแบบใช้เสียงแบบธรรมชาติแบบเทศธรรมทั่วไปนั้นในโอกาสนี้บ่ต้าเตือกเพราะว่าซุ้มเสียงตลอดจนถึงสุขภาพมันยังบ่เอื้ออำนวยได้เพียงพอเป็นหวัดเป็นไอตัว แล้วก็สุขภาพทางลมหายใจมันอ่านไปได้สัก3-4 ตัวก็สุดอ่านไปได้3-4 ตัวก็ยั่งมันจะเป็นที่รำคาญของท่านทั้งหลายก็ขอถือโอกาสใช้แบบธรรมบรรยาย
นี้เพื่อแก่ท่านทั้งหลายได้ฟังขอถวายเพื่อแก่ท่านพระคุณเจ้าที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้โดย ก็ขอออกตัวให้ก่อนเนอกับผมอาตมาภาพเป็นตุเจ้าธรรมดาอยู่บ้านนอกบ้านนาอยู่ตามป่าตามเขาความรู้การศึกษาก็มีบ่นักบ่หลายการปฏิบัติศีลธรรมกรรมฐานก็ไปได้บ่ถึงไหนกำลังฝึกหัดปฏิบัติไปอยู่ถ้าหากว่าการนำเสนอในครั้งนี้มีข้อผิดพลาดประการใดหวังว่าคงได้รับความเมตตาและอภัยจากท่านผู้ฟังทั้งหลายทั้งภายในและภายนอกก็เสียว่าลูกหลานได้มานำเสนอหรือว่าก็เสียว่าเพื่อนสหธรรมิกคนหนึ่งท่านหนึ่งได้มานำเสนอข้อคิดเตือนจิตสะกิดใจแก่บรรดาท่านทั้งหลายก็แล้วกัน อานิสงส์เวสสันตระอานิสงส์ก็คือสิ่งที่จะพึงได้เรียกว่าอานิสงส์เวสสันตระก็คือธรรมมหาเวสสันดรอานิสงส์จะพึงได้จากการตั้งใจฟังธรรมมหาเวสสันดรจะขอกล่าวอย่างย่อๆสั้นๆว่าผู้ใดได้ตั้งใจฟังธรรมมหาเวสสันดรตั้งแต่เข้าถึงปลายจนจบผู้นั้นจะมีพระอานิสงส์ก็คือจะได้มีดวงตาหันธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในภพนี้ชาตินี้ถึงแม้ว่าในปัจจุบันชาตินี้และชาติต่อไปเขาบ่อาจที่จะบรรลุธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เนื่องจากอาสวะกิเลสของเขายังมีนักมีหลายอยู่จะที่สุดเมื่อพระศรีอริยเมตไตรเจ้าได้มาตรัสปัญญาสัพพัญญูเป็นพระพุทธเจ้าเมื่อใดเขาก็จะได้บรรลุมีดวงตาหันธรรมเป็นผู้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสอย่างจ้าที่สุดก็ในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรเมื่อมาถึงเราต้องได้เวียนว่ายตายเกิดแถมต่อไปเมื่อได้พบปะกับศาสนาของพระศรีอานอันนี้ในธรรมเปิ้นว่าเอาไว้ที่เราได้ฟังจบลงไปตะกี้2คู่ด้วยกันญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายตุลงเคยถวายเคยบอกให้ท่านทั้งหลายไว้ว่าการฟังธรรมนั้นคนเมืองเรามีลักษณะการฟังธรรมอยู่3ประเภทใหญ่ๆประเภทที่ฟังเอาเป็นพิธีหรือว่าฟังตามประเพณีอย่างเดือนยี่เพ็งเดือนสี่เพ็งเดือนหกเพ็งเข้าวาสาออกวาสาเดือนจีปีใหม่อันนี้ก็จะมีเทศธรรมทุกเทศกาลทุกงานมีธรรมอานิสงส์ของงานนั่นๆตัวปีใหม่ก็มีอานิสงส์ปีใหม่เดือนยี่ก็มีอานิสงส์เดือนยี่เพ็งเดือนสี่ก็มีธรรมอานิสงส์เดือนสี่อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ถ้าถึงเวลามาแล้วก็ปากันเตรียมจะไปปูจาฟังการเทศน์การธรรมวันนี้เพิ่นจะเทศน์ธรรมอานิสงส์ปีใหม่เนอะก็ไปกันแล้วก็ไปปูจาใส่กันเทศน์กันธรรมกันฟังไปจากนั้น
หู้เรื่องพ่องบ่หู้เรื่องพ่องฟังตัวไปพ่องอู้กันตัวไปพ่องเผลอบางคนบ่ได้ฟังเอาข้าวน้ำโภชนะอาหารใส่ภาชนะไปเอาไปฝากไว้อันฝากปูจากันทำน้อยนึกบ่ได้ฟังวันนี้มีงานจะต้องไปก็เลยเอาฝากไว้ทำตามประเพณีอันนี้ฟังทำตามประเพณีตามพิธีกรรมประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองประเภทนี้ฟังเพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ความขลังในพระธรรมเทศนาหวังเอาความศักดิ์สิทธิ์ความขลังของพระธรรมเทศนานั้นมาช่วยดลบันดาลให้ตัวเองมีความสุขความสบายขอให้ข้าพเจ้าได้มีอายุมั่นยืนยาวขอให้ข้าพเจ้าได้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงได้ตั้งใจฟังธรรมแล้วธรรมผูกนี้ขอดลบันดาลให้ข้าพเจ้ามีโชคมีลาภซื้อหวยงวดหน้านี่ก็ขอให้ถูกเน้อเผลอเอาเป็นแบบนี้ก็มีเนี่ยนี่ฟังเพื่อเกิดความศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่นว่าเทศธรรมสืบโหราชาตาส่งข้อสะเดาะนามเอาธรรมไปเทศอันนี้ก็ต้องการความศักดิ์สิทธิ์ของพระธรรมช่วยดลบันดาลให้ตัวเองประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจและต้องการอันนี้ก็ประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองประเภทที่หนึ่งฟังเอาพิธีฟังเป็นพิธีประเภทที่สองฟังหวังความศักดิ์สิทธิ์ความเป็นสิริมงคลเนื้อหาสาระมาอ่านกันบ่ฮู้บ่เข้าใจอย่างในธรรมที่เอาไปเทศสืบชะตาเนี่ยทำสลากาลิวิจาสูตรทุกเจ้าเทศพอจะท่องได้เนาะนะโมตัสสะจบแล้วก็เอวเมสุตังเอกังสัมมยังภะคะวาลาจะไกเหวิหารติกิจกุเตปะปะเตเป็นภาษาบาลีล้วนๆไปได้กึ่งได้กลางได้ค้อนแล้วก็จะมีคำแปลน้อยหนึ่งดูกาลาอานนท์ผู้ใดได้ตั้งใจฟังธรรมชื่อว่าสลากาลิวิจาสูตรย่อมจะมีอายุมั่นยืนยาวมีโภคะสมบูรณ์พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงแต่ว่าพอมาถึงตอนนี้แล้วบ่ฮู้เรื่องเพราะอย่างพ่อมัวสารวนสารเวอยู่กับการต้อนรับแขกพ่องการจัดเครื่องไตรยทานพ่องการจัดข้าวน้ำโภชนะอาหารพ่องวุ่นวายไปหมดในของสืบโหราชาตานั้นแต่ก็ขอให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ได้ฟังธรรมได้เทศธรรมผูกเนี่ยแล้วโอ้ดีจะมีความสุขความเจริญได้บ่ได้หมูแต่ขอไปก่อนขอให้ได้หวังว่าอย่างนั้นอันนี้คือฟังเพื่อเกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ประเภทนี้ประเภทที่สามประเภทนี้ฟังเพื่อให้เกิดสติปัญญาฟังเพื่อให้เกิดได้รับความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาของพระธรรมเทศนาเป็นภูมิปัญญาอันฉลาดลึกแลบสุขุมานของบรรพบุรพาจารย์ของหมู่เฮาทั้งหลายที่ได้ไปก้อนใกล้ไส้เอาน้ำธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอันมีอยู่ในพระไตรปิฎกและในที่ต่างๆเอาออกมาแทรกเอาออกมาแบ่งปันโดยวิธีการและกรรมวิธีหลายอย่างส่วนมากแล้วจะแทรกไปด้วยพระธรรมเทศนาหรือว่าคำสั่งคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งนั้น
แม้กระทั่ง วัดบางวัดทุกเจ้าอาจจะอู้บ่ได้เทศนาบ่เป็น แต่ก็ได้ฝากเป็นจารีตเอาไว้ ฝากไว้ที่พ่ออาจารย์ถ้าโอกาสเวรตาลหน่อยให้ว่าอย่างอีเนอในกรรมเวรตาลต่างๆเหล่านั้นส่วนมากจะแทรกจะแฝงไปด้วยน้ำธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าเรามาถึงในยุคนี้สมัยนี้ฤดูมันเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนสภาพอย่างทุกอย่างมันเปลี่ยนก็จึงทำให้โอกาสเวรตาลนั้นบ่ค่อยจะเข้าถึงจิตถึงใจของหมู่เฮาทั้งหลายสักเท่าใดเผลอๆบางคนยังบอกว่าจะไปเวรไปเวิร์นมันเนี่ยอย่างตายแล้วก็แล้วฮะก็จะตานก็ยกตานเหรอพิธีรีตองเยอะเสียเวลาจ้ามาตานกินอันนี้ก็เลยทำให้พิธีกรรมบางอย่างที่แทรกด้วยพระธรรมคำสอนนั่นจะขาดจะหายไปการเวรตาลของปอาจารย์ที่ใจเวรตาลงานศพงานคนตายงานตามหาคนตายอย่างเนี้ยเปิ่นจะมีการห้ำให้ว่าคนจะได้ว่าตายโดยเหตุมันหยังตายแล้วจะไปที่ไหนเนี่ยจะได้จะพ้นจากความทุกข์ความยากมีวิธีการอย่างใดที่จะทำให้เฮาเนี่ยพ้นจากความทุกข์จะได้จะแผ่เมตตาไปให้คนตายได้รับส่วนบุญส่วนกุศลเพิ่นจะแทรกจะแฝงไว้ในกรรมโอกาสเวรตาลกรรมสุมาคตาลต่างๆนี่คือการแสดงธรรมหรือว่าการเอาธรรมะออกมาแทรกมาฝังไว้ในพิธีกรรมต่างๆแม้กระทั่งการเลี้ยงผีเลี้ยงสางเลี้ยงผีปู่ย่าเลี้ยงผีขุนน้ำเลี้ยงผีฝายมัดมืองัวมัดมือควายเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นพิธีที่เปิ้นจะแทรกเอาน้ำธรรมคำสอนไปฝังไว้ไปฝากไว้ในพิธีกรรมต่างๆเหล่านั้นเพราะเปิ้นมองหันแล้วว่าคนเมืองเฮาคนไทยคนเมืองเฮานี่จะขาดพิธีกรรมบ่ได้ขาดจารีตประเพณีบ่ได้ถ้าขาดแล้วก็เป็นอันว่าหมดกันอย่างในยุคนี้สมัยนี้เขาจะหันว่าบางคนนี่ไม่มีศาสนาไม่นับถือศาสนาใดๆทั้งสิ้นแล้วก็คำสอนนั้นบ่มีความหมายพ่อแม่บ่มีบุญมีคุณเข้าไปถึงบุญละใครย่าจะได้ก็ย่าใครทำจะได้ก็ทำเพราะว่าได้เอาหลักธรรมคำสอนออกไปจากจิตจากใจของเยาวชนของคนตั้งแต่ตัวน้อยๆตั้งแต่ประถมอนุบาลประถมหมู่นี้บ่ได้เน้นเรื่องคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนกับปู่ย่าตายายของเราได้ทำมาแต่ก่อนเพิ่นมีหลักสูตรอยู่ในโรงเรียนต่างๆก่อนจะเข้าโรงเรียนจะย่าจะใดแล้วก็เคารพธงชาติเนี่ยจะได้ไหว้พระเนี่ยจะได้มาลาเหมือนลุนนี่ทำท่าจะไปเอาเนี่ยเอาอย่างแต่ก็ข้ามอย่างมาได้ต่อเนื่องแล้วก็ผลที่มันจะได้ก็มีน้อยเพราะมันมาได้ซึมซับตั้งแต่เล็กแต่น้อยปรากฏออกมาเป็นจะได้เขาก็หันอยู่สังคมปัจจุบันนี้เป็นจะได้ความเคารพนับถือบิดามารดาครูบาอาจารย์พ่ออุ้ยแม่อุ้ยหายไปกึ่งต่อกึ่งส่วนที่จะหายไปก็คือคนอยู่ในวัยนั่นรุ่นนั่นฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าลูกฆ่าเมียฆ่าได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะบริบทของสังคมมันเปลี่ยนไปอย่างนี้ก็เนื่องจากการขาดศีลขาดธรรมนั่นเองพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพุทธทาสบอกว่าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศเขาก็เริ่มหันผลตั้งแต่เล็กแต่น้อยไปละ
หันไปแต่น้อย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 ถึงเมื่อถึงวันเนี่ยก็หวาดระแวงอยู่เหมือนกันอู้ไปอู้มาเนี่ยดีบ่ดีมาถูกใจเขาอาจจะฆ่าสักวันหนึ่งก็ได้ก็เป็นอย่างนี้ เนี่ยจะได้ครูบาอาจารย์เปิ่นมองหันการไก่อย่างอี้ก็จึงแทรกพระธรรมคำสอนไว้ในพิธีกรรมจารีตหีดห้อยต่างๆคนเฮายังละหีดละห้อยบ่ได้เตือยังมีการสืบโหราจาตายังมีการเลี้ยงผีเลี้ยงสางในเมื่อละบ่ได้ก็เป็นอย่างยังมีการส่งข้อสะเดาะนามส่งข้อบ้านส่งข้อวัดอย่างเนี้ยมาก่อนนี่ถ้าจะส่งข้อนี้ให้พออาจารย์ขึ้นไปเป็นบ้านไปส่งข้อบ้านหมอนั่นส่งข้อเสร็จแล้วก็ปลดขันตั้งลงมาเจาะให้น้อยจิบให้น้อยหลายบ้านก็หลายจิบ10 บ้านก็10 จิบ20 บ้านก็20 จิบพอถึงบ้านหลังสุดท้ายมาไปบ่ได้แล้วตูได้หามเพราะว่ามันไปบ่ได้อันนี้ก็การส่งเคราะห์พระสงฆ์สังฆเจ้าเฮามาในยุคนี้หันว่าในเมื่อจะเป็นอย่างนี้ก็เอาอย่างนี้ก็ได้เอาพิธีทางศาสนาเข้าไปแทรกจะมีการส่งเคราะห์บ้านส่งเคราะห์เมืองแล้วก็ได้ก็ขอทุกเจ้าไปร่วมพิธีทุกเจ้าไปก็หลายตนหลายองค์ก็ช่วยกันเจริญพุทธมนต์ปัดข้อไล่ข้ออ้างเอาพระสูตรต่างๆที่มีในพระไตรปิฎกแล้วก็เอามาให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ยินได้ฟังเกิดเหตุเพศภัยอันบ่เหมาะบ่สมปรึกษาพระสงฆ์สังฆเจ้าก็ได้ทำพิธีการสืบโหราจาตาทรงเคราะห์สะเดาะนามแล้วก็มีการสวดเจริญพระพุทธมนต์อันนี้ก็แทรกพระสธรรมเข้าไปในพิธีกรรมอันนั้นมีการเทศธรรมอันยังทำโลกาวุธิกาทำเจยสังคหกาทำสลากลิวิจาสูตรกาทำเจยตัง7 กาเอามาเทศเป็นการปลอบจิตปลอบใจให้ศรัทธาญาติโยมได้หายจากความวิตกกังวลต่างๆมันจะช่วยได้บ่ได้นะแหมเรื่องนู่นแต่ที่ได้ทำไปนั่นก็แหมเรื่องขอให้ได้ทำขอให้ได้ยะวันนี้เขาได้ปากันมาปูจาฟังพระรัตธรรมเทศนาชื่อว่ามหาเวสสันดรชาดกอันนี้ก็เป็นข้อที่การฟังธรรมข้อที่3ประเภทที่3ฟังเพื่อให้เกิดสติปัญญาจึงได้จัดธรรมวัดไว้เป็นหมวดเป็นหมู่แรกก็มีการเทศธรรมอานิสงส์เวสสันตระอานิสงส์เวสสันดรว่าถ้าได้ฟังธรรมมหาเวสสันดรแล้วจะได้อานิสงส์อย่างใดก็ได้บอกไปแล้วเอาย่อๆสั้นๆผู้ใดได้ตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยจะได้มีความสุขกายสุขใจจะได้เป็นปัจจัยต่อไปภายหน้าอย่างน้อยๆถ้าพบนี้จากนี้บัดนั้นได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลก็จะมีเชื่อแห่งพระธรรมเทศนาเชื่อแห่งพระเวสสันดรติดไว้ในขันธสันดานของเฮาเกิดในภพใดชาติใดก็จะมีความอยากจะได้ยินอยากจะได้ฟังอยากจะได้บูชาพระธรรมเทศนาอันชื่อว่ามหาเวสสันดรนี้ติดอยู่ในขันธสันดาน ของเฮาตลอดไปทุกภพทุกชาติจนกว่าจะพบกับพระศรีอริยเมตไตรในภายภาคข้างหน้าความจริงก็อยากจะเล่าอยากจะเล่าประวัติของพระเวสสันดรก็ไหนๆก็ประเดี๋ยวนี้ก็มาเป็นตนสุดท้ายเร็วนี้4 โมงลูกจากนี่ไปเวียงป่าเป้า2 ชั่วโมง4 5 6แต่คืนแล้วลูกจากดอยสะเก็ดปีกไปถึงเวียงป่าเป้าเที่ยงปลายวันนี้ก็สักเที่ยงปลายก็ได้อยู่ก็
อยู่ในที่นี้ไม่ไปฟังบ่ไม่ไปฟังก็นั่งเทศให้เก้าอี้ฟังก็ได้ แต่ว่าคนอยู่ทางบ้านเป็นยังมีอยู่เพราะฉะนั้นการเทศธรรมนี่ก็จึงมาได้เทศไปเลยตั้งใจจะเทศตั้งใจจะอู้ในโอกาสนี้ต่อไปนี้ก็จะขอถวายความเคารพถวายความแนวความคิดไหว้กับพระเดชพระคุณท่านพระคุณเจ้าทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งครูบาอาจารย์ที่เป็นเจ้าอาวาสก็ดีที่รักษาการที่จะไปเป็นเจ้าอาวาสตั้งหน้าก็ดีตลอดจนถึงพระสงฆ์องค์เนนที่จะได้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาไปในวันข้างหน้าที่จะได้มีการจัดให้มีการเทศน์ธรรมมหาเวสสันดรการเทศน์ธรรมมหาเวสสันดรเพื่อเป็นการเอาเรื่องราวของพระมหาเวสสันดรผู้ได้สร้างบารมีครบ30 ทัศจาดสุดท้ายแล้วก็พอตายจากพระเวสสันดรก็ไปเกิดบนสวรรค์ไปเป็นเทวบุตรอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตเทพบุตรเป็นดุสิตเทพบุตรอยู่หั่นหลายขวบหลายปีเมินนานนักแก่ จนกระทั่งมาถึงสมัยของในยุคของหมู่เฮาทั้งหลายเนี่ยยุคเนี้ยยุค 2,000 กว่าปีเนี่ยเพิ่นเรียกว่าภัตตกัปนี่นะเจ้าชายว่าเทวบุตรที่เป็นพระเวสสันดรนั่นไปเกิดเป็นเทวบุตรได้รับกำเชิญจากพระยาอินทร์บอกว่าเวลานี้มนุษย์โลกต้องการคนที่จะไปโพธมนุษย์ชาวโลกเมื่อได้รับความสุขความสบายเมื่อพ้นจากความทุกข์จึงขอเชิญสันดุสิตเทพบุตรลงไปประสูติในพระครรภ์ของมารดาในเมืองมนุษย์สันดุสิตรับนิมนต์จากพระอินทร์ก็ลงมาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะในวันเดือน8 เพ็งในวันเดือน8 เพ็งที่สวนลุมพินี เมื่อได้เกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะแล้วมีความมุ่งมั่นที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไปศึกษายังสำนักอาจารย์ต่างๆมาเป็นที่พออกพอใจหาคำตอบบ่ได้ว่าเนี่ยจะได้จะพ้นจากความทุกข์เนี่ยจะได้จะพ้นจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายอาจารย์ทั้งหลายให้คำตอบบ่เป็นที่พอพระทัยของเจ้าชายสิทธัตถะก็เลยปลีกตัวออกไปบำเพ็ญซอกหาเอาคนเดียวในที่สุดก็ไปนั่งอยู่พื้นต้นไม้สลีมหาโพธิ์ในคืนวันเดือน8 เพ็งคืนวันเดือน8 เพ็งวันเดียวกันถึงวันที่พระพุทธเจ้าชายสิทธัตถะประสูติก็ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้แล้วก็เอาพระธรรมคำสอนนั้นมาสั่งสอนยังพระสงฆ์นิกรทั้งหลายเพื่อได้รับรู้รับทราบถึง วิธีการที่จะทำอย่างไรจะทำให้พ้นจากความทุกข์ความยากเมื่อตรัสรู้แล้วก็ได้ไปประกาศพระพุทธศาสนาในเมืองต่างๆอันดับแรกก็ตั้งแต่เมืองราชคฤห์เป็นต้นไปพอไปถึงเมืองราชคฤห์แล้วพระเจ้าสุโธทนะอยู่เมืองกบิลพัสดุอยากจะฟังธรรมว่าบัดเดี๋ยวนี้เจ้าชายสิทธัตถะซึ่งเป็นพระโอรสของเราเนี่ยได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าสั่งสอนหมู่เจ้าบ้านเจ้าเมืองทั้งหลายนับร้อยนับพันนับหมื่นแต่จะได้บ่มาบ้านเมืองกบิลพัสดุก็จึงส่งคนไปนิมนต์พระเจ้าชายสิทธัตถะหรือว่าพระพุทธเจ้าให้มาที่เมืองกบิลพัสดุแห่ง2 เดือนเขาจะไปที่เมืองกบิลพัสดุพระเจ้าสุโธทนะ
ดีอกดีใจ จึงจัดสั่งให้มีการเตรียมการต้อนรับพระพุทธเจ้าพร้อมกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ จึงจัดเตรียมสถานที่ที่เป็นสวนหลวงที่ว่านิโคธารามเป็นสวนหลวงอันมีบริเวณกว้างขวางเพียงพอที่จะรองรับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ จึงประกาศให้พี่น้องเจ้าบ้านเจ้าเมืองทั้งหลายว่าพระพุทธเจ้าจะเสด็จเข้ามาสู่กบิลพัสสเนอให้ปากันประดับตกแต่งบ้านจองห้องหอของตนให้ดีให้สะอาดถนนหนทางอันใดบ่ดีบ่งามก็จัดการให้เรียบร้อยประดับธงทิวให้มันดีประดับฟืนประดับไฟให้มันเหมาะสมเนี่ยที่ถ้ามีการเทศน์ธรรมมหาจารย์นี่เขาจะหาว่าสมัยก่อนเพิ่นจะมีการประดับธงทิวหน้าบ้านหน้าจองมีกรมมีไฟมีการบะเป้าเอามามัดมาห้อยเอาดอกไปห้อยเป็นพวงมาลัยดอกกัมพูจูมัดเป็นสายเป็นสายแล้วก็มีกรมหูกระต่ายตั้งไว้หน้าบ้านหน้าจองถึงวันเดือนยี่เป็งมักจะทำกันอย่างนั้นก็สืบเนื่องมาจากที่ว่าพระเจ้าสุโธทนะได้สั่งให้พี่น้องชาวบ้านประดับตกแต่งบ้านจองห้องหอให้ดีเพราะว่าจะต้อนรับขบวนใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระพุทธองค์ได้มาถึงเมืองกบิลพัสแล้ววันนั้นจะเทศน์ธรรมให้แก่พระพยุรญาติทั้งหลายได้ฟังพระพยุรญาติทั้งหลายผู้ที่เป็นเฒ่าเป็นแก่ก็มีทิฏฐิมานะว่าพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ไปที่ไหนก็ละอ่อนแต่ว่ามันซื้อนี่ก็ลูกหลานเฮานี่แล้วเหรอยังหนุ่มยังน้อยอยู่นี่จะมาแสดงความเคารพนับถือมาแสดงการกราบการไหว้มาแสดงการลุกลับการต้อนรับพระพุทธองค์มองหันว่าโอ้คนเหล่านี้ยังมีทิฏฐิมานะอยู่จะแสดงธรรมนี่บ่สมควรแน่นอนพระพุทธองค์ก็จึงทรมานพวกพยุรญาติผู้ใหญ่ทั้งหลายด้วยการเหาะขึ้นไปบนอากาศแล้วแสดงอิทธิปาฏิหาริย์หมู่พระพยุรญาติผู้ใหญ่ทั้งหลายหันความวิเศษของเจ้าชายสิทธัตถะหรือว่าของพระพุทธเจ้าอย่างอันแล้วก็พากันยกมือขึ้นไหว้สาเจ้าเป็นผู้วิเศษแต่รู้นี่ลูกกูหลานกูนี่นะก็เลยยกมือขึ้นไหว้พระพุทธองค์ก็เสด็จลงมาจากหน้าภาอากาศแล้วก็พระอินทร์หันอากาศอย่างอ้างก็เลยเนรมิตให้ฝนหาพิเศษตกลงมาเป็นฝนหาแก้วเพิ่นว่าฝนหานี้มีสีเหมือนสีน้ำครั่งสีแดงเหมือนสีของทับทิมแดงตกลงมาในท่ามกลางหมู่มวลชนทั้งหลายคนบางคนไข้เปี้ยก็เปี้ยบางคนบ่ไข้เปี้ยฝนก็บ่ตกใส่ก็บ่เปี้ยแล้วก็เป็นฝนที่ตกลงมาแล้วบ่ทำให้พื้นแผ่นดินในบริเวณนั้นชื้นแฉะเมื่อฝนยั่งแล้วก็แห้งไปเลยแต่บ่มีขี้ฝุ่นนี่จึงเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทั้งหลายที่ไปในสถานที่นั้นก็พากันมาอู้กันว่าโอ้ฝนหานี่อย่างมาแปลกประหลาดเนาะสีก็แดงปลายบ่พอไผไข่เปี้ยก็เปี้ยไผบ่ไข่เปี้ยก็บ่เจอฝนก็บ่เสด็จก็ไปหาก็บ่เปี้ยกำแล้วตกแล้วก็บ่เปี้ยบ่ทำให้ขี้ดินเป็นขี้เปอะขี้ปุงขี้เปอะขี้ฝุ่นขี้เปอะขี้ปุงบ่ติดเท้าบ่ติดตีนเลยแม้แต่น้อยเหมือนกับบ่มีอย่างขึ้นแต่ก็บ่มีขี้ฝุ่นละอองที่จะปิวขึ้นมาเป็นเรื่องแปลกประหลาดพระพุทธเจ้าได้ยินเข้าใส่ก็เลยถามว่าทุกเจ้าเธอเขาอู้กันด้วยเรื่องอะไรอย่างพระพุทธองค์เมื่อถามแล้วทุกเจ้าตนฉลาดก็ยกมือขึ้นไหว้สาข้าแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายมาอู้กันเรื่องฝนตะกี้ที่ตกลงมามันแปลกประหลาดพระเจ้าค่ะแปลกประหลาดขนาดนักบ่เคยหู้บ่เคยหันมาก่อนสีก็เหมือนมันฝนทั่วไปน้ำก็เหมือนมันฝนทั่วไปสภาพบริเวณอากาศก็เหมือนฝนทั่วไปพระพุทธองค์บอกว่าภิกษุทุกเจ้าทั้งหลายอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายฝนนี้เพิ่นเรียกว่าฝนบุคลปัตย์ไม่ใช่ตกครั้งนี้ครั้งเดียวสมัยเมื่อเฮาเป็นพระเจ้าเวสสันดรชาติสุดท้ายก่อนที่จะมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยฝนหานี่ก็เคยตกมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วพระพุทธองค์ก็ตุ้มหิภาวะบ่ปากยุดไว้เพื่อจะเป็นปัญหาให้ทุกเจ้าทั้งหลายต่อยอดพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าและอุบาสกอุบาสิกาก็นึกว่าจะได้ฟังแต่พระพุทธเจ้าซ้ำยุดเนี่ยก็เลยปากันยกมือไหว้สาคาแด่พระพุทธเจ้าเรื่องที่พระพุทธองค์บอกว่าฝนหานี่เคยตกมาครั้งหนึ่งสมัยเมื่อเป็นพระเวสสันดรแล้วข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายบอกอาจจะหู้ได้ว่าเคยตกที่ไหนเมื่อใดและมีลักษณะเป็นอย่างไรเพราะเหตุใดฝนจึงตกขอพระพุทธองค์ได้ทรงอธิบายทรงเล่าเรื่องเก่าเรื่องหลังให้ผู้ข้าทั้งหลายได้ฟังจิมเตอะพระพุทธองค์ก็ได้เริ่มต้นเทศนามหาเวสสันดรชาดกตั้งแต่เวลานั้นพระภิกษุสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาตลอดจนถึงพระปยุรญาติทั้งหลายได้ยินได้ฟังอันนี้คือที่มาของคำว่ามหาเวสสันดรพระพุทธองค์ได้เริ่มเทศมหาเวสสันดรบอกว่าฟังต่อเนาะเอาให้มันจบก็ว่าจะเอาไว้ฟังวันพุธจะเริ่มต้นถ้ามาเล่าเองประเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ฟังก็อันพุธบางคนจะล้อมแลมนี่ได้ยินได้ผมไปก็ได้เนี่ยก็เอาเห็นหน่อยไหนๆก็ได้มาไก่ละพระพุทธองค์ก็เท่าความว่าในอดีตการเมื่อย้อนไปหลายกัปหลายพันหลายหมื่นหลายแสนปีมีเทวดาตนหนึ่งชื่อว่าพุทธดีได้ไปเป็นอัครมเหสีของพญาอินทร์พุทธดีนี่ที่จะไปเป็นมเหสีของพญาอินทร์นั่นได้สร้างบุญไว้อย่างใหญ่หลวงมีครั้งหนึ่งพระนางพุทธดีได้เกิดเป็นลูกสาวของเจ้าพญาแล้วก็เป็นลูกสาวสองคนมีลูกสาวสองคนที่หนึ่งชื่อว่าสุธรรมาคนที่สองจำชื่อไม่ได้ชื่ออย่างไปหูคนถึงสองคนนั่นได้รับบรรณาการจากหัวเมืองต่างๆได้เอาผงแก่นไม้จันทร์เป็นเรียกว่าผงแก่นจันทร์แดงมาถวายมีกลิ่นหอมขนาดนักนะมามอบมาปั่นให้พญาเจ้าเมืองก็เอาให้ลูกสาวถึงสองก็ได้เอาไปถวายพระพุทธเจ้าเอาไปถวายพระพุทธเจ้านี่ไม่ได้ถวายกับมือพระพุทธเจ้ากำลังเดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่พระนางก็ได้นางลูกสาวของเศรษฐีก็ได้เอาแก่นจันทร์นี่ไปหวานไปอุยรอบกุฏิของเพิ่นหอมไปว่าถวายน้ำหอมบ่ได้บุญข้อนี้เป็นข้ออ้างเนอะแต่ว่านางเอาไปถวายแล้วก็ตั้งความปรารถนาไว้ว่าข้าพเจ้าได้ถวายแก่นจันทร์หอมข้างนี้ขอมีความปรารถนาเกิดมาในภพหน้าชาติใดภพหนึ่งขอให้ได้เป็นแม่ของพระพุทธเจ้าสักภพสักชาติหนึ่งเตอได้เป็นพระมารดาของพระพุทธเจ้าอีน่ะพอนางได้อธิษฐานอย่างนั้นพระพุทธเจ้าเปิ้นก็ปั่นปอนอิชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเม
ความปรารถนาของนางจงสำเร็จพอนางตายไปก็ได้ไปเกิดเป็นอัครมเหสีของพระอินทร์มีชื่อว่าพุทธดีพุทธดีอยู่บนสวงสวรรค์ได้เมื่อนานนักแก่จนหมดอายุไขบนสวงสวรรค์พระอินทร์หันว่าโอ้พระนางพุทธดีนี่จะหมดอายุจากสวรรค์จะได้ไปปฏิสนธิในเมืองมนุษย์จะได้จุติตายจากเมืองสวรรค์ไปเกิดในเมืองมนุษย์ก็เลยห้องนางพุทธดีมาบอกว่าพุทธดีเธอมานี่ก่อนมาเดี๋ยวนี้นะเขาดูแล้วว่าเธอนี่จะอยู่บนสวงสวรรค์นี่บ่ได้ละลักษณะปากดเหือนมีดอกไม้ติบเหี่ยวมีผิวพรรณหมอกมนหมองมีเหงื่อใครน้ำลายมีเหงื่อน้ำเหงื่อไหลมีเครื่องประดับมนเล่าเศร้าหมองบ่เปล่งปลั่งเหมือนแต่ก่อนแล้วแสดงว่าเธอหมดบุญในบนสวรรค์เพื่อเธอลงไปเกิดในเมืองมนุษย์เถอะนางพุทธดีก็บอกว่าถ้าจะไปเกิดในเมืองมนุษย์เนี่ยข้าพระพุทธเจ้าข้าพระเจ้าจะขอมอมฉันจะขอพร10 ประการพระเจ้าค่ะพระอินทร์ก็บอกว่าเธอขอมาได้เลยแล้วฉันจะประทานพรให้พระนางพุทธดีก็ขอพุทธดีเทพบุตรเทพธิดาก็ขอพร10 ประการจากพญาอินทร์มีอันยังปล่ำปเหลือนั่นฟังวันผูกเนอะทศพรมาฟังวันนี้ถึงจะฟังได้ก็จำมาได้เสี่ยงบอกละพอได้พร10 ประการจากพระอินทร์แล้วก็ลงมาเกิดในเมืองมัทธราชเป็นลูกสาวของพญามัทธราชอายุได้16 ปีพระเจ้าสนใจก็เลยเชิญมาเป็นพระมเหสีเมื่ออยู่ด้วยกันมาได้หลายครบหลายปีพระนางพุทธดีก็จะได้ไปแอวตรวจเยี่ยมดูตลาดนัดต่างๆในเมื่อไปถึงระหว่างกลางทางพระนางก็ได้ประสูติลูกออกมาลูกคนนั้นจึงให้ชื่อว่าเวสสันตระแปลว่าผู้เกิดในระหว่างการเดินทางในระหว่างทางของปอก้าเมื่อเจริญวัยใหญ่ขึ้นมาได้16-17 ปี20 ปีพระเจ้าสนใจก็เลยมอบอับราชสมบัติต่างๆให้แล้วให้พระเวสสันดรได้ครองราชสมบัติแทนป่อก็มีการบริจาคติ๊กให้ทานสิ่งนั่นให้ทานสิ่งนี้แปลงสภาพแปลงลงทุมลงทานไว้ในที่ต่างๆจบไป2 ภูกแล้วนะโยมทั้งหลายจบไป2 ภูกแล้วแล้วพอถึงภูกนี้ภูกที่3หิมพานต์ตานาขันธ์ภูกที่3ตานาขันธ์พญาเวสสันตระได้ให้ทานทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งจ้างมงคลที่เป็นจ้างกู้บ้านกู้เมืองกู้บารมีของพระองค์ก็บ่เสียดายเจ้าเมืองคลิงคราชเกิดทุกข์พิกภัยเกิดความแห้งแล้งภายในเมืองได้ยินข่าวว่ามีจ้างปัจจัยนาเคนจ้างปัจจัยนาคหรือปัจจัยนาเคนทุกปีระวังเนอะมันใช่ปัจจัยนาคานะปัจจัยนาเคนเอาได้ยินว่าจ้างตัวนี้ถ้าไปที่ไหนบ้านเมืองจะมีความเจริญรุ่งเรืองและน้ำว่าสายฝนจะตกต้องตามฤดูกาลพญากลิงกราชก็เลยส่งพราหมณ์ผู้เป็นทูตไปขอจ้างปัจจัยนาเคนพระเวสสันดรก็อนุญาตให้เพราะเพิ่นมองการไกลนี่ได้เมื่อเจ้ากลิงกราชได้รับความสุขความสบายแล้วบรรณาการในอย่างต่างๆจะหนีไปไหนก็ต้องเข้ามาหาเมืองเจตุดรในแนวนอนอย่างเมืองเจตุดรเป็นเมืองน้อยกว่าเมืองกลิงกราชนี่ถ้าเอาบ่ฮื้อและยุ่งเนี่ยจะต้องเกิดศึกสงครามก็เลยให้จ้างปัจจัยนาเคนไป
เมื่อจ้างประจนาเกณฑ์เข้าไปถึงเมืองกลิงกลาดน้ำฟ้าสายฝนตกต้องตามฤดูกาลเป็นที่พออกพอใจของเจ้าเมืองกลิงกลาดเป็นอย่างยิ่งแต่บอกเป็นที่พออกพอใจของเมืองสี่พีของเจ้าบ้านเจ้าเมืองบอกว่าพระเวสสันดรฮื้อตาลนอกล่ำไปลาตำล่าฮื้อตาลเผียจ้างอันเป็นมงคลต่อไปบ้านเขาจะเป็นบ้านแห้งเมืองแล้งเคยเป็นมิตรเคยเป็นสัมพันธ์กันมาอย่างดีอาศัยเหตุบางอย่างจะได้ว่าต้องไปตัดฝืนตัดไฟพี่น้องเจ้าบ้านเนี่ยมาแก้ไขด้วยวิธีอื่นอันนี้ก็เมื่อเจ้าบ้านบ่พอใจเนี่ยจะได้ไปฟ้องพญาพระเจ้าสนใจบอกว่าพระเจ้าสนใจพระเวสสันดรนี่บ่ไหวละขืนอยู่ต่อไปวันหน้าจะยกบ้านยกเมืองให้เขาแน่นอนใครมาขอบ้านขอเมืองขอราชบัลลังก์ก็จะฮื้อหมดแหละโอ้ถ้าอย่างนี้บ่ไหวละขอให้พระเจ้าสนใจเนี่ยไล่พระเวสสันดรให้ไปอยู่ในป่าเนี่ยพระเวสสันดรก็ได้รับพระบัญชาจากพระเจ้าสนชัยก็บอกว่าขอน้อมรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมจะให้หม่อมฉันไปอยู่ป่าหิมพานต์เขาวงกฏหม่อมฉันก็ยินดีที่จะไปในเมื่อเจ้าบ้านเจ้าเมืองขอบาหารดีอาหารชอบโดยพระองค์ก็ยอมที่จะไปแต่ก็มีเงื่อนไขน้อยหนึ่งไปวันนี้บ่ไปเถอะจะขอไปวันพุธวันเฮอขอเวลาทำคืนหนึ่งก่อนที่จะไปเนี่ยหม่อมฉันจะขอถวายทานอย่างไหนละ700ค่ายิง700ค่าจ่าย700จ้าง700มา700อันยังแถมหลายอย่าง700เรียกว่าสัตตมหาสดกมหาทานสัตตสดกมหาทานทานอย่างละ700ถ้าได้ทานแล้วหม่อมฉันก็จะไปเมื่อพระเจ้าสนใจหันว่าพระเวสสันดรอู้จริงทำจริงก็จึงอนุญาตเธอจะทานอะไรก็ทานแล้วขจายไปเด้อจะไปให้เจ้าบ้านเจ้าเมืองขอเอาค้อนเอาไม้มาไล่นะพระเวสสันดรก็เลยทานอย่างละ700เสร็จแล้วก็ขี่ม้าขี่ราชรถออกจากเมืองไปหิมพานต์จบต่อไปมณปเวทมณปเวทจะขึ้นแล้วเนอะกันที่สี่มณปเวทเมื่อพระเวสสันดรเดินทางไประหว่างเมืองเชตุดรจะไปเมืองจะไปเมืองลืมชื่อไปแล้วบอกว่าเนาะเมืองเจตราชจะไปเมืองเจตราชในระหว่างทางนั้นมีพราหมณ์อยู่มีพราหมณ์ขี้ขอมาอยู่3-4 คนด้วยกันบางคนก็บอกว่าข้าพเจ้าเป็นคนยากจนพระองค์ได้ขี่รถขี่ม้ามาข้าพเจ้าขอม้าให้เถอะพระเวสสันดรก็ฮื้อม้าว่าพราหมณ์บางคนก็บอกว่ารถนี่จัดงามขอรถให้เถอะพระเวสสันดรก็เอารถฮื้อไปเนี่ยรถเทียมม้าที่จะขี่เข้าเขาวงกฏพระเวสสันดรก็ประทานอนุญาตถวายมอบเป็นทานให้แก่พราหมณ์ผู้มาขอก็เลยเดินเท้าเปล่าทั้ง4 พระองค์ก็มีพระเวสสันดรพระนางมัทสีผู้เป็นอัครมเหสีแล้วก็พระนางเจ้าชายกันหาเจ้าชายชาลีและเจ้าหญิงกันหา4 พระองค์4 กษัตริย์จึงเดินจากเมืองเจตุดรผ่านเข้าไปในเขตของเมืองเจตราชเมืองมาตุลนครเมื่อไปถึงกลางเมืองเพื่อไปถึงชายเมืองหิมเมืองราชทูตได้ไปรายงานราชทูตราชบุรุษได้เข้าไปรายงานพระเจ้าเจตราชว่าบัดเดี๋ยวนี้พระเจ้าเวสสันดรหนีออกจากบ้านจากเมืองผ่านมาทางนี้กลัวว่าจะเป็นพิษเป็นภัยก็จึงไปรายงานพระเจ้าเจตราชพระเจ้าเจตราชออกจากพระราชวังมาถึงก็มาต้อนรับพระเวสสันดรจวนให้พระเวสสันดรว่าอยู่ด้วยกันนี้เถอะเมืองเจตราชเนี่ยมันต้องไป
เขาวงกฏคีรีมันไกลไปบ่พอก็หนทางไปก็ยากมันจะต้องลำบากลำบนหลายอันหลายอย่างพระเวสสันดรบอกว่าโอ้บ่ได้ข้าพเจ้าได้ตั้งใจจะไปเขาวงกฏแล้วจะต้องไปสู่เขาวงกฏไม่ได้ความปรารถนาดีของท่านข้าพเจ้าขอรับด้วยใจเสร็จแล้วพระเจ้าเจตราชก็เลยตั้งให้พานเจตบุตรบอกว่าพานเจตบุตรเธอเป็นคนรักษาประตูบ้านประตูเมืองนะสมัยก่อนเขาทหารจั่งซอถ้าถึงเวลาแรงๆนี่ซอเก็บนกถ้าซอเก็บนกนี่จะต้องมีนายอายนายอายนั่นก็คือนายพานเจตบุตรนั่นเองมาคอยเกิดหนทางไว้บ่ฮือผู้ที่จะล่วงล้ำเข้าไปรบกวนพระเจ้าพญาเวสสันดรพญาเวสสันดรก็จะเข้าป่าไปตอนนี้ทำมหาเวททำมนาปเวทจบลงเพียงตะวีต่อไปย้อนเข้าไปถึงเมืองกลิงกลาดแห่งกรรมหนึ่งทำผูกที่5เมืองกลิงกลาดเมื่ออุดมสมบูรณ์แล้วทีนี้มีพราหมณ์ผู้ขอคนหนึ่งขอทานไปจนกระทั่งได้ทองคำมากมายพอสมควรจะเอาไว้กับตัวก็เป็นอันตรายก็เลยเอาไปฝากไว้กับเพื่อนนึกว่าฝากทองคำไว้แล้วกับเพื่อนเมื่อมาหลายวันหลายขวบหลายปีเพื่อนหันว่าอุพามมันบ่มาหาสักเตือก็เลยเอาทองคำไปจกไปจ่ายจนเสี่ยงจนซ้ำตกมาลุนแหมสักจำล่ำหลายวันหลายเดือนอุพามก็ปิกเข้ามาถึงแล้วก็มาทวงเอาทองคำที่ได้เอาฝากเอาไว้2 เท่าก็บ่สามารถที่จะเสาะหาเงินได้ตันอุพามก็จะเอาติ๊กข้าจะเอาบาเดียวเนี่ยจะเอาไปซื้อกินข้าวข้าสั่งแก็บมาส่งแล้วเดี๋ยวมันจะมาเอาเนี่ยก็เลยบอกว่าเอาเอกละกันมาเดี๋ยวนี้ข้ามีลูกสาวอยู่คนหนึ่งข้าจะเอาลูกสาวของข้าเนี่ยไปจ่ายกาหนี้ที่เอาคำของผู้พามไปจ่ายผู้พามจะยอมก่อนผู้พามก็บอกว่าไหนพอแล้วงามก็บังงามนี่2 เท่าก็เลยห้องลูกสาวมาคู่ความจำเป็นให้ลูกสาวได้ฟังลูกสาวก็ยินยอมปฏิบัติตามคำพ่อคำแม่ไปอยู่โดยผู้พามไปขอเข้าขอน้ำขอสตุ้งสตางค์ทิกแล้วนางผู้ที่เป็นลูกสาวของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าถึง2นั้นชื่อว่าอมิตตาเมื่อได้รับไปเป็นภริยาของปู่พามแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างดีจนเป็นที่อิจฉาของมือพี่น้องชาวบ้านว่ามันเนี่ยได้ทำได้ทำเป็นเหมือนกับว่าเป็นกุลสตรีปฏิบัติพัดโผผู้เป็นสามีอย่างดีตลอดจนถึงดูแลบ้านจองห้องหอบ่ให้ขาดตกบกพร่องน้ำกินน้ำใจเข้าน้ำโภชนาอาหารถึงเวลาก็ได้กินพี่น้องชาวบ้านทั้งหลายหันก็เกิดความรำคาญอิจฉาริษยาแล้วก็พากันไปใส่ไล่ป้ายสีแล้วก็หาวิธีการต่างๆจะให้อมิตตาหนีละพรากจากปู่พามไปโดยวิธีการต่างๆวันผูกพลังพอวิธีใดพ่องพลัมพเลือในที่สุดนางอมิตตาก็บอกว่าปกวิพรามเขาอยู่ด้วยกันนี่คงจะลำบากแน่นอนขอให้ปกวิพรามไปเสาะหาลูกจ้างมาดีกว่าข้าพเจ้าได้ยินมาว่าพระเวสสันดรมีลูก2 คนไม่ยิงคนประชายคนเป็นละอ่อนหน้าฮักปกวิพรามไปขอมาเด้อเปิ้นถึงฮือหมดขอมันยังเปิ้นก็จะฮือหมดควักเอาแกนตาออกฮือถ้ามีคนไปขอเปิ้นก็จะฮือเพราะฉะนั้นละอ่อน2 คนนี่ผู้พรามไปขอได้เปิ้นถึงจะฮือผู้พรามก็ตกลงเข้าไปป่าไม้หิมพานต์เดินทางไปถึงก็ไปปะใส่พานเจตบุตรที่ว่าตะกี้ที่พระเจ้าเจตราชตั้งไว้เป็นผู้รักษาประตูเมืองหลอกพานเจตบุตร
จนพันเจตบุตรยอมเชื่อก็เปิดหนทางให้ไปเปิดหนทางให้ไปผู้พราหมณ์ก็เดินทางเข้าป่าเข้าดงไปทำผู้นี้ชื่อว่าจุลปนเมื่อไปถึงกลางป่ากลางดงแล้วไปพาใส่อารมณ์ติโยของพระฤาษีพระฤาษีตนนั้นมีชื่อว่าอจุตฤาษีอจุตฤาษีได้ฟังคารมคมคายของผู้พราหมณ์ว่ามันมีคารมดีเนี่ยได้ฟังคารมคมคายของผู้พราหมณ์ก็หลงเชื่อว่าผู้พราหมณ์นี้จะเข้าไปนิมนต์พระเวสสันดรคือปิกบ้านปิกจองอจุตฤาษีเมื่อเชื่ออย่างอังกะเลยเจอเนื้อผู้พราหมณ์คืนนี้ไม่ต้องไปเถอะนอนนี่ก่อนวันพรุ่งนี้แจ้งดีข่อยงามก่อยออกเดินทางแล้วก็พรรณนาป่าให้ฟังว่าลูกจากนี้จะไปพระอันนั้นลูกจากหั่นจะไปพระอันนั้นจะมีสิงสาราสัตว์ต่างๆมีม้าหัวเป็นนาคก็มีจ้างหัวเป็นสิงโตก็มีเนี่ยอย่างปืนเนี่ยพอแล้วมีหูบเนี่ยมีงูก็มีหยังก็มีในป่านั้นเป็นป่าเลิกดงดึกมีสิงสารสัตว์สัพพะสัพเพได้หู้ได้หันอันนี้ชื่อว่ามหาพลแปลว่าเข้าไปในป่าเลิกดงดึกป่าใหญ่ป่าเลิกดงดึกป่าไม้ดงหนาป่าคาดงกว้างผีสางมีนักให้ผู้พามพากันไปให้ผู้พามไปผู้พามก็เดินทางเข้าป่าไปเมื่อไปถึงใกล้จะถึงที่อยู่ของพระเวสสันดรจะไปพระใส่สระโบคลานีทำมหาพลจบที่นี่เมื่อไปพระใส่สระโบคลานีแล้วพามก็สังเกตสังกาได้ว่าอันนี้คือต้องเป็นที่อยู่ของพระเวสสันดรแน่นอนแล้วก็มาเกิดความคิดในใจว่าถ้าเราไปเวลานี้สุ่มสี่สุ่มห้าไปพระใส่นางมัททีนางมัททีผู้เป็นแม่อันแม่กับลูกนี่ย่อมตัดกันบาขาดแน่นอนพระบอกว่าพระนางมัททีเนี่ยจะมีปณิธานตั้งไว้เหมือนกับพระเวสสันดรหรือไม่ก็ยังมาอาจที่จะยังหู้ได้แต่ที่แน่ๆกันไว้ก่อนบ่เข้าไปหาพระเวสสันดรเตื้อบ่ต้องไปขอกุมารเตื้อกุมารทั้งสองจะรอนางมัททีวันพรุ่งนี้กินข้าวงายแล้วดีดักพระนางมัททีจะต้องออกจากอาสมจะต้องไปซ่อมหาผลหมากหลากไม้หน่วยไม้หัวมันเอามาเลี้ยงในครอบครัวของตนแน่นอนผู้พามมันกะมันเก่งมันกะอย่างอีกถูกเป๊ะเลยพอขวายมานางมัททีออกจากอาสมแล้วก็เข้าป่าไปพามชูชกชื่อว่าพามชูชกเข้าไปหาพระเวสสันดรแจ้งความประสงค์ให้ฟังว่าเวลานี้ข้าพระเจ้ามาเข้าบุญดำดอนซ่อนป่ามาถึงที่นี่ต้องการใครได้ละอ่อนสองคนเนี่ยพระเวสสันดรจะฮือก่อนเพราะว่าพระเวสสันดรเนี่ยได้ยินข่าวมาว่าเป็นผู้ที่มีจิตใจอันกว้างขวางมีพระนามพระหฤทัยเป็นเรียกว่ายกแม่น้ำตั้งห้ามาสรรเสริญยกยอเยินยอพระเวสสันดรเพราะว่าพระเวสสันดรได้ฟังอย่างนั้นที่จริงพระกมีตั้งใจอยู่แล้วจะฮืออยู่แล้วแต่ผู้พราหมณ์มันยกแม่น้ำตั้งห้ามาอ้างมายกย่องสรรเสริญเพื่อจะฮือพระเวสสันดรประทานยังสองกุมารฮือพระเวสสันดรก็เมื่อพราหมณ์อู้จบแล้วก็บอกว่าได้สิเราจะให้แล้วเอาปลาเอาสองกุมารนั่นมาฮือแก่ผู้พราหมณ์ชูชกทำกุมารบันจบเพียงเท่านี้กุมารบันแม่นกะเนาะจุ่มหัวเนอะเมื่อผู้พราหมณ์ได้สองกุมารแล้วก็ปาเอาสองกุมารละอ่อนสองคนท่านดำดอนซ่อนป่าจะปิกมาหาที่เมืองทุนวิที่บ้านทุนวิทคามบ้านของตัวเองในที่เมืองกาลิงกราชแต่ว่าในระหว่างทางไปถึงทางสามแยกที่หนึ่งเดินมาจากพระเวสสันดรแยกที่สองจะไปเมืองกาลิงกราชแยกที่สามจะไปเมืองสีปี
หรือว่าเมืองเจตุตรนครผู้พราหมณ์ก็สงสัยจะไปทางใดกันแน่เอาละจกไม่สั้นไม่ยาวไปทางนี้ดีกว่าผู้พราหมณ์ก็เลยไปทางเมืองเจตุดรเมืองสีพีเมื่อไปถึงผ่านส่วนหลวงของเมืองสีพีพญาสนใจกำลังนั่งกึดตึงหาลูกหาหลานกึดตึงหาเหตุการณ์อย่างต่างๆอยู่ปื้นต้นไม้ก็ไปหันใส่ผู้พราหมณ์เท่าจุงละอ่อนมาหัน2 คนก็อันนั้นมันอย่างละอ่อน2 คนนี่เหมือนกับลูกกับหลานเขาที่จากไปกิริยาท่าทางอะไรต่างๆก็เหมือนก็เลยห้องมาไถ่ถามพอได้ความจริงก็เลยถามกุมารทั้ง 2ว่าเป็นจะได้เนี่ยไปจะได้มาจะได้จึงตัวก้นผู้พามานี่กุมารทั้ง 2ก็รายงานว่าพระเวสสันดรนั่นได้รับความลำบากมากเวลานี้อยู่ในป่าเขาวงคตคีรีกับพระนางมาทีแล้วก็พระเวสสันดรได้ประทานข้าพระองค์ทั้ง 2นี่ให้แก่ผู้พามและมีกาไทยด้วยถ้าใครจะเอาข้าพระองค์ทั้ง 2นี่ออกจากผู้พามต้องมีกาไทยคนนั่นต้องอ่านบาทคนนี้ทำอีบาทคนผู้ฟังพอเนอะเพื่อนจะเอากาไทยเท่าใดเมื่อผู้พามได้รับการไทยละอ่อนจากพระเจ้าสนใจแล้วพระเจ้าสนใจก็บอกว่าเอาดีละผู้พามไหนๆก็เอาลูกเอาหลานมาส่งถึงที่ถึงทางข้ายินดีที่จะต้อนรับเลี้ยงดูหมู่เฮาทั้งหลายจัดไว้แมลงนี่เอาเลยเต็มที่ก็จัดมีการเลี้ยงผู้พามอย่างสนุกสนานเต็มที่ผู้พามก็กินเอาอันใดก็อร่อยทั้งนั้นอันนี้ก็อร่อยอันนั้นก็อร่อยไปบ่พอมีคนเสิร์ฟคนอย่างด้วยแต่ก็อร่อยทั้งนั้นในที่สุดกินเข้าไปกินนักเข้าต้องรับได้แต่ไฟธาตุบริหารไม่ทั่วถึงจึงเกิดต้องแตกตายตุ่มเป็นอันว่าทำมหาราชจบเพียงตะวีแล้วจะกล่าวถึงพระเวสสันดรพระนางมัตสีเมื่อปิกจากป่ามาแล้วมาเสาะหาลูกหาหลานก็บอกปะบอกว่าไปอยู่ที่ไหนไปถามพระเวสสันดรพระเวสสันดรก็มาตอบตรงไปตรงมาอ้างหันอ้างนี่เสร็จแล้วพระนางมัตสีก็สลบลงไปสยบตายพระเจ้าพระเวสสันดรก็เลยห้องขวัญนางมัตสีวันพรุ่งนี้ฟังพอนะไปจะห้องขวัญนางมัตสีเมื่อห้องขวัญแล้วพระนางมัตสีก็ฟื้นตื่นขึ้นมาพระเวสสันดรก็บอกความจริงให้ฟังว่าข้าได้ตานลูกถึง2ให้แก่ผู้พามไปแล้วเธอจะหันว่าเป็นจะได้ก็อาจจะแก้ไขได้แล้วในเวลานี้ผู้พามเอาไปแล้วพระนางมัตสีหู้อย่างอันก็เลยยกมือขึ้นสาธุอนุโมทนาก็ยังบอกตั้งแต่แรกจะได้อนุโมทนาด้วยกันพระนางมัตสีก็ได้อนุโมทนาที่พระเวสสันดรได้ประทานลูก2 คนให้แก่ผู้พราหมณ์ไปทำมัตสีจบต่อไปทำกันหนึ่งเมื่อทั้งสองตกลงกันแล้วอนุโมทนาซึ่งฐานะปารมีในขณะนั้นพระอินทร์อยู่บนสวงสวรรค์เกิดความคิดขึ้นมาว่าถ้าเกิดว่าพระนางมัตสีอยู่กับพระเวสสันดรวันดีคืนดีมีไผสักคนหนึ่งมาขอเอานางมัตสีขอไปเป็นเมียก็ดีขอไปเป็นคนใจก็ดีจะขอไปเป็นแม่ก็ดีพระเวสสันดรก็จะต้องเอาฮื้อแน่นอนพระอินทร์ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเขาจะไปขอให้ก่อนดีกว่าพระอินทร์ก็ลงมาจากสวรรค์จำแรงกายเป็นผู้พามเท่านุ่งขาวห่มขาวเข้าไปในอาสมของพระเวสสันดรพระเวสสันดรก็ต้อนรับอย่างดีถามว่าไปจะได้มาอย่างผู้พ่อพราหมณ์ก็เลยแจ้งความประสงค์บอกว่าวันนี้ข้าพเจ้ามีความจำเป็นที่เคยได้พระนางมัตสีไปไหว้กับบ้านกับจองพระเวสสันดรก็บอกว่า
ก็ได้นะกะใครได้ก็เอาไปดอกแล้วพระนเวศสันดรก็เลยเอาน้ำหยาดมาหลั่งลงมือของนางมัตสีแล้วก็ให้พราหมณ์จำแรงบอกว่าเรามอบให้ท่านแล้วนะจะเอาไปที่ไหนก็ตามใจพราหมณ์จำแรงได้รับพระนางมัททีแล้วก็บอกว่าพระเวสสันดรเดี๋ยวนี้นางมัททีเป็นของข้าแล้วนะข้าจะเอาไปที่ไหนข้าจะเอาไปย่ำอย่างท่านไม่ว่าอะไรนะพระเวสสันดรก็บอกว่าตามสะดวกเลยเราไม่ว่าอะไรเราให้ไปแล้วรู้จักเอาไปแล้วก็คือหมดกันพระอินทร์ก็บอกว่าถ้าจะมันก็ดีแล้วบัดนี้นางมัททีเป็นของข้าแต่ว่าข้าเอาไปก็จะลำบากเพราะฉะนั้นข้าขอฝากไว้ครับพระเวสสันดรก็แล้วกันเพื่อนางมัททีเนี่ยได้ปฏิบัติปัดปูพระเวสสันดรไปเลยห้ามเบื่อไผ่คนไหนมาขอห้ามเอาไปให้คนอื่นขอให้อยู่กับพระเวสสันดรตลอดไปเมื่อพราหมณ์ได้กล่าวคำอย่างนั้นแล้ว ก็เลยบอกกับพระเวสสันดรว่าเราคือพระอินทร์มาจำแรงกายมาขอพระนางมัททีแล้วพระเวสสันดรก็อนุโมทนาที่พระอินทร์ได้บอกกล่าวให้ฉะนั้นธรรมก็จบลงไปเมื่อจะกล่าวถึงจักติก็คือชะกษัตริย์ทั้งหกเมื่อเจ้าชาลีเจ้ากันหารายงานให้คุณปู่ ได้รับทราบถึงความลำบากยากจนความลำบากลำบนของพระเวสสันดรและพระแม่นางมัททีพระเจ้าสนใจก็เอ็นดูสงสารเป็นอย่างยิ่งก็จึงบอกให้นางพุทธดีว่าเขาจะไปต้อนรับเอาลูกของเรา ปิกมาบ้านมาเมืองเหมือนเก่าเหมือนเดิมพระนางพุทธดีก็ดีอกดีใจก็ไปพร้อมกันกับชาลีกันหาพระนางพุทธดีและพระเจ้าสนใจเมื่อไปถึงที่อยู่ของพระเวสสันดรก็เข้าไปในศาลาอาสลมของพระเวสสันดรเมื่อกษัตริย์ทั้งหกพระองค์มีพระเจ้าสนใจหนึ่งพระนางพุทธดีสองพระนางพุทธดีสามเจ้าชาลีสี่เจ้ากันหาห้าเจ้าเวสสันดรหกเจ้านางมัททีได้ปะกันแล้วเกิดความดีอกดีใจเป็นล้นพ้นปราบปลื้มปีที่ยินดีสลบสลายกันไปถึงหกกษัตริย์เรียกว่าจักติหกกษัตริย์ได้สลบลงพร้อมกันนั้นข้าทาสบริวารเสนามาทั้งหลายหันกษัตริย์ทั้งหกได้สลบสลายอย่างนั้นก็เกิดความปราบปลื้มตื้นตันใจสลบลงไปเหมือนกันหมดพระอินทร์อยู่บนสวงสวรรค์ก็จึงประทานฝนตกลงมาฝนหานั้นชื่อว่าฝนโบกคาลปัดผู้ใดใครจะเปี้ยใครฟื้นชื้นชีพฝนหานั้นก็ตกลงมาใส่แล้วก็ฟื้นคืนมาได้กษัตริย์ทั้งหกก็ฟื้นคืนมาแล้วพระเวสสันดรก็ลาสิกขาจากการบวชเป็นฤาษีพระนางมัททีก็ลาสิกขาจากการบวชเป็นฤาษีนีก็เดินทางปิกยังเมืองเจตุดรชื่อว่าเมืองสีพีทั้งหกกษัตริย์เมื่อปิกขึ้นมาเจ้าบ้านเจ้าเมืองฮู้ว่ากษัตริย์ทั้งหกจะปิกขึ้นมาบ้านมาเมืองต่างก็เที่ยวพัดปูถนนหนทางแต่งซ่องย่องหน้าบ้านหน้าจองเฮือเป็นที่ดูดีดูงามที่ไหนมันหกมันลกก็เที่ยวให้มันสะอาดเสื้อผ้าที่เคยตากตารางกลางโคงก็เก็บเมียดหื้นดีบ่เอาสิ่งที่บ่เป็นมงคลมาตากหน้าบ้านหน้าจองเฮือแขกบ้านแขกเมืองได้หู้ได้หันอย่างนี้เป็นต้นอันนี้หมู่เฮาทั้งหลายพระเวสสันดรได้กลับมาสู่พระนครแล้วพร้อมกันนั้นในขณะนั้นเจ้าเมืองกลิงกลาดที่ได้มาขอจ้างปัจจานาเกณฑ์ไปเมืองกลิงกลาดก็ได้นำเอาจ้างปัจจานาเกณฑ์นั้นมาคืนให้แก่พระเวสสันดร
มาคืนให้แก่เมืองเจตุดรพระเจ้าเวสสันดรพญาเวสสันดรก็ได้รับการบริหารราชการบ้านเมืองด้วยดีมาตลอดจนกระทั่งมีพระชนมายุได้100 ขวบเข้าพระวาสาก็จึงถึงการอวสานพระองค์ก็ได้สิ้นสวรรคตไปเกิดเมืองสวงสวรรค์ชื่อว่าสันดุสิตเทพบุตรเมื่อหมดอายุจากสวรรค์สันดุสิตเทพบุตรก็ลงมาเกิดในเมืองมนุษย์ชื่อว่าเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อเป็นเจ้าชายสิทธัตถะแล้วก็จะหนีไปบวชเครื่องบวชเครื่องอาสนะที่เคยใช้ในพระราชวังมีเครื่องหมู่เนี่ยปัดเก้าเจ้ามอนบังวันกษัตริย์มีหอกมีดาบมีกระบองมีอาสนะนี่เป็นว่าอาสนะนี่เครื่องประดับในพระราชวังเจ้าชายสิทธัตถะยอมละทิ้งทั้งหมดหนีออกไปบวชอย่างเดียวจนกระทั่งได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้พระเวสสันดรจบลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้ญาติโยมทั้งหลายปากันรับกันหมดละก้านี่อยู่ทั้งบ้านทั้งจองก็รับกันไปแล้วอยู่ในนี่ก็รับกันหมดหันดูไปมีเหลือรับกันไปหมดแล้วก็จะขอสรุปสั้นๆว่าอานิสงส์เวสสันดรนั้นถ้าหากว่าผู้ใดได้ฟังธรรมตั้งแต่ต้นถึงปลายเมื่อจบภายในวันเดียววันหนึ่งคืนหนึ่งก็จะมีพระอานิสงส์อันกว้างขวางมากปวงหลวงหลายแต่การที่จะขยายกระจายยังทำพระเวสสันดรให้แก่คนรุ่นต่อๆไปได้ยินได้ฟังและได้เข้าอกเข้าใจจะได้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาเหมือนกับทำมาลัยต้นและมาลัยปลายเพิ่นได้กล่าวเอาไว้ก็ขอถวายต่อเติมเสริมต่อไว้นี่สักเล็กสักน้อยกับท่านพระคุณเจ้ากับเจ้าหน้าที่บริหารมจร.ของเฮาที่นี่ได้รับทราบว่าการเผยแผ่ที่จะเอามหาเวสสันดรให้สืบต่อไปได้นั่นทางที่ดีก็ขอถวายไว้เป็นข้อคิดจะเนี่ยให้เขาดีบ่เนี่ยให้เขาตามมาสงวนลิขสิทธิ์อันนั้นก็คือว่าในปีต่อไปในโอกาสต่อไปการเผยแผ่พระเวสสันดรถ้าหากว่าจะเอาเข้าไปยังกลุ่มของนักเรียนนักศึกษาเพื่อเขามาสืบต่อจารีตประเพณีอันนี้ได้ถ้าเราจะไปทำพิธีการตั้งธรรมแล้วก็ไปเชิญเขามานั่งฟังธรรมถ้าอย่างนี่มันไปไม่รอดมันบอกหูเรื่องก็ใครถวายไว้ว่ามีวิธีอย่างหนึ่งที่ทางมจร.ของเฮาเจียได้ทำได้ดีนั่นก็คือไปปรึกษาหารือเอาเรื่องการเทศมหาเวสสันดรเนี่ยกับโรงเรียนต่างๆที่อยู่บริเวณทลับทับใกล้ของเฮานี่ไปให้ผอ.ได้ฟังแล้วก็ว่าเขาอยากจะเสนออยากจะนำเอามหาเวสสันดรเข้าสู่เยาวชนให้เขาได้ได้เข้าใจเขาจะไปเชิญเขาไปมาฟังเทศเป็นโรงเรียนนั่นถึงมาได้แต่ก็บ่ฮู้เรื่องทางที่จะให้เขาได้ฮู้เรื่องมีอยู่ทางนึงนั่นก็คือจัดแต่ละโรงเรียนมีการแสดงละครเรื่องมหาเวสสันดรละครสั้นที่อย่างที่ผมเคยทำมาก็คือในบริเวณที่รอบวัดนั้นมันมีอยู่ 4-5 โรงเรียนด้วยกันโรงเรียนที่ 1แสดงละครเรื่องเวสสันดรตั้งแต่กันที่ 1ถึงกันที่ 3เนื้อเรื่องเป็นอย่างไรโรงเรียนนี้แสดงตึกหันโรงเรียนที่ 2เมื่อแสดงกันที่ 3ถึงกันที่ 6อย่างนี้แล้วก็โรงเรียนที่ 4โรงเรียนที่ 5แสดงกันนั่นไปจนจบ13กันและแต่ละการแสดงแต่ละครั้งแต่ละโรงเรียนเป็นผู้มาให้คะแนนนะ
ถ้าหากว่าเอาให้นักเรียนโรงเรียนกมาให้คะแนนแก่นักเรียนโรงเรียนขอนักเรียนโรงเรียนกเขาก็จะปากันมาพอแล้วก็จะให้ความสนใจโรงเรียนขอเป็นอย่างไรถ้าโรงเรียนคอของเขาอย่าอ่านเขาจะได้คะแนนอย่างไรแล้วก็การให้คะแนนแล้วก็ ให้คนเฒ่าคนแก่เป็นผู้ให้คะแนนไปตัวคนเฒ่าคนแก่ที่มานั่งฟังเป็นผู้ให้คะแนนแก่นักเรียนแต่ละโรงเรียนคนเฒ่าคนแก่มาพอก็เกิดความเข้าใจและมีความลึกซึ้งมีความซึ้งในใจผมเคยนั่งพอคนเฒ่าคนแก่พอละอ่อนแสดงละครบางตอนบางครั้งนี่คนเฒ่าให้เลยน้ำตาย่อยพึกเพราะว่าละอ่อนแสดงได้ดีถึงบทถึงบาทถึงพริกถึงขิงตีบทแตกการที่จะตีบทแตกได้นั่นครูต้องอธิบายเมื่อละอ่อนเข้าใจละอ่อนมันก็จะเข้าใจตั้งแต่กันที่1ไปจนถึงกันที่13ไม่ใช่ว่าการเฉพาะกันที่ตัวเองทำหน้าที่แสดงละครเท่านั้นผู้อำนวยการก็จะต้องรู้ครูทุกแผนกก็จะต้องรู้ไปตัวว่าละครเขาย่ำอย่างแสดงละครอย่างเนี่ยอันนี้ก็คือเรื่องของนักเรียนถ้าเขาจะเอาเข้ามาร่วมตัวก็ฝากเอาไว้แล้วก็การให้คะแนนให้รางวัลเขาให้รางวัลแก่เขาโรงเรียนอันดับแรกจ่ายไปเลยที่ผมจ่ายไปโรงเรียนแรกโรงเรียนแต่ละโรงเรียนจ่ายไป2,000เมื่อ 4-5 ปีก่อนละจ่ายไป2,000คือเขาเอาไปแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งรูปแต่งร่างแต่งผ้าแต่งครัวอะไรอย่างต่างๆเป็นกำลังใจเขาเมื่อเขาได้มาแสดงแล้วให้รางวัลแต่ให้ศีลน้ำใจมันก็ยังเขาถวายกันเทศอีกก็อย่างนั้นแต่ถวายครับมันเป็นแถมรูปแบบหนึ่งเป็นการแสดงการให้น้ำใจแล้วก็บัจเจการแสดงที่หั่นนะบัจเจการแสดงที่วัดหั่นวัดอื่นมีงานมาขอให้นักเรียนโรงเรียนนี้ไปแสดงละครเรื่องพระเวสสันดรได้ผลก็รู้สึกว่าจากการแสดงที่ในเวทีนั้นแล้วก็ยังได้ไปแสดงนอกเวทีนอกโรงเรียนไปแสดงงานวัดงานโรงเรียนหลายที่อยู่เหมือนกันแต่ว่ามาระยะหลังนี้ไม่ได้ทำอันนี้ก็ขอถวายไว้อันนี้ทั้งนักเรียนประถมอนุบาลประถมมัธยมแสดงได้เหมือนกันก็แล้วแต่แล้วก็ทางพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็ส่งเสริมด้วยการทุ่มเพื่อไปเลยเรื่องงบประมาณเรื่องสตางค์กันเทศกันธรรมตนใดพระเน้นองค์ใดเทศดีปีนี้เทศได้อย่างใดทุ่มกันเทศกันธรรมเพื่อไปถวายไปไม่ใช่การเทศทำอย่างเดียวการเทศแสดงละครก็ต้องฮืออันนี้ก็ขอถวายฝากเอาไว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการทอดใจความเครื่องประดับประดาต่างๆเหล่านี้ก็ใครจะขอถวายไว้กับผู้ที่ขึ้นมาแสดงพระธรรมเทศนาก็ดีอย่างก็ดีก็ทำความเข้าใจไว้ว่าเขาที่เขาประดับเนี่ยเอาประดับทำไมจึงเอาสิ่งนั้นมาแล้วก็มีความหมายว่าจะได้หาโอกาสที่จะชี้แจงโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายประชาสัมพันธ์งานต้องมีความเข้าใจสักหน่อยไม่ใช่การโฆษณาเอากระสตังค์อย่างเดียวต้องให้เข้าใจในความหมายของสิ่งต่างๆเหล่านี้เวลาออกไปแล้วมันจะจูงใจคนที่เปิดมาฟังเทศฟังธรรมเพื่อมีความเข้าใจไปเล็กๆน้อยๆก็ยังดีอย่างที่ว่าตะเกียเข้าไปในป่าหิมพานต์มีสัตว์หิมพานต์เหล่านี้มันเป็นสัตว์หิมพานต์มันเจ็ดสัตว์บ้านเฮาเมืองเฮามีที่ไหนม้าหัวเป็นสิงโตเนี่ยสัตว์บ้านเฮามันมีในป่าหิมพานต์บุตรป่าไม้เป็นคนไปบ่ฮอดบุตรอันนี้เขาก็อธิบายคนที่รุ่นที่เขาไม่ได้เข้าใจเขาได้เข้าใจครับ
มาเดี๋ยวนี้มันหมดเวลาของผมแล้วนะครับจะ5 โมงอยู่แล้วยังน้อยเดียวก็คงจะนำเรียนถวายไว้เพียงแต่วิคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังกันมาก็คงจะพอที่จะเข้าอกเข้าใจว่าที่มาที่ไปของพระเวสสันดรนั่นเป็นจะได้ทำไมครูบาอาจารย์ไปถึงได้เทศนาย่อมจะได้พระอานิสงส์อย่างที่กล่าวมาแล้วตาอันว่าคนตั้งหลายฝูงใดผู้จายังพระมหาเวสสันดรจาดกดังอ่านตาสีตาสากาธาตุบริวารก่อพร่ำพรังจ้างม้าและงัวควายเขาเปลือกเขาสารก็จักมีตามปรารถนาทุกเมื่ออันจะแลญาถาในกาละเมื่อใดพระศรีอริยเมตไตรก็จักมาทลัดปัญญาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระภายบุญแก่กล้าก็จัดใดหันนาต้านบ่สงสัยแต่และเหตุใดเป็นปาไทยญาเข้าห่อเสบียงต่อเดินทางไปสู่ศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรอันยกมาตินีแล้วนั่นแลนี่ที่ตังขีญาสังวันนาจาด้วยอานิสงส์มหาเวสสันตละก็บังคมสมเรสเดงสาธุสาธุพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาปาฐกถาธรรมบรรยายอานิสงส์เวสสันดรชาดกซึ่งเป็นพระชาติสุดท้ายก่อนที่จะมาตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าในภัตตรกัปนี้จากท่านหลวงพ่อพระครูปฏิญาณธรรมทินหรือหลวงปู่ดอยเจ้าอาวาสวัดอรัญญวิเวกคีรีพระนักจัดรายการธรรมะคลื่นสีขาวท่านพระครูปฏิบาลธรรมทินนะครับท่านเดินทางมาจากอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายซึ่งได้ปาฐกถาธรรมบรรยายให้ผู้ที่สดับรับฟังในห้องประชุมแห่งนี้และผ่านคลื่นไปยังสถานีวิทยุในภาคีเครือข่ายของคลื่นสีขาวทั้ง8จังหวัดภาคเหนือนะครับในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์ดร.สุกิจอัครมหาเสนาวงศ์ซึ่งเป็นผู้แทนของสำนักศึกษาธิการจังหวัดอาจารย์บรรยายพิเศษมจร.ด้วยนะครับท่านเคยเป็นอาจารย์บรรยายพิเศษของเรียนสงฆ์นครลำปางด้วยในสาขาวิชารัฐศาสตร์บรรยายเรื่องกฎหมายนะครับขอเรียนเชิญท่านนะครับได้ถวายกันเทศท่านพระคุณเจ้าเถระภิกขุหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดอรัญญวิเวกคีรีหรือพระธาตุจอมพ่ออำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเหลืออีก1กันนะครับคาถาพันสำหรับคณะสัตยาสาธุชนที่โทรศัพท์มาถามนะครับจากทางบ้านเนี่ยว่าข้าวมัทุปายาตหรือว่าข้าวติ๊บซึ่งใส่กระปุกหลังจากที่กวนข้าวมัทุปายาตเสร็จแล้วจะให้บูชาราคา10 บาทนะครับก็สามารถโทรศัพท์มาจับจองได้ขนาดนี้ในห้องประชุมมีพระนักเทศน์ชื่อดังหนเหนือหลายรูปนะครับ
ทางคลื่นวิทยุสีขาวพระอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพระมหาบวรวิทย์รัตนโชโตผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพระครูสิริธรรมบัณฑิตอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีบัดนี้พร้อมแล้วนะครับกับผมขอโอกาสกราบรัตนาในเมตตาธรรมท่านพระครูปฏิภาณมัธรรมทินได้อนุโมทนากราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับรับพรด้วยกันนะคนที่อยู่ในนี่และคนที่อยู่ทางบ้านไม่อุ้ยโทรมาบอกว่ารับฟังชัดเจนดีขออนุโมทนา เอวังโหตุสัมปติสามิสมณะสตามุลสตาอุปาสกะอุปาสิกาได้ปากันน้อมนำมายังกีฬานับปัจจัยไตรยวัตถุธรรมมาตาปนาถวายปูจายังพระราชธรรมเทศนาชื่อว่าอานิสงส์เวสสันตระอันตนตัวแห่งผู้ฆ่าได้เทศนาไปเทศนาแบบประยุกต์ไปแล้วนั้นก็ขอกุศลผลบุญอันนี้ได้ปกปักรักษาเพื่อได้มีสลีตีกาอายุวันนะสุขภาละปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้พยาธิจุผู้จุคนนั่นจุงจะมีเตียงแต่ดีหลีตามดังในยะคาถาบาลีเทศนาวายะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาการังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโจติราโสยถาภวะสพพีติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโกวินัสสตุมาเตภวะตวันตารโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุขอโทษครับก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของการฟังเทศมหาชาติเวสสันดรนะครับหลังจากสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจบไปแล้วก็จะมีปีพาทย์ระนาดกลองบ่งบอกเป็นสัญญาณว่าพระธรรมเทศนาได้จบลงที่มันใส่อยู่สางลำไปมันต้องเอามาเพื่อนน้อยมาหลับเลย
ขอบคุณครับปีพาดละนาดกองพ่อครูใหญ่คณะทุ่งฝายบันเทิงศิลป์เป็นสัญญาณให้เราได้รับทราบนะครับว่าพระธรรมเทศนาได้จบลงไปแล้วเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของการฟังเทศน์มาจากเวสสันดรชาดกของชาวล้านนาลำดับต่อจากนี้ครับจะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากองค์ปาฐกซึ่งได้รับเมตตาธรรมจากอาจารย์พระมหานฤดลมหาปัญโยเลขานุการเจ้าคณะตำบลบ้านเอื้อมรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตศิษย์เก่ามจรนะครับพระมหาปรริยนธรรม3 ประโยคและปัจจุบันยังดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเกาะคาปริยัติศึกษาสำนักวัดน้ำโทงตำบลบ่อแฮ้วอำเภอเมืองจังหวัดลำปางซึ่งถือว่าเป็นนักเทศน์คนเหนืออีกรูปหนึ่งที่มีชื่อเสียงน้ำเสียงเรียงนามของท่านนั้นจะได้สดับรับฟังจากพระธรรมเทศนาคาถาพันเป็นภาษาบาลีนะครับในโอกาสนี้กับผมขอโอกาสกราบอาราธนาหลวงพ่อท่านพระครูอุดมศิริทัตน์เจ้าคณะตำบลทุ่งฝายเจ้าอาวาสวัดศรีปุมมาได้เมตตาจุดเทียนส่งธรรมในกันนี้กราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับท่านพระครูอุดมศิริทัตน์นั้นถือว่าเป็นพ่อครูใหญ่นะครับในวงการเทศเป็นนักเทศน์หนเหนือที่มีความชำนาญเป็นพระมหาปรริยนธรรมด้วยและมีความฝักใฝ่ในด้านการเทศในท่วงทำนองแมลงผู้ชมดวงถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามอีกรูปหนึ่งนะครับของจังหวัดลำปางในวันพรุ่งนี้ท่านก็จะได้ขึ้นเทศกันที่8 กุมารบันด้วยนะครับขณะนี้หลวงพ่อกำลังจุดเทียนส่องธรรมพระธรรมเทศนากันนี้ว่าด้วยคาถาท่านนะครับเรื่องราวคาถาพันบังเกิดขึ้นในสมัยของพระบรมไตรโลกนาถซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์เมืองพิษณุโลกเมื่อปี 2025 ว่าด้วยมหาชาติคำหลวงเป็นภาษาบาลีล้วนๆเป็นอัตถกถาลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ร้อยตำรวจตรีศรีไวยสมวรรณครับได้อาราธนาธรรมนี่ก็เป็นปราชญ์ล้านนานะครับที่นั่งกันมัดซีกันเอกนะครับพ่อครูใหญ่จะได้อาราธนาธรรมนะครับขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพยิ่งครับพรหมาจะโรกาธิปติสหปฏิกัตอัญชรีอันเทวลังอายาจัตถะสันติทะสันตะปรชกชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังประชังอาราธนังกะโลมานอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอถวายความเคารพอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีผู้อำนวยการวิไลสงฆ์นครลำปางพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือทุกรูปอาตมาภาพผมได้รับจันทานุมัติให้เป็นองค์เทศนาธรรมในภูกที่4สำหรับวันนี้คือธรรมที่มีชื่อว่าคาถาพันประกอบด้วยพันพระคาถาในธรรมมหาจารย์เวสสันดรชาดกก่อนอื่นนั่นก็ต้องขอในส่วนหนึ่งที่รับฉันทานุมัติในการทำหน้าที่แสดงพระธรรมเทศนาคาถาพันนั่นซึ่งปีนี้เป็นปีงูเล็กซึ่งก็เป็นปีเกิดของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พระธรรมลังการอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค6ซึ่งทราบมาจากอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์เกษราสว่างวงศ์และในช่วงเดียวกันนั่นเมื่อปี 2563 กระผมอาตมาภาพได้รับหน้าที่ในการเทศนาธรรมคาถาปันซึ่งจัดขึ้นที่ข้างวัดบุญยวาสที่หน้ามิวเซียมฮันก็ได้ทำหน้าที่ในการเทศคาถาพันซึ่งในปีนั้นหลวงปู่ได้มานั่งฟัง
แล้วก็ได้ถามว่าเอาทำคาถาพันผูกเนี่ยมาจากที่ไหนเพราะโดยปกติแล้วทำคาถาพันจะมีอยู่3ผูกด้วยกันแบ่งเป็น3ผูกด้วยกันแต่กระผมอาตมาภาพได้คัดลอกเลือกเอามาจากทำฉบับวิงวอนหลวงซึ่งอยู่ในปีเขาลงในสื่อต่างๆได้คัดออกมาเอาเฉพาะที่เป็นคาถาอยู่ในทำผูกแต่ละผูกตึง13กันเอามาไว้ในคาถาพันผูกนี่ซึ่งคาถาแต่ละตัวก็จะปรากฏอยู่ในธรรมมหาจารย์เวสสันดรชาดกตึง13กันถ้าหากเจ้ทำ3ผูกนั้นมาเทศก็จะใช้เวลาบัตรกว่าชั่วโมงกึ่งในการเทศนาธรรมคาถาพันในวันนี้ก็จะใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงในการเทศคาถาพันตึง13ผูกส่วนหนึ่งบุญกุศลเกิดจากการเทศนาธรรมในครั้งนี้มีมากน้อยประการฉันใดเราก็ขออุทิศถวายเป็นอาจาริยบูชาแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชธรรมลังการสิ่งครั้งนั้นหลวงปู่ได้ปากขอว่าเอาที่ไหนมาแปลงมาฮื้อฉบับหนึ่งแต่ยังบัตันได้แปลงบัตันได้เรียบเรียงเอาไปถวายหลวงปู่ก็ได้มาละสังขารไปแห่ก่อนในวันนี้เป็นแห่งครั้งหนึ่งได้มีโอกาสขึ้นเทศนาธรรมคาถาพันก็ขออุทิศถวายเป็นอาจาริยบูชาโอกาสต่อจากนี้ไปเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาได้ปากันตั้งจิตตั้งใจสดับหาฟังพระธรรมมาเทศนาในคาถาพันเป็นลำดับต่อไปโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโหสันติวันละวันนาเพติทังกะปิลาวัตถุงอุปาณิสัญญานิโกตาระเมวิหารันติโปคาราวัสสังอารัมภกันเทศิสัทธาวะโหนายโกภะคะวะพุทธติวราวันนาเพติอุปตินิตานาติเตปิขเวสีวิลาเทเจตุตารานาคาเรสีวิมหาราชานามาธรรมเมนารัชชังกาเลสีพุทธติวาลาวนา วาราสุทัสสะทาวาเรปตัมให้ยาจารุบุพังคิยังตุยหังมานาโสปิยังนาเจวาเกกตังปาปานาเมตวัมสีอัมปิยาวรันเจเมอัตโทสักกะสัพพาภูตานามินสระเยเตทัสสะวราตินนามญาสัพพังข้าโสหนาตามาทังประกาศสินโตสัทธาอาหาวัตวานามัคขวาติวาราชาสุจัมปติพุทธสติยาวรังทัตวาอนุโมติทาวาสาวติทัสสะวารากัดหังนิทธิตังอันเก่ายังกตาในการตัดสัพพรอันผาดับผาดาโดยคาถาว่าใด10 คาถาก่อนแล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนและหิมมาปาน134คาถาอิติสาวเลกะเหตุวาตโต
จุตามัตตัญโยอาคามะเหสิยากุชิมเหนิพันติสาพุทธติตะโตจุตาสาพุทธติขัตติเยนะไมหังมาติขังนามังราตานังเทวายาจะมีเทวะตถามินาวิกัมปิยังจะจันติพรหมนาตถาสยังพิงสานากังตาทาสิโลมาหังสนังหัตถินาเคปตินนำหิมานาตันเดนะสันเทนาหิโสขันตนาเอโกสเจสีวินังสันโตตามัดหังปะกาเซนโตสัทธาอาหาอุเทหิกัตเตตารามโนเวสันตารังวัฏาสีวิโยปิงคาเวหาตายังจักขุหังตาชากิงเมพาหิรากังทานังวะเนวันตังสีวิโยอาหาตามัดหังปะกาเซนโตสัทธาอาหาอามานาติยัตถราชนังมาทิงสัพพังโสรังยังเตกินจิมายาตินังทนาทันยังวัจจติศีลาวันเตสุจัตเชหิหานังมัทธิยถาระหังนาหินาปุตเตสุมัทธิทาเยสีสัจจุยาอิเมกุมาเรปัสสันโตมันจุเกปิยาภานิเนสีวิโยโตเวเตกุธาเนขมาจาสมาคตาอุคาจาราจาพุตตาจเวสิยานาจพรหมนาหัตถาโรหาอนิกัตถารัตถิกาปัตติกาลากาเกวาโลจาปินิคโมสีวิโยจาปิสมาคตาอัตสมารัตญาวิวาสเนสุริยัสสะสุขามานังปฏิสัมมาสีวิโยโหตัวรัฐาปัพพาจยันติตังกิจสมิงเมสีวิโยกุฏหายโยนาปัสสามีทุกขตังเมกเตวิยาจิกัสสมาปัพพาชยันติมังอุคาจาราจาพุตตาจเวสินาจพรหมนาหัตถาโรหาอนิกัตถารัตถิกาปัตติการกานาคาธาเนนาขียันติตาสมาปภาจยันติตังหัตตยังจักขุปะหังทัจชังกิงเมพะหิระกังทนังพะหิรัญญังวาสุวรรณังวามุตตาเวรุสิยามณิทักขินังวามหังพาหุงทิสวยาจักะมาคเตตะไทยังนาวิกัมปยังทาเนนะเมรัมมติมโนกาบังสุวรรณังวามุตตาเวรุริยามณิทักขินังวามหังพาหุงทิสวยาจักะมาคเตปภาเชนโตหานันตุวานิวาทานาวิรามิตสังกามังชินทันตุสัตตถาโสหังนาเตนาคามิตสามีเยนาคัจฉันติทุสการตินติวังเมข้ามาทายาวะทานังท่าทามิหังยะทาเหบันติเกมาเสวันนังทักขสิบุพพิตังโอบุภานิจาปทุมมานีนาราชาสาสิหิมาวันตากาถังนิติจังขีญาสังวันนาวิเศษจาห้องเหตุอันเก่ากาถาในกันหิมมาปานอันผาดาด้วยกาถาวัดได้134กาถาก่อนแล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล้วตาหน้าขัน209กาถาพุทธสติปิโคเทวีพุทธัสสะเมกาตาสาสนังอากาตังกินโนโขกโรติอาหังกัตตวชานิสามิติปฏิฉันนะโยเขนะขันตัวสิลิสยานาคาภาตุเรทิตาเตสังสัลลาปังสุตวาการุดังปริเทวังปริเทวิทังปะกาเซนโตสัทไทเตสาปิตังสุตวาตามทังเซนโตสัทไทสาสลังปิตังสุตวาสัพพะอันเตปุเลปะหะปะคุธานีวัฏกามานังโสราทานังเตทาวังโรนิโหชันนังเตสุมะคากิลันตาวัตทังปะกาเซนโตสัทธายิทาราชาดังสัญจายังธรรมิกังวรังทาสิมังทวีวังกังชามิตะวัทังปะกาเซนโตสัทธาธรรมราวิราชาปุติ
มาทีสัพพังข้าโสพันนาตาทางกาเซนตุสัทธิตังพิมมานิยันนาวาคัดเตตังอัตเสอาญาจิโสนาหังอากามาทาสิงปีอรัญญังเนตุมุตสาเหสะเจอิชาติอเนวะตุงสะเจนิชาติอัจฉตุตาโตสุหังมหาราชายาจิตังปฏิปัชชะธรรมาจันตนาสมาจเรราโชชันลังอาธารายิกาสิยานิปตาเรตัวกุสาจิลังอาธารายิตุโควาโสอารัญยัตสมิงมาหิตวังลังคเนคามิตัมหารวิราชาพุทธิมัทธิสัพพะคาโสภานาหันตาหังสุขามิชัยยังเมเวสันตารังวินาตัมภารวีมหาราชาสีวินังลัตตวัตตโนอิงคังมัทถิงนิสาเมหิวะเนเยหนติตุสาหาปโหติกาปตังคาจามากาสามาตุมัคคิกาเตปิตังตัตตะหิงสยุงตันเตตุขารังสิยาอปะเรปัสสะสันตเสนาทิโนปนิเสวิเตสปะอัจฉคารานามาอวิสาเตมหาปลาเตมนุสสังมิขังวาปีอภิจาอภิจาสันนามาคตังปริคิปิตวะโพเคหิวาสมาเนหิอัตตโนอัญเยปิกันหาจานิโนอัจฉนามาอาคัมมิคานาเตหิปุริโสติโตลูคามาลุยหามุจจติสังฆาตายันตาสิงฆานิติคาขานิปหาริโนมาหิสาวิจารันเตธาดาทิงโสตุมมรังปฏิทิสวามิคานังยาถุนังข้าวังสัญจาริตังวาเนเทนุวะวัชชาคิทาวะกัดหังมัทธิกาลิสาสิติเตมัชชันติเกกาเลสันนิสินเนสุปะคิสุสุนาเทวาภาราหารัญยังตัทธาตานากันดากาตังนิตติตังขีญาสังวันนาวิเศษจาหงเหตุอันกล่าวยังคาถาได้ตานากันอันผัดดับผัดดาด้วยคาถาวัดใด209คาถาก่อนแล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล้ววันนาปเวท57คาถาเตปฏิปเทอากาจันเตมนุษเสติสวากาหิงวังกาตาปปะโตปุจฉันติกุศรันเจวะเมสัมมาโตสัมมานะเมสันโนมาติอัตติราชัสสะตังเจตาอนุญญาจิงโสเอวังวุเตอิธาเนวะตาวาอัจฉันโสเจตารัตเถสภายาวะเจตาคมิตสันติรัญโยสันติกาญาจิตุงนิจจาปะเมตุงมหาราชังสีวินังรัฐาวัตนังตังเจตาปุรคิตวปฏิตาลัทธาปัจจญาปริวาเรตัวนาคัจฉันติเอวังชานาหิคติยาอาธาธาคาสิพัทันเตนิโคทารังมาตุวิปาภัลังลัมมะเกสิคาเรจตังสิตัจฉายังมโนระมังอัตตาตาคาสิพัทันเตนาลิกังนามาปะพาตังนานาติจะขันพินตังเสลังกิ่งปิลิยุสาตังติสุกาลิมุจาลินหุนามาโสสลุพุทธาริเกหิสังฉันโนเสตโสคันที่ยิหิจาโสวานังเมฆาสังกาสังทุวังหริตาสัตถรังสีโหวังมิสเปคาวิขาวานาสันดังวิขาหิยาบุพารุเขหิฉันนังพลาลุเขหิจูหยังตติพินทุสริวะโคนานาวันนีติชากุฉันติอุตุสัมบุติเตตุเมตโตเวสสันตโลลาจัปัญจศีลานิรักติอาหังจามิภาลาวะเนอโรคังเตมหังสุชาคาติอัจเฉรังวัตโลกันสมิงอัมพุตังโลมหังสนังปริญายิตวาสีวิการาเหนาจาสาขามัทิงอรัญญสมิงปิติกาปาลิเววาติวนาปเวสนากันดังนิทิถังขีญาสังวันนาวิเศษจาห้องเหตุอันกล่าวยังคาถาในกันวันนาประเวทอันประดับประดาด้วยคาถาวัดใด57คาถา
ก่อนแล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแลจูโจก70เก่ากาถาตั้งทากาลิงคลักเทตุนนาวิตาพันมาสิ่งสู้จักโกนามาพัมมาโนพิขาจาริญาญากาหาปนาสตังลาเปตวาเอกัสมิงธรรมนากุเลตาเปตวาปุนาตนังปาลิเยสนัทธายาคโตเอหิตังอาหังข้ามิยังยาถามิวาจันนังสุตันติยาถาอาคันตัวสังฆมังอเตจาปราชิโตอนิตังปะกาเสนโตสัตตาหาตโตโสพิมมานิยาวาสนานุโคอิติโกกามาราเคนะพิมมานิวิงสุตมัทังปะกาเสนโตสัทธาหาอิทังวัตตวนาพรหมนาพันธุงโอปาทานังกัตโตโสมันตยิตตวนาภาลิยังกัตตวปัตตกินังสัทธาหาโสโชติโตพระมณียาพระมโนกามาคินตินาอาคันตังปฏิเสวันเนนาวิกากินเนโกราชาพุทธังนาภาสังชายันธรรมะปราชิตังธรรมะทังปะกาเสนโตสัตตาอาหาสาเจตาพุทโธปฏิโสสิอารันเยโลตะโกตุมเหหิพระมเนปะกาโตอิทินเทเนนาคัตติโยปิปิจิตโตสักกะลาวะกิงโกเสติปัปปะโตสิโลโสตัสสะวัจนังสุติปัญญาจโตมหิกุโมสาวาทังกรณโตอาหาปิยาสเมปิโยตุนโตปุณาปัตตังทิธามิธาอิทันจามาตุโนนาทุกขังอาหินาตัทังนาทุกขังสัตติยาหตังตันจาทุกขันจาติปัจจยังปัสเสชินนากังปติงนัตถิกิตานัตถิรติชินเนนะปฏิสหานาทีอัลลาปัสสาลาโปชิคัมตัมปินาโสภาติตาหลาตะวังลูปาวาติปุริสานังพิงปัตตาคัจฉายาติกุเลอาชากิงชินโนรามายิตสตินาเตพรัมมนาคัจฉามีนาทิงอุทกะหาริยาติโยบังปริภาสันติตยาจินเนนะพรัมมนานาหังตัมหิกุเลชะตังยังตะวังอุทกะมาหาเรเอวังพรัมมนาชานาหิเตนะวังวัจฉามิหังคะเลสเจเมตาสังทาสิงวานานายิตสสิพรัมมนาเอวังพรัมมนาชานาหิเตวัจฉามิสันติเกจุจักกะปะปังนิติตังกิญาสังวันนาวิเศษจาห้องเหตุอันเก่ายังกถาในการจูจกอันประดับประดาด้วยกถาวาใดและจุลปน35กาถาเอวังเจตาพุทโธพรัมมนังโพเจตัวปัตยาสัทธายาตาสามาตุโนตุมปัญเจวาปะกะมีกาสันถินจาตัตตัวมาคาตะเปตัวตักกินาหัตถังอุคิปิตัวมหาสัตตัสสาวะสโนกาสังอาจิขันโตอาหาเอโสเสโลมหาพัมเมปัมปะโตกันตมาตโนเอเตตุมมาเอเตสกุณายัตถาเวสันตโลลาจาตุมเหวะสัมปะลังโหตุอิตังวัตตัวนาปิงขเวปัตตกินังกัตตัวอาเตตาสกุณาสันตินานาวันนาภาโหติจาโมทันเตสหาภาลิยาหิอัญญมัญญังปกูชิโนนันทิกาชีวะพุตตาจาชีวะพุตตาปิยาจโนปิยาพุตตาปิยานันทาติจกาปุคารณีกรามาราวะคันติตาตติจักจคาเนวะทิสเรนานาวันเนหิบุเพหิกุศเรหิสุขันธิตายัตถาเวสันตโลลาจาสหพุตเตหิสัมมาติธาเลนตัวพรัมมนาวันนังอาถาทันจามันสังสัจยังจัมมะวาสีชามาเสติชาตะเวทังนามัสสติตะมัทถังปะกาเสนโตสัตตาอาหาอิตังสุตวพัมมปันตุงเจตังกัตวปตากินังอุตกาจิโตปะกามิเยนาสิอาจุโตอิสิติจุลวันนานังไอทิตังขีญาสังวันนาวิเศษจาหงเหตุ
อันกล่าวยังห้องจุลปนอันว่าดับปาดาโดยคาถาว่าได้35คาถาก่อนแล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล้วมหาปน80คาถาคัดฉันโตภาราทวาโจโสอาจุตตัสสะอาจุตังอิสิงติสวนาตังภาราทวาโจสัมโมติอิสินาสหติกัจจิโนโพโตกุศลังกัจจิโพโตอนามายังกัจจิอุนเชนายาเปทากุศลันจิวโนพระเมอัตโตตังสาวเนปะโอนิวัสสะปุคานีอิธัมปีปานิยังสิตังนะเพวังเอติปุญญาทังสีวิราจัสสะตัสสนังอากุทารูปะหังโพโตนาหังยาจิโมมากาโตโสตัสสาวะจานังสุตวะเอสะเสโลพระเมปัปภะโตคันธมาตโนเอเตนิลาเอาปาลิตุมมาปาลิยาเสโสอัมหาจัมปุปฏิตาเนนิจาปกาโคมาวาตตาปทุมมาเสตาโสคันธิเยหิจักุมพิลาจาเอธาอุตกาสมิงตินิกาการาโรชานิอโปตาสุริยวันลีจักะเหหุราปวาเสนติบุพานิจาอาเทตาเสหาปยาคาจะสุโนปิจาอัฏฐสมาปหุกาตะมัทังปกาเสนโตสัทธาอาหาอิตังสุตวพรหมนาพันธุงอิสิงกตัวปตังกินังสิริสาเสตาปริสาสาตุวยันติปตุมานิขันติสรานิขันติอาสนาเจตาบุพิตาปังกุลาปะหุลาเสลาโสพยัญชนะจะบุพิตาเกตากากานิกาลาจักมาเววาราบุพิตาอาจุนาอาจุกันหาจามหานามาจะบุพิตาสัมบุพิตาคาติทันติปัจฉลันเตวากิงสุกาเอาภาโตสรัญจามุจจรินทังบุพาติทันติภาคโสอิทธิวะเรหิฉันชนังวานันตามุปโสภาติอัฏฐมาสังทาริยามานานังคันโหเตสังนาจิตสติมาบุปโสนิลาบุปปิเสตาวารีบุพิตาคิริกันนิกากาเลลุกเขหิชนังว่านันตังตุลาสีหิจะสัมโมทิเตวะขันเทขันเทนะบุปาสาขาหิตังวานังปุมมาลาบุภาขันหาเนนะสมันตาพินาติตาตินิกาการุชาตานิตินิตัสสมิงสารสีพรหมดากุมภามัตตานิเจกานิมุระวันตานิวาอุโพตะมาถังปะกาเซนโตอุตนะคาคาจิตโตปะกามิยะตาเวสันตโรอาหุติมหาวันนาวันนังนิติตังขีญาสังวันนาวิเศษจาห้องเหตุอันเก่ายังทำมหาปนอันว่าดับว่าดาด้วยกาดาว่าได้80กาถาก่อนแล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแลกุมาลาบาน101กาถาจุจังโกปีอาจุตาปเสนากาทิตามัคเขนากันตัวยาวาจตุรัสสะโปคารานิติลังปัตตัวจินเตสิตังปนารัตติงเอโกปุริโสสาปพุนจิตวตังสุตวมหาสัตโตอุเทหิปฏิทาโปรานังวิยาติสติอาหัมปิตาตาปัสสามิโสโยพรหมโนติสติอาวาโสกิจจานิพนโตอนามยังกัจจิอุนเชนายาเปตากัจจิมูละภาลาปะหูกุศลันจิวะโนพระเมอนามยังสัตตโนมาเสวาสตังอารัญเยชีวิโสกินังอิธัมปิปัตถมังปัสสามิตินโดกานิปิยะภาลานิอิธัมปิปานิยังสิตังยถาวะลีวะโหปุโลสัพพะกาลังนาขียาติตัทามินาวิกัมปะมิอิสโรภัมมานานาวาสัมมาปิโลจามิกามานังไมหังปีรุจติอาเชเนสะพยามิราชาพุทธสุโนหิเมเวสันตโรอาหาภารุสวะจนังโสตัว
อุญจยะตาโตกุมาราปยัตถิตาสุตวาลุทธัสสะภาสิตังเตนะปทาวิงสุชาลิกันหาจินาจุโพเอหิตาตาปิยาปุตตาปุเรธามามาปารมียานาวะเวมะเวโหตาอัฏฐมโหสัตโตเอหิอัมมะปิเยติเตตามะถังปะกาเซนโตสัตตาอาหาตะตัวกุมาเรอาทายะจาลีกันหาจินาจุโพพระมนัสสะอาทาจิโตปุตตะเกธานามุตตะมังทัทาสิยังพิงสนากังทัทาสิโลมาหังสนังยังกุมาเรปตินนัมหิเมตนังสมากัมปะทาตามัทังพระกาเซนโตสัตตาอาหาตโตโสพรัมมโนรุทธังระทังตันเตหิอัมมาจานิขันตาตามัทังปะกาเซนโตสัตตาอาหาตโตเวสสันตโรราชาทานังตัตวนาคติโยปันนะสาลังปวีสิตวกาลุนังปริเทเวติการวันจนะสัตตาตุสิตากาถังโนโสนารัชชัยยะอัฏฐเมตนังสัจจังกิเลมะวะหังโสตมาถังปะกาเซนโตสัตตาอาหาอาหงตังตังกันหาชินาโวจาอายังมังตตาพระมโนรัติยาปฏิโกเตสินาจะยังพระมโนตตาคิริโตวาเลอสัมปเตยิวาอิเมโนปาตุกาตุขาวัจฉันตุพนโตสุนาจาวะตโนปาทาสุนาจาวะตโนปาทาภาระหังทิติพระมโนอิติวิลาปิงสุกุมาลามากุกิตถิโนกุมาราปปังนิติตังขีญาสังวันนาวิเศษจาหงเหตุอันกล่าวยังคาถาในธรรมกันกุมารบันอันผัดดาปาดาด้วยคาถาวัดใด101คาถาก่อนแล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนเลมัทธิ90คาถายังปนาต่างรัญญามหาปัทวิงอุณาเตตวพรหมนาสัมปิญญาพุเตสุตินเนสุญาวาพรหมาโลกาเอกะโกลาหาลังจะตังอโหสิตามัทังปะกาเซนโตสัตตาอาหาเตสังสัลลาปิตังเตนุนาพุทธกาไมหังมัคคานัตถุลาชโนอัฏฐาระเตเตวะพุทธาตามัทังปะกาเซนโตตัสสะตัสสะลาลาปิตังมานายาอิมัมหินาปะเทสัมหิปุณตากาอิมัมหินาปะเทสัมหิอิตังเนสังเยสุบุพเพอายังโสอัสสโมนาอิติวิลาปันติมหาสันตัสสะสันติกังขันตัวกิมิตังตุนหิปุโตสีอภิรัตเตวะเมโนกิมิตังตุนหิพุโตสีกัจจิอายะพุทธเกอัฏฐนังสวากัสสมาอิตังตะโตทุกขาลาลังนานุมาติวาลาโลหาลาจาพุตติญาสัสสินีอาหังปตินจาพุตเตจาอาจาริยามิวามานาโออีทังโสวันนาหาลิทังเอตังมุลลาภาลังสัมมาเนพระมะเนเอวังวิลามานาอิเมเตชัมปุกาเวติอิเมติทันติอารามาวิวิธานิรุขาชาตานิอิเมโนหัตติกาสาปกิติจาอิเมสมาสาลาลูกาปะหูกากัตถาลิมิขาอิเมจาหังสาจากลจาจาอิมาตวะกุมปายโยบุพพิตาสัพพการิกาสาพุตตาโสเกนะนาโคโนทวะปัสสามิเยนะเตนิคาตามาตาเอวังวุเตปิตามาทังพระกาเซนโตสัทธาอาหาสาตัทธาปาลิเทวิตตวาปภาตานิวันนานานิจาพุนาเทวัสสมังขันตัวสามีกันสันติโรธาตินะโนเตวะปัสสามิอิติมาทิวะลาโลหาลาจาพุติมาติปิโขโลกังวินาเมตัวสติงปฏิลาปิตัวตามาถังปะกาเซนโตสัตตาอาหาตามาจาปุตังพระเจ้าพุทธิอาสันทันนางวิทิตวเตเอตัมภารวิวนานิจาปุนาเทวัสสมิงคันตัว
สามิกัสสันติโรธาตินาโคเทวาปัสสามิอิติมาทิวลาโลหามาทิปิโคโลหังวิตินาเมตตวสติงปฏิลาปิตวตะมาตังปะกาเซนโตสตาอาหาตามาจาพุตตังลาจาพุติอัสันทันนางวิติตัวนางเอตัมภารวิอากาลังวิชุราตาอิติมัทิวลาโลหาลาจาปุติยาสัสสินีเวสันตารัสสะอนุโมติพุทธเกตานามุตตะมังตะมัทถังปะกาเซนโตสัตตาอาหาตามัชชาปุตตังลาจาปุติอาสันทัสสนังตะมุตตะบังอาติมาติวลาโลหาลาจาปุติยาสัสสินีเวสันตารัสสะอนุโมติพุทธเกธานามุตตะบังมาติปัปปังนิติตังกิญาสังวนาวิเศษจาองเหตุอันเก่ายังทำมาทีอันว่าดับปาดาไปด้วยคาถาว่าใด90คาถาก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล้วสักกะบันนา43คาถาเอวันเตสุอัญญมัญญังสัมโมทะนิยังกาถังกาเทนเตสุสักโกเทวราชาตินเตสีทวิสุทวิคติเยสุตะมัทถังปะกาเซนโตสตาอาหาตะโตราติยาวิวัสเนสุริยุขามนาสัมปัตติโกพรหมนาวันนาเนปะโตเนสังอติสัตตากัจจิโนพนโตกุศรังการจิโนพนโตอานามายังกัจจิอุนเชนายาเปทากัจจิมูลาภาลาปะโอกุศรันเจวโนพระมเนอาโตพระเมอานามายังอุนเชนายาเปตาอาโตมูลาภาลาปะหูอัตตะวังเกนาวันเนนาวาพันนาเหตุนาอานาปะโตพระมนารัญยังเมอัคขาหิปุชิโตยถาวาลีวะโหปุโลสัปปะกาลังตะมาตังปะกาเซนโตสัตตาอาหะมัทิหัตเถนาคัตเหตัวอัฏฐามโหสโตกิติสามัทิสาปิอิสโรนามาอุโพทเวนิกายาตุภรังอสันโตทุกรังสตางธัมโมสโกมหัสสมิงมาตาปิตุอุปัฏฐานังกุเรชิตาปัจจยานังสัจจภาวนาโมตุภาวนาปิสุวาจามัจเจราวนายังอาโกทังวรันเจเมอโตสกาสปาปุตตาปิตามังอนุโมทยาปุริสสาวะคังนาจยาตัสสวัจจนาสุตวนาตามาถังปะกาเซนโตสตาอาหาอีทังวัตตวนามะขาวาลาจาเทวะลาจาสุจัมปติเวสันตรัสสะวรังทัตวสักกายะกายังอปากามิสักกะปะปังนิติตังขีญาสังวันนาวิเศษจาหงเหตุอันเก่ายังสักกะปันอันผัดดับผัดาไปด้วยคาถาว่าได้43คาถาก่อนแล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแลมหาราช69คาถาโปติสัตโตมาทีจะสัมโมตะมานาสกะคัตติเยอัตสเมวะสิงสุจุจักโกปิกุมาเลกะเหตุวสัตติโยชนะมาคังปฏิปัจจิเทวตากุมารานังอาราคังกริงสุโสปปุจจิตวกัสสะเตสังมุขาภามาติเหมังเอวะอุตัฏฐามคินาปนโตอามัจจาเอวังลาจากุโตนุตวังภาราตวาโจอิเมอเนสิธารเกไมหังเตธารากาตเวตินนาจิตเตนาเคนาวาจายาปัญเยนะสัมมายาเนนะสัตตะเหตังสุตัวอามาจาคาราเมสินายาสานัสสาคาเรตาโสอัสโสวาสัตตารีลาโตปิตามหาทุกขสหาตยังอาสิยันตังกันหาชินาโวจาอายังมังตาตาพรหมโนราชาปุตติจโวมาตาราชาปุตโตจโว
ปีตาปุเพเมอาคามารุยหากิงโนติตาตาธารกามาสัมเมวังอาวะจุตาตามัทถังปะกาเซนโตสัตตาหานิกามิตัวนาหาเปตัวพาโพชายิตัวนาธารเกสมารังกริตัวปันเดนาอุนจังเกอุปาเวสยุงชาลีกุมาโลอาหาคานันตากุลกัมหานิจาเอวังชาลีกุมาโลพุตตาปิยามนุษสานังโลกัสสมิงอุปัจจิตุงตุกันจาหิโนโปตาภูนาหาจังกะตังมายาโยหังสีวินังวะจนาปปะเจสิงอาตุสกังภูนาหาจังอุติขาตากัมปังนาเววาไม่หังวาจนาเอเตหิวะเอวังราชาปุนโตอามัจจาอาหายันตุสัพพะวินาโยตามะทังปะกาเซนโตสัทธาอาหาสาเสนามหาติอาสีอุญยุนจตาสีวิภาหินิชาลินามะเขนาเยนะวังคังปายาสีสัมปะตังตังสันทาเยตังอาชานิยาหาชิสันติเตขันตัวเนคามาตานังอาโหราตานาปัจจเยปเตเสนตังอุปารัญจุงยัตตาเวสันตโลอาหุมหาลาจาปปังนิติตังขีญาสังวันนาวิเศษจาห้องเหตุอันเก่ายังทำมหาราชอันผัดดับผัดาไปด้วยคาถาวาใด69คาถาก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก็แลสักคติ36คาถาจาลีกุมาโลโมจารินธาราสราติเรคันธาวรังนิวาสาเปตัวจุตตาสาสราทหัสสานิอาคาตามะขาพิมุขาเนวาทาเปตัวตัดสมิงพระเทเสสีหัพพยาคาทิปิขคาติสุอาราขังสุสังวิตาหิตามาตังปะกาเซนโตสัตตาอาหาเตสังสุตวานิโคสังพิโตตะมาตังปะกาเซนโตสัทธาอาหานิวัตติยิตัวนาราถังวุฒาเปตัวกัจจิโนกุศรังปุตตาอนามยังอัตถิโนชีวิกาเทวาสายาติสิจากีติสาเยปิเตสีวิเศตตัสสะอุโภกุบารานิคิตาสมาคตานังยาติมหาโคโสอาชายาทาตามัทังปะกาเซนโตสัทธาอาหามัทธิจาพุทธเกติสวตุระโตโสติมาคเตวาลุนิวะปาเวเทนติธานาธาราภิสินจาธาสมาคตานายาตินังมโหโคโสอาชายาธาปัปพตาสมานานิงสุมาหิงอากัมปิตาอาหุงวุธิธารังปวัตเตนโตเทโวปวัสสสิเตวะเทวะอัฏฐเวสันตโรราชยาติหิสมาคาจัตถานัตตโรสุนิสาปุตโตราชาปุติยาจาเกโตเวสันตรัญจามัทธิจาสัพพารัตถาสมาคตาตวังโนสิอิสโรราชาราชังกาเรธาโนอุปาติสักกะกติยาปัปปังนิติตังขีญานสังวันนาวิเศษจาห้องเหตุอันเก่ายังสักขติอันผดาไปด้วยคาถาวาใด36คาถาก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก็แล้วนาครากันดัง48คาถาปังสุดซ้อยต่างสุดตัวมหาสัตโตปิตาราสัตถิงสัลลาปันโตอิมังคาถามหาธรรมเมนะรัชชังกเรนตังตัทธาปภายิทธามังตะวันจาชนาปทายิวะเนคมาสมาคาตาตุกตัญจาหิปุตตัญจาพุญจาหังปันนะสาลังภวิสิตวเตนะอุตตังตะโตเวสันตโลราชาลาโชสัลลังปวาหายิตามัทังปะกาเซนโตสัตตาอาหาสินสิกาโตสุจิวัตโตสัพพะกาลังกาลาภูสิโตปัจจายังนากามามุยหังคักกังพันติปรันตะปังเอหันจะปัจจายังรัฐาเอกาพัตตังปุเรอาสีนิจจังกันทิลายาสินังอีทังเมตังวัตตังอาสีพุทธสติปิโคเทวี
กัปปาสิกันจะโกไสยังโกมาโกปะทุมุตตารานิตาโตโคมันจาตามาทังปะกาเซนโตสัตตาอาหาสัมพัมหิตังอรัญญัมหิสัตติโยชนะมะขังตโตเวสันตโรราชาทานังตัตตวนาคัตติโยสัทธาอิมังธรรมเทศนังอาหาริตัวจาตกังสมุทาเนสิจาตกังสมุเทนะโตโลเพนุเป็นโตปุจุจักโกเทวาตโตอโหสีเวสันตโรราชาโลกานาโตเอวังตาเรธาโอโลธาจักกุมาลาเจเวสินาจะพรหมนาสมันตาปริการิงสุเวสันตเรปยาตัมหิสีวินังรัตถปวันตเนนาเตปาวิงสุปุรังรัมมังพาหูปาการะโตระนังอุเปตังอนาปาเนหินัจจะขิเตหิจูพยังวิตาชานาบาทาอาสุเนขบาจะสมาคตาอนุปัตเตกุมารัมหิสีวินังรัตวัตเนเจลุเกโปวัฏติทาอาคาเตธนาทายะเกนันทิปเวสินาคเรพันธนาโมโคอาโคสาธาชาตารูปามยังวัดสังเตโวปวัตสสิเตวะเทวะเวสันตเรปวิทธัมหิสีวินังรัฐวัฒเนตโตเวสันตโรราชาทานังตัตตวนาคติโยกายสาเพทาสัพปัญโยสักขังโสอุปัชฌาธาติตีนาคาระกันดังเน้นที่ตังขีญาสังวันนาวิเศษจาห้องเหตุอันกล่าวยังนาคาระกันผูกไปอันผาดับผาดาไปโดยกาถาว่าได้48กาถาก่อนแล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนเลเวสันตระจาตกังสหัสสกาถาดังเนติตังเขียอันว่ากาถาหลายหลากหากดับได้ตัดสะปอนกัน99กาถาหิมะวนา134กาถายังบ่อปอปันตาหน้าขัน209กาถาวิเศษวนาปเวท57กาถาเป็นเจ้าจูจก79กาถาบอกกับบ่หนจุลปน35กาถาหมายกดแขดมหาปน80กาถาปดีกุมารบันมี101กาถาวาทีมัทที90กาถาครบทวนพันสักกบัน43กาถาบ่เกินบ่ขาดมหาราช69กาถาปดีสักขติมี36กาถานักคารา48กาถาบ่กากาดแก้วนับหากแล้วปอปันอันพระจอมทันติไว้เทศนาไว้เมื่อมาในมหาเวสันตราชาตาการนับตั้งแต่ตัดสะปอนกัน9ทาราบต่อเต้านาคารากันก็บังกุมสมเลนสารเดชแล้วเต่านี้ก่อนแล้วสาธุสาธุสาธุพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากองค์ปาฐกอาจารย์พระมหานฤดลมหาปัญโยเลขานุการเจ้าคณะตำบลบ้านเอื้อมพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตมจร.วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางศิษย์เก่านะครับซึ่งเป็นองค์ปาฐกคาถาพันธ์พระคุณเจ้านั้นเป็นพระมหาปรริยนธรรมสำนักวัดน้ำโท้งนะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเกาะคาปริยัติศึกษาจบลงไปแล้วนะครับผูกที่4คาถาพันธ์ในโอกาสเดียวกันนี้ขอโอกาสเรียนเชิญท่านร้อยตำรวจตรีศรีวัยสมวรรณนะครับข้าราชการบำนาญตำรวจได้เข้าเทียบถวายกันเทศองค์ปาฐกขออนุญาตเรียนเชิญครับถือว่าท่านเป็นเพชรเม็ดงามอีกท่านหนึ่งของจังหวัดลำปาง
เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพระเถระหลายรูปนะครับที่ฝักใฝ่ด้านการเทศในทุ่งทำดองแมลงผู้ชมดวงท่านยังเป็นอดีตพระนักเทศชื่อดังนั่งตังบัลลังก์ในผูกที่ 9 กันเอกหรือว่ากันมัดสี่ก็ถือว่าเป็นอีกรูปหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านร้อยตำรวจตรีศรีวัยสมวรรณนะครับคณะสัตยาที่สดับรับฟังอยู่ทางบ้านนะครับขณะนี้เราจะได้รับพรจากท่านพระคุณเจ้าองค์ประถกอาจารย์พระมหานฤดลมหาปัญโยในโอกาสนี้กราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งอิชิตังปะทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโตปนาระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยมาเตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะพิวาตนาสีริสนิจังวุฒาปัจจายิโนจัตตารโรธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุสาธุสาธุสนันวันนี้สวยจังเลยนะมาพูดข้าชมเอาผลไม้มาสนันวันนี้สวยจังเลยนะมาพูดข้าชมเอาผลไม้มา